70%เนี่ยกำลังไฟยังอยู่ที่89กิโลวัตต์นะครับเนี่ยอาการเป็นอย่างนี้เลยนะครับคือพอเข้าโค้งอ่ะข้ามเลนมาเลยนะครับไม่มีการดึงกลับเลยนะไปเลยเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยต้องเหยียบมิดนะครับโอ้แต่ก็อย่างที่บอกนะครับถ้าความเร็วเกิน40ขึ้นไปแล้วเนี่ยมันจะพุ่งขึ้นที่ความเร็ว39 46 52 52ก็ไปแล้วครับเรื่องของช่วงล่างคันนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าน่าประทับใจนะมันมีหลายช่วงเลยที่เราขับผ่านช่วงถนนเป็นคลื่นหรือช่วงรอยต่อของสะพานเนี่ยก็รู้สึกว่าคันนี้เนี่ยมีความนุ่มหนึบดีนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาที่ชาร์จรถที่บ้านขอแนะนำ Cleanline AC Smart Charger มีทั้งรุ่น7กิโลวัตต์และ22กิโลวัตต์มาพร้อมกับมาตรฐานความปลอดภัยถึง9อย่างและเขาทำให้การชาร์จรถที่บ้านสะดวกมากเลยค่ะเพราะว่าเลือกได้ทั้งแบบถอดหัวชาร์จมาเสียบที่รถปุ๊บก็เริ่มชาร์จเลยหรือจะกดชาร์จผ่านทางแอปตั้งเวลาชาร์จด้วยการแตะการ์ดหรือจะชาร์จแบบ TOU ก็ได้นะคะ Cleanline มีศูนย์บริการครอบคลุมทั้ง5ภูมิภาคทั่วไทยในแพ็กเกจเนี่ยรับประกันตัวเครื่องนานถึง4ปีถ้าเครื่องมีปัญหาไปซ่อมให้ถึงที่ฟรีและมีเครื่องสำรองให้ใช้ระหว่างรอซ่อมด้วยค่ะสนใจติดต่อ Cleanline ได้เลยค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้คุณอยู่กับช่อง CG Go ค่ะแล้ววันนี้เชงกับก๊อฟอยู่กับรถไฟฟ้า 100% จากค่าย Leap Motor C10 นะคะคันนี้เนี่ยก็เป็น SUV ราคาอยู่ที่ 1,98,000 บาทนะคะอันนี้เป็นราคาณวันที่เราถ่ายทำคันนี้เนี่ยระยะทางที่วิ่งได้นะคะตามมาตรฐาน WLTP เนี่ยจะอยู่ที่424กิโลเมตรถ้าตามมาตรฐาน NEDC เนี่ยจะอยู่ที่477กิโลเมตรแบตเตอรี่เนี่ยจะเป็นลิเธียมไอออนนะคะขนาด 69.9 กิโลวัตต์อเวอร์รองรับการชาร์จ DC หรือชาร์จไวเนี่ยได้สูงสุดที่84กิโลวัตต์แล้วก็ถ้าเป็นชาร์จช้าหรือชาร์จ AC นะคะจะรองรับได้ที่ 6.6 กิโลวัตต์ซึ่งทางแบรนด์เนี่ยเคลมว่าแบตเตอรี่เนี่ยจาก 30% นะคะชาร์จไปที่ 80% เนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 30 นาทีคันนี้เนี่ยให้แรงม้ามาอยู่ที่ 218 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 320 นิวตันเมตรMax Speed อยู่ที่170กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ทำความเร็วเนี่ยจาก0ไป100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยใช้เวลาภายใน 7.5 วินาทีเป็นมอเตอร์เดี่ยวนะคะขับเคลื่อนล้อหลังเดี๋ยวมาดูรูปลักษณ์ภายนอกกันบ้างนะคะตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นโลโก้ Leap Motor นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตำแหน่งของกล้องหน้าจะอยู่เหนือบริเวณป้ายทะเบียนแล้วก็ถัดจากป้ายทะเบียนลงมาเนี่ยก็คือเป็น Adaptive Grille ตัวไฟหน้านะคะเป็นแบบ LED แล้วก็มี daytime running light เนี่ยทำเป็นเส้นตรงนะคะเว้นช่วงไฟหน้าไว้แล้วก็ตัดเข้ามานะคะสำหรับตำแหน่งไฟตัดหมอกเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ถัดกันเนี่ยตรงนี้เขาก็จะมีดีไซน์ตัวที่ดักลมนะคะอันนี้ก็ใช้ประโยชน์จากเรื่องของ aerodynamics ล้อแม็กขนาด20นิ้วแม็กเขาสวยมากเลยนะคือไม่ต้องไปแต่งเลยอะได้มาแบบนี้เลยนะคะเท่ๆแล้วก็ยางที่ให้มาเนี่ยจะเป็น Dunlop E-Sport Max ขนาด 245/45R20 เหนือซุ้มล้อเนี่ยก็จะมีเขียนว่า Leap Motor นะคะซึ่งตำแหน่งตรงนี้เนี่ยจริงๆก็เอาไว้สำหรับวางกล้องแต่โมเดลที่เข้าไทยเนี่ยจะไม่มีกล้องตรงตำแหน่งนี้นะคะตำแหน่งกล้องที่ให้มาเนี่ยจะอยู่ที่ใต้กระจกมองข้างนะคะและที่กระจกมองข้างเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ตัว NFC นะคะก็คือเราสามารถที่จะปลดล็อกรถคันนี้ได้ด้วยการ์ดนะคะก็คือเอาการ์ดมาแท็บตรงนี้อันนี้คือการล็อกรถถ้าเราจะปลดล็อกก็วางพินนอกเหนือจากการใช้การ์ดเนี่ยการเปิดปิดรถเนี่ยสามารถทำได้ด้วยตัวแอปมือถือนะคะอย่างถ้าเรามีแอปแล้วก็ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อมาถึงตัวรถเนี่ยสามารถที่จะกดปุ่มนี้อันนี้กดเพื่อล็อกปลดล็อกแล้วก็ตรงนี้นะคะที่เป็นพื้นที่ที่ทำรอยบุ๋มไว้เนี่ยก็คือเราสามารถที่จะกดเพื่อที่จะเปิดประตูแบบนี้ค่ะไฟท้ายดีไซน์เป็นแบบเส้นตรงนะคะลากยาวจากขวาไปซ้ายเลยและด้านใต้ไฟท้ายเนี่ยก็มีตัวอักษร Leap Motor และมุมขวาล่างมีชื่อรุ่นนะคะ C10 สำหรับการเปิดกระโปรงหลังรุ่นนี้นะคะจะมีสวิตช์อยู่ทางขวามือนะคะแล้วก็กดดูพื้นที่ด้านหลังนะคะก็ถือว่ามีความกว้างขวางพอสมควรนะคือไม่ได้กว้างมากๆแต่ก็วางของได้เยอะเหมือนกันเพราะว่ามันจะเห็นว่ามีความลึกนะคะพื้นที่ตรงส่วนนี้อย่างตอนนี้เนี่ยเราก็วางกระเป๋า carry on ไว้2ใบแล้วก็มีถุงปูนอีกนะตรงนี้ข้างหลังนี่น่าจะมีอยู่ทั้งหมด6ถุงนะคะ
จะเห็นว่าวันนี้ถุงปูนเนี่ยจะมี2ถุงเนี่ยที่ต้องวางเอียงๆหน่อยถ้าเป็นรุ่นที่รถขนาดใหญ่กว่านี้เนี่ยเราก็จะวางถุงปูน4ถุงเนี่ยเรียบๆได้เลยนะอันนี้ก็เป็น SUV ที่ขนาดกลางๆไม่ได้เป็นขนาดใหญ่วันนี้แบกปูนมาด้วย10ถุงเหมือนเดิมนะคะถุงละ20กิโลกรัมด้านหลัง6แล้วก็ห้องโดยสารครึ่งหลังอีก4นะคะเพราะฉะนั้นการเดินทางในวันนี้เนี่ยก็จะจำลองสถานการณ์เหมือนกับเราเดินทางกันเต็มคันรถนะคะมีผู้โดยสารไปด้วยรวมคนขับเนี่ย 4-5 คนเพราะว่าเรามีน้ำหนักของเรา2คนน้ำหนักของปูนอีก200กิโลกรัมแล้วก็พวกสัมภาระด้วยซึ่งถ้าดูเนี่ยเชงว่าวาง carry on เนี่ย4ใบสบายๆเชงว่า5ใบก็น่าจะได้อยู่ถ้าเราจัดพื้นที่ดีๆเดี๋ยวเราลองปิดกันนะคะตำแหน่งของปุ่มปิดเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะคะก็เดี๋ยวแรกเราจะลองปิดแบบที่มีสิ่งกีดขวางอยู่นะว่าดูว่ารถเนี่ยจะมีการตอบสนองอย่างไรโอ้ตอนที่โดนที่ไหล่เขาชะลอนิดนึงนะคะเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ชะลอแล้วปิดกลับขึ้นไปเขาชะลอแล้วเขาก็ไปต่อเพื่อปิดนะคะเดี๋ยวลองอีกทีนึงดีกว่าไม่ได้นะรถจะฝืนแรงลงไปแล้วก็ทำการปิดกลับลงไปคือช่วงที่เราฝืนกับตัวรถเชงรู้สึกว่าแรงในการปิดเนี่ยจะเห็นว่าความเร็วมันจะสโลว์ดาวน์ลงนิดนึงแต่เขาก็จะปิดต่อพอร์ตชาร์จเนี่ยก็จะอยู่ที่ด้านหลังทางซ้ายมือตอนนี้เราก็เสียบชาร์จอยู่นะคะตัว C10 เนี่ยรองรับ AC ได้ 6.6 กิโลวัตต์อย่างตอนนี้ที่เราชาร์จอยู่เนี่ยจะใช้ของ Clean Line นะคะซึ่งรุ่นนี้เนี่ยจะปล่อยไฟออกมาที่7กิโลวัตต์แล้ววันนี้เราจะพา Leapmotor C10 ขับทางไกลแล้วก็ขับขึ้นเขากันด้วยนะคะเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ระยะทางเนี่ยประมาณ 6-700 กิโลเมตรเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยก็จะได้แวะชาร์จระหว่างทางด้วยนะคะเพื่อดูเรื่องของค่าการชาร์จต่างๆมีการรีวิวภายในรถแล้วก็เรื่องของค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานที่ความเร็วต่างๆด้วยขอบคุณทาง Leapmotor Thailand ที่ให้เรานำรถมารีวิวให้ได้ชมกันนะคะและก่อนออกเดินทางฝากให้กำลังใจพวกเราด้วยการกดติดตามช่อง CGGO ทั้งใน YouTube และ Facebook นะคะกดไลค์คลิปนี้ถ้าคุณชอบแชร์ให้เพื่อนได้นะคะและถ้าสนใจสนับสนุนค่าน้ำค่ากาแฟหรือค่าชาร์จรถก็สามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกช่อง CGGO ได้ทาง YouTube ค่ะขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะคะชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100% แล้วนะครับด้านหน้าจอคนขับเนี่ยจะไม่มีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่โชว์บอกนะครับจะบอกแค่ตัวระยะทาง477กิโลเมตรแล้วก็ถ้าเราต้องการจะดูแบตเตอรี่ต้องเข้ามาที่ Setting นะครับแล้วก็มาที่ Charging ตรงนี้ถึงจะเห็นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับในคันเนี้ยที่หน้านี้เขาจะมีบอกกระแสไฟแล้วก็แรงดันไฟที่ตัวรถใช้อยู่ขณะนี้ด้วยนะครับอยู่ที่358โวลต์แล้วก็กระแสไฟ 2.8 แอมป์ถัดมาดูที่ทริปนะครับคันนี้จะมี current trip อันเนี้ยจะรีเซ็ตเองเมื่อเราจอดรถไว้สักพักนะครับแล้วก็ซินลาสชาร์จก็คือตั้งแต่การชาร์จครั้งสุดท้ายแล้วก็จะมีทริปมาให้1ทริปคือทริป A นะครับเราสามารถกดรีเซ็ตได้ที่ตรงนี้เลยถัดมาดูที่แผนที่นะครับตัวแมปของคันนี้แล้วก็ลองกดปุ่มนี้ดูนะครับจะมี EV range คล้ายๆกับในยี่ห้ออื่นนะครับที่บอกว่าแบตเตอรี่ 100% เนี่ยรถจะขับไปได้ถึงประมาณไหนนะครับก็จะมีทั้งสีเขียวแล้วก็สีแดงบอกตำแหน่งนะครับว่าถ้าสีแดงเนี่ยอาจจะไปไม่ถึงนะครับแล้วก็ถ้าหลุดสีแดงไปเนี่ยไปไม่ถึงแน่ๆอันนี้เขาก็จะคำนวณตามการขับขี่ทีนึงนะครับถ้าเราขับไปเนี่ยไม่ได้ใช้ความเร็วสูงระยะทางอาจจะเลยตรงนี้ออกไปก็ได้นะครับกดนำทางไปที่เชียงใหม่ก็จะมีบอกนะครับว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันไม่พอที่จะไปถึงเราลองกดเพิ่มสถานีชาร์จนะครับเขาก็จะหาสถานีชาร์จระหว่างทางให้เรานะครับหลังจากกดนำทางนะครับเขาก็ไม่มีบอกนะครับว่าไปถึงเนี่ยแบตเตอรี่เราจะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์หรือว่าระยะทางเหลือเท่าไหร่นะครับก็คล้ายๆกับ BYD Sea Lion 7เลยนะครับคันนั้นกดนำทางเสร็จก็ไม่บอกเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่นะครับว่าเราไปถึงเนี่ย
จะเหลือแบตเท่าไหร่นะครับตอนนี้อยู่บนทางด่วนพระราม3นะครับวันนี้นี่เจอรถติดเลยนะครับในแผนที่ที่เรากดนำทางอยู่ตอนนี้ก็มีบอกการจราจรนะครับเป็นสีแดงๆมาดูที่ค่าเซตติ้งนะครับเวลาที่เรากลับมาขับใหม่เนี่ยเราจะต้องปิดพวกเลนคีปทุกครั้งนะครับพวกนี้จะไม่จำค่านะต้องคอยกดปิดแล้วก็บางฟังก์ชันนะครับเราต้องจอดสนิทก่อนนะถึงจะปิดได้อย่างเช่น Emergency Lane Keeping Assist เนี่ยถ้าขับอยู่นี้จะไม่สามารถปิดได้นะครับมาดูที่ Driving Mode เวลาที่เราใช้ One Pedal Mode เนี่ยเราจะไม่สามารถเลือกโหมดการขับขี่อื่นได้เลยนะครับก็แปลกดีนะคันนี้ทำไมเขาตัด Driving Mode ไม่ให้เราสามารถเลือกได้เวลาที่เราใช้ One Pedal Mode นะครับแล้วก็ถ้าเราใช้ One Pedal Mode อยู่เนี่ยจะปิดก็ไม่ได้นะครับถ้ายังขับอยู่ต้องจอดให้สนิทแล้วก็เข้าเกียร์ P ถึงจะปิด One Pedal ได้นะครับช่วงนี้เป็นรถติดพอดีเดี๋ยวเราจะจอดได้นะครับอันนี้ผมใส่เกียร์ P ถึงเราจะปิด One Pedal ได้แล้วก็ค่อยใส่เกียร์ D กลับไปนะครับเขาก็จะมี Creep Mode ไอตัว Creep Mode เนี่ยมันก็จะปล่อยให้รถไหลไปเรื่อยๆนะครับก็เหมือนกับเราใช้รถที่ไม่มี One Pedal Drive เนี่ยแล้วก็มี Auto Hold นะครับอีกจุดหนึ่งนะครับตรง Drive Assist เนี่ยมี Speed Limit Control นะครับเราก็ปิดตรงนี้ไว้ก็ได้ไม่งั้นช่วงที่ขับในเมืองเนี่ยก็จะมีเสียงเตือนนะครับเช่นบางพื้นที่เนี่ยรถเข้าใจว่าจำกัดความเร็วอยู่20กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเราขับ30มันก็จะมีเสียงเตือนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแม้แต่ Lane Centering Control เนี่ยถ้าเราขับรถอยู่ในเกียร์ D เราจะไม่สามารถเปิดปิดตัวฟังก์ชันนี้ได้เลยนะครับก็มีหลายอันอยู่นะที่เราขับอยู่แล้วเขาไม่ให้เราปิดเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสะดวกนะครับต้องจอดเข้าเกียร์ P แล้วค่อยปิดฟังก์ชันนั้นได้นะครับตรงจุดนี้นะครับคือรถค่อนข้างเยอะแล้วก็ผมเลยขับให้มันชิดทางขวานิดหน่อยเนี่ยจะเห็นว่าแค่เราขับชิดเส้นเหลืองเนี่ยตัวเลนคีปปิ้งเขาก็ร้องเตือนนะครับแล้วก็ดึงพวงมาลัยกลับก็แปลว่าหลักๆเนี่ยเวลาที่เรากลับมาขับนะครับก็ต้องปิดหัวข้อ Lane Depart Warning แล้วก็ต้องปิด Emergency Lane Keeping Assist ตั้งแต่ก่อนที่จะเข้าเกียร์ D นะครับรวมถึง Drive Assist ตัว Intelligent Speed Assistant เนี่ยก็ต้องปิดอยู่ทั้งหมด3หัวข้อนะครับเทียบความเร็วบนหน้าจอกับ GPS นะครับความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงบน GPS อยู่98กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตอนนี้ผมใช้ Adaptive Cruise Control กับ Lane Centering อยู่นะครับแล้วก็จะให้ดูที่ตรงนี้เขาจะบอกการใช้พลังงานนะครับก็คือเป็นสีส้มไปทางขวาคือเวลาที่เราเหยียบคันเร่งส่วนไปทางซ้ายเนี่ยจะเป็นสีเขียวคือ Regen นะครับเดี๋ยวผมจะลองเหยียบคันเร่งก็จะเห็นกำลังไฟที่ใช้นะครับ68กิโลวัตต์แล้วก็ผมลองยกเท้าออกจากคันเร่งก็จะเป็น Regen นะครับอันนี้ Regen ระหว่างที่เราใช้ Adaptive Cruise Control อยู่คันนี้ถ้าสังเกตตรง Regen เนี่ยตัวเลขเขาจะไม่ได้บอกว่าเป็นติดลบนะครับก็จะบอกว่ากี่กิโลวัตต์เฉยๆเมื่อกี้ผมไปโดนปุ่มนะครับมันเลยเปลี่ยนเป็นรูปแผนที่แล้วก็อันนี้เป็นตัวมีเดียที่เราเล่นนะครับกลับมาดูหน้านี้ใหม่นะครับนอกจากกำลังไฟที่ใช้นะครับก็จะบอกระยะทางแล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับอันนี้ since start ก็ตั้งแต่ที่เราเริ่มขับออกมาเมื่อกี้นะครับ19กิโลเมตรใช้เวลาขับมา35นาทีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 16.4 กิโลวัตต์ต่อ100กิโลเมตรแล้วก็จะมีอีกทริปหนึ่งคือ since last charge ตั้งแต่ที่เราชาร์จมาครั้งล่าสุดนะครับแล้วก็ total trip คือระยะทางตั้งแต่ขับออกจากโรงงานเลยนะครับหรือก็คือ odometer นั่นเองกำลังจะมีรถวิ่งมาด้านขวาข้างหลังนะครับก็จะมี blind spot นะครับที่โชว์ขึ้นมาบนหน้าจอเมื่อกี้ที่เป็นสีส้มๆเราขับมาได้ 35.5 กิโลเมตรนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 15.6 กิโลวัตต์ต่อ100กิโลเมตรก็ใช้ความเร็วอยู่ประมาณ90ถึง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนทางด่วนนะครับแล้วก็มีรถติดช่วงแรกตรงแถวพระราม3นะครับแบตเตอรี่เนี่ยเหลืออยู่ 90% พอดีเลยเท่ากับว่าขับแบบรถติดในเมืองกับบนทางด่วนเนี่ยแบตเตอรี่ 10% จะวิ่งได้35กิโลเมตรนะครับก็ตก 1% วิ่งได้สัก 3.5 กิโลเมตรนะครับคือถ้าเราจะดูเปอร์เซ็นต์แบตต้องเข้ามาดูในนี้แล้วก็
พออยากจะดูทริปต้องกดออกไปนะครับแล้วก็มากดที่ทริปตรงนี้นี่นะครับดูตรงทริป A หรือว่า current trip ก็ได้เพราะว่าตอนนี้ทุกอันยังเท่ากันหมดอยู่นะครับแต่เดี๋ยวช่วงที่ทดสอบการใช้พลังงานผมคงต้องรีเซ็ตที่ทริป A เอาตั้งแต่ตอนที่ขับออกมานะครับเป็นช่วงขับในเมืองอยู่ที่แอร์เนี่ยผมก็ตั้งให้เป็นอากาศหมุนเวียนภายในรถนะครับที่สัญลักษณ์ด้านล่างซ้ายตรงนี้แล้วเรามาดูค่าคาร์บอนไดออกไซด์ภายในรถนะครับขึ้นมาที่ 3,526 ppm แล้วนี่เราขับมาประมาณ50นาทีนะครับอย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปก่อนๆนะครับถ้าเป็นการขับในเมืองเนี่ยมันจะไม่สามารถรับอากาศภายนอกเข้ามาได้ทำให้ค่าคาร์บอนไดออกไซด์ภายในรถเนี่ยมันจะสูงแล้วเราจะรู้สึกว่าง่วงนอนนะครับเวลาที่เราขับในเมืองสักชั่วโมงกว่า2ชั่วโมงหรือขับทางไกลก็เหมือนกันนะครับถ้าเราไม่ได้รับอากาศภายนอกเข้ามาเลยเนี่ยคาร์บอนไดออกไซด์มันจะสะสมไปเรื่อยๆทำให้เราขับทางไกลแล้วรู้สึกว่าง่วงนอนนะครับเดี๋ยวช่วงที่ขับออกไปสักถนนสายเอเชียเนี่ยผมจะเริ่มกดรับอากาศภายนอกเข้ามานะครับและมาดูที่ค่า PM 2.5 ภายในรถนะครับตอนนี้ค่า PM เนี่ยอยู่ที่2ตัวรถคันนี้เขาก็มีตัวกรอง PM 2.5 นะครับตรงนี้ก็จะมีบอกด้วยว่า PM 2.5 ตอนนี้อยู่ในระดับ excellent แต่ไม่ได้บอกนะครับว่าตัวเลขของ PM 2.5 นี่เป็นเท่าไหร่รถคันนี้ไม่ได้ติดฟิล์มมานะครับแล้วช่วงแดดๆอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าตัวจอเนี่ยถึงแม้ตอนนี้เราจะเลือกให้เป็นสีขาวนะครับแล้วก็ปรับแสงขึ้นมาสุดเลยนะครับเนี่ยปรับขึ้นมาสุดรู้สึกว่ามันยังไม่สว่างพอนะครับสำหรับหน้าจอกลางแต่ว่าหน้าจอด้านหน้าคนขับเนี่ยมันให้ความรู้สึกว่าจะสว่างกว่าอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวไว้เราดูช่วงกลางคืนนะว่าตัวแสงจากหน้าจอเขาเนี่ยมันจะแยงตาหรือเปล่านะครับแล้วก็จอด้านหน้าคนขับกับจอกลางเนี่ยเวลาที่เราจะปรับแสงเนี่ยไม่สามารถปรับแยกกันได้นะครับมันจะปรับไปด้วยกันนะครับเอาขึ้นเอาลงเนี่ยมันจะลิงก์กันเลยไม่สามารถปรับว่าเอาแสงหน้าจอกลางลงเท่านี้แล้วก็เอาแสงตรงนี้ขึ้นสุดนะครับแต่ว่าสามารถกดปิดจอได้สกรีนออฟฮะกดปิดจอไม่ได้ด้วยนะครับถ้าขับรถอยู่ เมื่อกี้มีข้อความขึ้นมาบอกนะครับลองอีกทีหนึ่งอะไรเนี่ยหลายฟังก์ชันเลยนะครับที่จะเลือกใช้งานได้ต้องจอดรถก่อนสมมติว่าเราขับกลางคืนอยู่แล้วแบบแสงแยงตานี่ต้องเข้าข้างทางแล้วจอดรถก่อนนะตอนนี้ขับมาถึงถนนสายเอเชียแล้วนะครับเราขับมาได้ระยะทาง57กิโลเมตรแล้วก็ขับมาประมาณ1ชั่วโมง3นาทีนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานตอนนี้อยู่ที่ 14.2 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับแล้วก็ดูที่ค่าคาร์บอนไดออกไซด์นะครับอยู่ที่ 3,950 ppm ตัวนี้นะครับถ้าเรายิ่งขับไปเรื่อยๆแล้วไม่ได้จอดพักหรือไม่ได้เปิดรับอากาศภายนอกเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้เราเริ่มง่วงนอนนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดรับอากาศภายนอกเข้ามาดูนะครับที่ตรงนี้แล้วก็จะดูแบตเตอรี่ทีไรต้องกดเข้ามาที่นี่ทุกทีนะครับแบตเตอรี่เราเหลือ 86% นะครับสำหรับระยะทางที่วิ่งมา58กิโลเมตรพอกดรับอากาศภายนอกเข้ามาเนี่ยได้กลิ่นข้างนอกเข้ามาทันทีเลยนะครับสำหรับคันนี้แล้วก็ลองเปิดดูค่า PM 2.5 นิดนึงนะครับว่าตอนนี้อยู่สักเท่าไหร่ก็ยังอยู่ที่2นะครับเพิ่มขึ้นมาเป็น4และเป็น6แล้วแสดงว่ารถคันนี้ถ้าเรากดรับอากาศภายนอกเข้ามาเนี่ยก็น่าจะเอาอากาศภายนอกเข้ามาเต็มที่เลยนะครับค่า PM ขึ้นมาไวมากเลยเดี๋ยวลองดูไปสักพักนะครับว่ามันอาจจะเข้ามาแต่ว่าในรถเนี่ยกรองได้ก็อาจจะช่วยให้มันขึ้นไม่สูงนะครับตอนนี้อยู่ที่12นะครับแล้วก็เรากลับมาดูที่ค่าคาร์บอนไดออกไซด์นะครับยังอยู่ 3,900 นะมันต้องรอสักแป๊บหนึ่งนะครับถึงจะเริ่มลงมาเนี่ยลงมา 2,049 แล้วผมว่าส่วนหนึ่งเนี่ยคันเนี่ยรับอากาศภายนอกเข้ามาแบบเต็มที่มากๆเลยถ้าจะเปิดรับอากาศภายนอกนี้ต้องเป็นบริเวณที่อากาศภายนอกดีๆหน่อยนะครับอาจจะลดน้อยๆด้วยเพราะรถเยอะๆอย่างนี้เราขับไปมันก็อาจจะมีทั้งกลิ่นท่อไอเสียหรือพวกฝุ่นข้างนอกนะครับข้างหน้าไกลๆนั่นเห็นเป็นฝุ่นเลยนะครับแต่ถือว่าค่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยลดลงได้เร็วมากเลยผมต้องรีบให้ดูอีกทีหนึ่งเลยนะครับนี่เรากดรับอากาศภายนอกเข้ามายังไม่ถึง5นาที
ค่าคาร์บอนไดออกไซด์ลดลงมาแทบจะใกล้เคียงกับข้างนอกแล้วข้างนอกเนี่ยผมว่ามันน่าจะอยู่สักประมาณ 500-600 ppm นะครับปกติเวลาคันอื่นที่เรากดรับอากาศจากภายนอกเข้ามาในรถเนี่ยต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้รับอากาศเข้ามาเต็มๆคันเนี้ยผมรู้สึกได้ตั้งแต่กดรับอากาศภายนอกแล้วกลิ่นนี่เหมือนเราเปิดกระจกลงเลยนะครับแล้วก็ค่าคาร์บอนไดออกไซด์ลดลงมาเหลือ819แล้วอันนี้ถือว่าเป็นค่าที่โอเคนะครับเวลาที่เราขับเที่ยวต่างจังหวัดแล้วอากาศดีๆแบบนั้นน่ะก็กดรับอากาศภายนอกเข้ามาก็ได้นะครับช่วยให้เราขับรถนานๆเนี่ยมันไม่ง่วงนอนนะครับเนี่ยลงมา700แล้วส่วนค่า PM ภายในรถนะครับก็อยู่14นะครับสำหรับ PM 2.5 เดี๋ยวเราแวะปั๊มสักแป๊บหนึ่งนะครับแวะเข้าห้องน้ำแล้วก็ซื้อน้ำไว้สักหน่อยสำหรับภาพจากกล้องด้านหลังเนี่ยถือว่าคุณภาพกลางๆนะครับสำหรับความละเอียดเพราะว่ามันยังไม่แบบคมชัดมากสักเท่าไหร่อาจจะเห็นเป็นแตกๆอยู่เล็กน้อยนะครับเหมือนว่าเราเอาภาพมาขยายขึ้นตัวค่าความละเอียดอาจจะยังไม่เยอะพอนะครับส่วนภาพที่เป็นรอบคันเนี่ยอันนี้จะดูค่อนข้างคมชัดกว่าเพราะว่ามันเกิดจากการรวมภาพจากหลายกล้องนะครับแล้วก็นี่ผมกำลังจะจอดเนี่ยได้ยินเสียงน่าจะเป็นของคอมแอร์มั้งครับรู้สึกได้เลยนะครับมันน่าจะพยายามทำงานให้แอร์มันเย็นนะครับแล้วรู้สึกถึงเสียงของคอมแอร์แล้วก็อาการสั่นของมันนะครับที่รู้สึกได้ถึงบริเวณเท้าของเราเลยนะครับค่า PM 2.5 ภายนอกรถเนี่ยอยู่ประมาณ 23-25 นะครับพอดีว่าเฟรมเรทมันไม่สัมพันธ์กันทำให้มอง LCD เครื่องวัด PM ไม่ค่อยเห็นนะครับเนี่ยประมาณ 25 นะครับเมื่อกี้ในรถช่วงที่เรากดรับอากาศภายนอกเข้ามาก็จะอยู่ประมาณ 15-16 นะครับหลังจากนี้เราก็จะทดสอบค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานที่ความเร็วต่างๆนะครับไม่แน่ใจว่าเราจะเทสสัก5 หรือ 10 กิโลเมตรได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะลองรีเซ็ตแล้วก็ดูตรงทริป A เนี่ยว่าเรารีเซ็ตเป็น0แล้วขับสัก5 กิโลเมตรมันจะได้ค่าเฉลี่ยที่เอามาใช้ได้หรือเปล่านะครับถ้าสักประมาณ 5-10 กิโลเมตรได้เนี่ยก็จะง่ายเลยแต่ถ้าต้องขับเหมือน BYD นะครับ50 กิโลเมตรแบบนั้นยากมากเลยนะครับถ้าเจอรถเยอะๆสำหรับระยะทางที่เคลมมานะครับที่ประมาณ477 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC เนี่ยเราต้องขับให้ได้ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ประมาณ14 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับถึงจะทำระยะทางได้ใกล้เคียงกับตัวเลขนั้นซึ่งตอนนี้ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานของเราเนี่ยก็ลดลงมาเหลือที่14 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรแล้วนะครับที่ขับมาระยะทาง64 กิโลเมตรและตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 83% นะครับใช้ Adaptive Cruise Control ที่ความเร็ว80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขับมาได้ระยะทาง 26 กิโลเมตรนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่ 11.6 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับถ้าขับได้ค่าเฉลี่ยอยู่ที่เท่านี้เราจะขับได้ระยะทางเกือบ600 กิโลเมตรเลยนะครับขับแบบแบตเตอรี่หมดเกลี้ยงนะครับเราเอา69 กิโลวัตต์อเวอร์เนี่ยหารกับ 11.6 นะครับก็จะได้ประมาณเกือบ600 กิโลเมตรสำหรับตัวเลขการใช้พลังงานที่ 11.6 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรที่ความเร็ว80เนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับสำหรับรถคันใหญ่ขนาดนี้แล้วก็น้ำหนักของตัวรถเขาเนี่ยอยู่ที่ 1,995 กิโลกรัมก็อีก5กิโลก็2ตันแล้วนะครับวันนี้บรรทุกน้ำหนักมาอีก200กิโลกรัมบวกกับคนขับแล้วก็ผู้โดยสารนะครับเดี๋ยวไว้เราไปชั่งน้ำหนักดูนะครับว่าน้ำหนักรวมที่ขับมาวันนี้ทั้งหมดกี่กิโลกรัมทีนี้มาดูที่ค่าคาร์บอนไดออกไซด์อีกทีนึงนะครับสำหรับคันนี้ค่านี้แทบจะใกล้เคียงกับด้านนอกเลยนะครับอยู่ที่ประมาณ700 ppm และเนื่องจากคันนี้ที่เรากดรับอากาศภายนอกเข้ามาแล้วเขาเอาเข้ามาเต็มที่นะครับแอร์เนี่ยมันจะรู้สึกว่าไม่ค่อยเย็นนะครับผมว่าน่าจะเป็นเพราะอากาศภายนอกที่มารวมกับแอร์นะครับผมลองปรับแอร์ลงมาที่19 องศาแล้วเนี่ยคือถ้าเราเอามือเข้ามาใกล้ๆเนี่ยมันก็จะรู้สึกถึงความเย็นอยู่นิดนึงนะครับแต่ถ้าไกลๆเนี่ยมันจะเป็นเหมือนลมซะมากกว่านะครับทั้งที่ตอนนี้ถ้าเรามาดูเนี่ยพวก AC อะไรมันก็ตั้งค่าเปิดไว้ตามปกตินะครับไม่ได้ปิด AC อะไรลงไปเลยแล้วก็สำหรับค่า PM 2.5 ภายในรถเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ
ไม่ถึง20นะครับถ้าเรารับอากาศจากภายนอกเข้ามาทีนี้ถ้าผมลองกดเป็นอากาศหมุนเวียนภายในรถคันนี้มีออโต้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมลองเป็นบังคับให้มันเป็นอากาศหมุนเวียนภายในรถก่อนแล้วก็ค่อยลองออโต้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าออโต้เนี่ยเขาจะทำงานยังไงนะจะรับอากาศภายนอกเข้ามาช่วงไหนบ้างนะครับตอนนี้ผมกดให้เป็นอากาศหมุนเวียนภายในรถแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวลองดูอีกสักแป๊บหนึ่งเนี่ยจะรู้สึกว่าแอร์จะเริ่มเย็นขึ้นมาแล้วนะครับพอเรากดให้เป็นอากาศหมุนเวียนภายในรถอุณหภูมิภายนอกวันนี้อยู่ที่32องศานะครับตอนนี้ก็5 โมงครึ่งแล้วพอเรากดให้อากาศหมุนเวียนเฉพาะภายในรถนะครับค่า PM 2.5 ก็จะเริ่มลดลงมาทันทีเลยเมื่อกี้อยู่ที่ประมาณ16-17นะครับลงมาเหลือ9แล้วก็ลงมาครึ่งหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้พอขับมาเรื่อยๆนะครับก็จะเห็นว่าค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 11.5 ถึง 11.6 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100 กิโลเมตรนะครับที่ความเร็ว80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเราก็จะวิ่งได้มากกว่าระยะที่เขาเคลมมา477 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC ด้วยนะครับพอแสงเริ่มน้อยนะครับตอนนี้หน้าจอทั้ง2เนี่ยก็ตัดเข้า Dark Mode แล้วนะครับที่ผมลองใช้งานมาเนี่ยเซ็นเซอร์ของคันนี้เขาตัดค่อนข้างเร็วนะครับบางทีเราขับเข้าแค่ใต้สะพานเนี่ยพอขับเข้าไปปุ๊บตัดเปลี่ยนเป็น Dark Mode ทันทีนะครับบางคันเขายังอาจจะมีการดีเลย์ให้แต่คันเนี้ยเปลี่ยนตัวหน้าจอนี้เร็วมากเลยนะครับตอนนี้ก็5 โมงครึ่งคือภายนอกเนี่ยยังไม่ได้รู้สึกว่ามันแสงน้อยสักเท่าไหร่นะครับแค่แดดมันหมดลงไปแล้วแต่หน้าจอเนี่ยเปลี่ยนเป็น Dark Mode แล้วที่ความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานจะอยู่ประมาณ 14.8 ถึง 15 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100 กิโลเมตรนะครับถ้าเราใช้ความเร็ว100แล้วก็ได้ค่าเฉลี่ยประมาณเนี่ยไม่เกิน15 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100 กิโลเมตรนะครับก็จะวิ่งได้ระยะทางประมาณ460 กิโลเมตรแบบวิ่งจนแบตหมดนะครับถ้าเอาแบบโดยประมาณน่ะก็อาจจะวิ่งได้สัก400 กิโลเมตรแล้วเราก็หาสถานีชาร์จนะครับแบตก็น่าจะเหลือประมาณสัก 10% ที่ความเร็ว110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 17.5 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100 กิโลเมตรนะครับที่ค่าเฉลี่ยนี้เราจะขับได้ประมาณ390 กิโลเมตรเดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างนะคะคันนี้เนี่ยการตกแต่งภายในเนี่ยจะมีให้เลือก2สีอย่างสีที่อยู่กับเราเนี่ยที่เป็นสีน้ำตาลอมส้มเนี่ยที่เห็นอยู่นะคะจะเป็นสี Criollo Brown อีกสีหนึ่งที่เลือกได้เนี่ยก็คือเป็นสีดำส่วนตัวเนี่ยพอเข้ามานั่งในคันนี้ที่เป็นสีบราวน์เนี่ยสวยดีนะรู้สึกว่าดีไซน์ของภายในเนี่ยมันก็เข้ากับสีนี้ดีแล้วก็ทำให้ช่วงเย็นๆค่ำๆเนี่ยไม่ดูมืดเกินไปนะใช่ดูสว่างดีนะคะอันนี้ก็สอดรับกับตัว Ambient Light ที่ตอนนี้เราเลือกใช้เป็นสีส้มด้วยเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยเนี่ย Leap Motor C10 เนี่ยเขาได้ Euro NCAP 5 ดาวนะคะก็คือมาตรฐานความปลอดภัยได้ดีเยี่ยมเลยแล้วก็มีถุงลมนิรภัยมาให้ทั้งหมด7 จุดตัวเบาะเป็นไงบ้างอะขับรถมาเกือบ200 โลนั่งแล้วเป็นไงบ้างโดยรวมก็ถือว่านั่งสบายดีนะทั้งที่คันนี้ไม่มีให้ปรับดันหลังนะครับตอนแรกก็ห่วงอยู่ว่าเฮ้ยเราขับไกลด้วยแล้วคันนี้มันไม่มีให้ปรับดันหลังมันจะเมื่อยหรือเปล่าก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ว่าจะมีอยู่ส่วนหนึ่งคือตรงที่รองน่องเนี่ยสำหรับคนที่ความสูงมาตรฐานนะครับเกินสัก160ขึ้นไปผมว่าไม่น่าจะมีปัญหานะแต่อย่างเนี่ยผมสูง160แล้วก็อาจจะขาสั้นก็ได้ตรงเบาะเขาเนี่ยมันยาวนะครับทำให้เวลาเรานั่งแล้วมันอาจจะดันขาอยู่นิดนึงนะครับบางคนเขาก็อยากจะให้ตรงเนี้ยมันยาวรองรับขาได้พอดีนะครับก็น่าจะมีสำหรับเธอยาวเกินไปใช่สำหรับคนขับไงเพราะว่าบางทีเราจะต้องหุบขาเข้ามาตั้งไว้แต่ถ้าเป็นฝั่งคนนั่งเนี่ยมันไม่มีปัญหาเพราะว่าวางขายาวๆไปเลยถูกไหมใช่คือจริงๆถ้าเป็นคนขับแล้วเบาะมันยาวเกินไปอ่ะมันจะทำให้เมื่อยได้ง่ายขึ้นแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยผ้าหุ้มเนี่ยเป็นแบบซิลิโคนที่มีความปลอดภัยต่อเด็กนะคะเขาได้รับมาตรฐาน Ecotech Standard 100 ด้วยนะคะซึ่งเป็นการทดสอบมาตรฐานของสินค้าพวกสิ่งทอระดับสากลนะคะว่าเป็นการรับรองว่าไม่มีอันตรายจากสารตกค้างอันนี้ก็ถ้าใคร
รอบครัวมีเด็กเล็กเนี่ยเบาะคันนี้เนี่ยก็ทำให้รู้สึกว่าปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะสบายใจมากยิ่งขึ้นเพราะบางทีเด็กๆเนี่ยเขาก็จะมีเลียพวกแบบวัสดุเบาะหรืออะไรต่างๆที่อยู่รอบตัวเขาหรืออาจจะแพ้ง่ายเนาะใช่แล้วเมื่อกี้ผมใช้ Adaptive Cruise Control นะครับเข้าไฟแดงเนี่ยคันนี้พอรถหยุดแค่แป๊บหนึ่งนะครับเราต้องแตะคันเร่งนะครับเนี่ยเขามีข้อความขึ้นมาบอกให้เราแตะคันเร่งเบาๆเพื่อให้ตัว Adaptive Cruise Control เนี่ยกลับมาทำงานนะครับทั้งที่รอบแรกเนี่ยจอดน่าจะยังไม่เกิน30 วิเลยคือก็เป็นการทดสอบ Stop and Go นะครับคันนี้คือถ้าหยุดสักผมว่าไม่น่าจะเกิน30 วิเนี่ยเราจะต้องแตะคันเร่งเพื่อให้ระบบกลับมาทำงานนะครับหน้าจอของคนขับเนี่ยจะขนาด 10.25 นิ้วส่วนหน้าจอกลางเนี่ยสำหรับการคอนโทรลสิ่งต่างๆเนี่ยจะขนาด 14.6 นิ้วอีกจุดหนึ่งที่ชอบของเบาะคันนี้นะคะก็คือมีเบาะลมเย็นนั่นเองมีทั้ง2เบาะเลยนะครับทั้งลมเย็นแล้วก็เบาะอุ่นค่ะก็คือห้องโดยสารด้านหน้านะคะทั้งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยได้ทั้งเบาะลมเย็นเบาะฮีตเตอร์แล้วก็อีกหนึ่งทีเด็ดนะคะก็คือถ้าเราถอดเฮดเรสออกนะคะแล้วพับเบาะเนี่ยสามารถพับเบาะได้180องศานะคะซึ่งตัวเบาะเนี่ยจะไปเชื่อมต่อกับเบาะด้านหลังพอดีก็ทำให้ถ้ารถจอดอยู่นะคะเราสามารถที่จะเปลี่ยนห้องโดยสารเป็นห้องนั่งเล่นได้ก็คือตัวเราเนี่ยนั่งอยู่ที่ห้องโดยสารด้านหลังแล้วก็สามารถจะวางเท้ายาวๆพาดมาที่เบาะด้านหน้าได้เลยนะคะหรือว่ามีอุปกรณ์เสริมนะครับมาวางลงที่เบาะมันก็จะกลายเป็นที่นอนยาวๆได้เลยดีไซน์ด้านหน้าเชงรู้สึกว่าไม่โล้นนะคือพอมานั่งแล้วด้วยวัสดุด้วยการเล่นแสงแล้วมันดูดีอยู่ถือว่าค่อนข้างมีความเรียบหรูสอดรับกันได้ดีเลยนะคะถัดมาจากตัวหน้าจอเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับวางแก้วน้ำนะคะได้2แก้วแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับการวางมือถือนะคะเพื่อชาร์จเป็นไวเลสชาร์จตอนนี้เริ่มชาร์จแล้วต่อมาตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของนะคะเดี๋ยวเราเปิดไฟซึ่งที่เก็บของตรงเนี้ยลึกกว่าที่คิดนะถือว่าความกว้างนี่น่าจะประมาณ10 กว่าเซนนะคะความยาวนี่20 กว่าเซนลึกพอสมควรเลยนะคะก็เก็บของได้เยอะอยู่ถัดมาจากที่เก็บของตรงนี้ก็วางแก้วน้ำได้อีก2 อันตอนนี้เราก็วางขวดน้ำอยู่นะคือตรงเนี้ยเราอาจจะให้ผู้โดยสารครึ่งหลังวางแก้วน้ำของเขาหรือขวดน้ำของเขาก็ได้หรืออย่างเงี้ยวันนี้เราโดยสารกันมา2 คนวางตรงนี้ได้ด้วยนี่ก็สะดวกดีมากๆเลยเพราะข้างหน้าเราก็มีของด้วยตรงนี้ก็วางได้แล้วก็ไม่เกะกะนะคะด้านใต้ก็ยังมีช่องวางของอีกคือคันนี้นี่ส่วนตัวชอบในเรื่องของช่องเก็บของนะคือดีไซน์มาให้มันมีช่องเก็บของเนี่ยเยอะดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราใช้งานจริงเนี่ยเป็นเจ้าของรถนะแล้วก็มีของนู่นนี่นั่นเราสามารถที่จะเก็บแล้วห้องโดยสารไม่ดูรกยังดูเป็นระเบียบได้อยู่แต่ด้านใต้มีไฟไหมดูมันมืดๆด้านใต้เหมือนจะไม่มีไฟส่องสว่างแต่ว่าถ้าเราดูตรงนี้นะคะตรงนี้จะช่องเสียบชาร์จเนี่ยของ USB-C เนี่ยกับ USB-A จะมีไฟอยู่นะเพราะฉะนั้นก็ช่วยให้เราสามารถที่จะมองเห็นในเวลากลางคืนได้เวลาจะเสียบชาร์จช่องเก็บของด้านหน้ายังให้มาอยู่นะคะรุ่นนี้แล้วก็มีปุ่มเปิดแบบแมนนวลนะตรงนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เชงชอบเพราะว่าไม่ต้องไปหากดในหน้าจออยากจะเปิดก็แค่กดปุ๊บเปิดออกมาเลยอันนี้ก็จะเห็นว่าไม่ได้มีไฟส่องสว่างด้านในช่องเก็บของนะคะแล้วก็ช่องเก็บของเนี่ยถือว่าค่อนข้างตื้นนะจะเห็นว่าตอนนี้ที่วางกระดาษ A4 เนี่ยมันก็จะล้นออกมานิดนึงมันจะต้องแบบพับโค้งๆก่อนเก็บเข้าไปตรงนี้เขาก็จะมีการเล่นเรื่องของแสงแอมเบียนไลท์นะคะซึ่งก็จะสะท้อนลงมาบริเวณแฮนเดิลสวยอยู่นะแล้วตรงนี้ก็เป็นที่เปิดประตูนะคะแบบคลาสสิกเลยนะแล้วก็นี้ก็จะเป็นการเปิดปิดกระจกเชงคิดว่าเราน่าจะใส่ขวดน้ำขนาด 1.5 ลิตรได้อยู่
แล้วก็ตรงนี้ก็ยังมีที่เก็บของอีกคันนี้เนี่ยลำโพงทั้งหมด12จุดเดี๋ยวยังไงในคลิปนี้เนี่ยเราจะเทสเครื่องเสียงให้ฟังด้วยมาดูด้านบนกันบ้างนะคะด้านบนเนี่ยตรงนี้นะคะก็จะมีไฟ2ตำแหน่งเป็นระบบกดเอานะคะกดเปิดแล้วก็กดปิดแล้วก็ตรงนี้เป็นตำแหน่งของไฟฉุกเฉินในตอนใช้จริงนี่ไม่แน่ใจว่ากดยากหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเอามือมาคลำๆมันพอรู้อยู่นะเพราะว่าพอคลำดูก็คือตกหลุมปั๊บไม่ใช่ก็ถอยกลับมาก็จะเป็นตรงนี้ก็คิดว่าพอใช้ไปเรื่อยๆก็น่าจะคุ้นชินอยู่แล้วก็ตรงนี้นะคะก็เป็นปุ่มเปิดปิดม่านไฟฟ้าซึ่งตอนนี้เราเปิดแง้มๆไว้อยู่นะคะเมื่อกี้คนขับก็กดเปิดให้เรานะกระจกหลังคาที่ให้มาเป็นกระจกใสๆเลยนะครับไม่ได้มีเคลือบกันร้อนแล้วก็สำหรับกระจกของผู้โดยสารด้านหลังของคันนี้จะเป็น privacy glass นะครับจะมาในสีเข้มๆกว่ากระจกด้านหน้าถ้าดูในกล้องตอนนี้จะเห็นว่าข้างหน้าเนี่ยสว่างกว่าด้านหลังใช่จริงสมมติว่าเราจะกดปิดนะคะอันนี้เราก็สามารถที่จะพอสตรงกลางได้ใช่ไหมได้อยู่โอเคก็จะเป็นเพราะว่าเราจะต้องปิดม่านแบบที่แง้มๆให้ตัวจุกกล้องของก๊อฟเนี่ยไม่โดนกับตัวม่านโอเคถัดจากปุ่มเปิดปิดม่านไฟฟ้าปุ่มนี้นะคะเป็นปุ่มที่สามารถที่จะเซตได้นะคะว่าเราต้องการให้เป็นปุ่มทำอะไรอย่างตอนนี้เนี่ยก๊อฟเซตไว้ให้ถ้ากด1ทีเนี่ยจะเป็นการกระจกทั้ง4บานเปิดลงนะครับเราต้องกดค้างไว้เนี่ยลงหมดเลยแล้วก็ต้องกดค้างเพื่อปิดหมดเลยนะครับใช่นี่ก็สามารถเซตได้ที่หน้าจอนะคะเรื่องของไฟคันนี้เนี่ยก็จะเป็นไฟสีขาวนะคะเดี๋ยวมาดูตรงม่านบังแดดบ้างนะคะจะเห็นว่าเป็นกระจกแบบแถบยาวแล้วก็มีไฟอยู่ทางขวานะเรื่องของความสว่างของไฟเนี่ยเชื่อว่าก็ค่อนข้างน้อยนะแล้วก็เป็นไฟสีขาวก็ถือว่าไม่หลอกตาตอนที่อยู่กรุงเทพนะครับผมบอกว่ามันไม่มีรูปจำลองอันนี้เรากำลังจะเลี้ยวออกไปทางเลี่ยงเมืองนครสวรรค์เพิ่งเห็นว่าแผนที่เขามีรูปจำลองให้เราดูด้วยนะครับว่าเราจะต้องเลี้ยวไปทางเลนไหนนะขับมาได้ระยะทาง266กิโลเมตรนะครับแล้วก็แบตเตอรี่เราเหลือ 30% พอดีเดี๋ยวจะไปชาร์จที่ EV Station Hub กำแพงเพชรนะครับก็อีกประมาณ35กิโลเมตรนะครับมันจะประมาณเกือบ300กิโลเมตรพอดีค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานตอนนี้นะครับเรามาดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 15.4 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรนะครับสำหรับระยะทาง267กิโลเมตรที่ความเร็วมากกว่า30กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเราจะไม่สามารถเปิดดูกล้องรอบคันได้แล้วนะครับพอเรากดเปิดกล้องรอบคันเนี่ยเขาจะขึ้นข้อความว่าให้ focus on driving นะครับไม่ให้เปิดดูกล้องแล้วก็ตอนนี้ผมเอาแสงหน้าจอเนี่ยลงต่ำสุดแล้วนะครับแต่ว่าช่วงนี้ยังมีไฟถนนอยู่ก็เลยยังไม่ค่อยรู้สึกว่าแยงตาสักเท่าไหร่นะครับไว้ช่วงสักแถวตากไปลำปางนะเดี๋ยวเราลองดูกันอีกทีแต่ว่าที่ผมบอกไปนะครับมันไม่สามารถปิดจอได้นะครับขับรถอยู่ถ้าอยากปิดจอกลางเนี่ยไม่ให้ปิดด้วยนะครับลองดูดิบอกให้ stop vehicle first น่าจะต้องจอดแล้วก็เข้าเกียร์ P เหมือนที่เราจะปิดพวกระบบเลนคีปต่างๆนะครับรวมถึง one pedal drive ที่ผมกดให้ดูตอนแรกจะใช้ one pedal ได้ก็คือต้องเข้าเกียร์ P ก่อนงงมากเลยนะครับทำไมเซตมาแบบนี้มาถึง EV Station Hub ที่กำแพงเพชรแล้วนะครับแบตเตอรี่เราเหลือ 21% แล้วก็ระยะทางบนหน้าจอ300กิโลเมตรพอดีนะครับมาถึงนี่หายห่วงนะครับยังเหลือช่องว่างอีกเพียบเลยนะครับมีทั้งหมด8ช่องตอนนี้เหลือ7
แล้วก็ถ้าเราจะชาร์จเต็มกำลังก็ยังเหลืออีกตั้ง3ตู้นะครับเวลาที่มีเสียงเตือนเราจะเห็นว่าไฟ Ambient Light เนี่ยเขากระพริบด้วยนะครับเวลาที่มีเสียงร้องเตือนเมื่อกี้ช่วงที่เตือนแบบห่างๆเนี่ยจะเป็นสีออกขาวๆหน่อยพอเตือนถี่ขึ้นจะเป็นสีเหลืองนะครับมาถึงจุดนี้แบตเตอรี่เหลือ 22% นะครับแล้วก็มาดูที่ระยะทางและค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานระยะทาง300กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 15.5 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับสำหรับแบตเตอรี่ 22% เนี่ยระยะทางที่จะวิ่งได้บนหน้าจอเหลืออีก102กิโลเมตรนะครับถ้าเราคำนวณแบบคร่าวๆสัก 70% เนี่ยก็จะวิ่งไปต่อได้อีกสัก70กิโลเมตรนะครับถ้าเอาไปรวมกับตัวเลขที่เราวิ่งมาแล้ว300กิโลเมตรคันนี้ก็น่าจะวิ่งได้สัก350กิโลเมตรแล้วก็ควรจะแวะชาร์จนะครับถ้าใช้ความเร็วอยู่ในช่วง100ถึง120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสำหรับวันนี้ที่ขับมา150กิโลเมตรแรกจะใช้ความเร็วอยู่ประมาณ80ถึง100ส่วน150กิโลเมตรหลังก็จะอยู่ในช่วง100ถึง120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้ชาร์จกับตู้ EV Station Hub เนี่ยตัว180กิโลวัตต์ที่เป็น300แอมป์จะรับกำลังไฟได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับแรงดันไฟของรถคันนี้มันจะอยู่แค่ประมาณ350โวลต์นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องชาร์จกับตู้ที่มันมากกว่า200แอมป์ถึงจะได้กำลังไฟ80กว่ากิโลวัตต์ขึ้นไปนะครับถ้าเราเอาไปชาร์จกับตู้200แอมป์ EV Station เนี่ยที่เป็น120กิโลวัตต์ผมว่ามันจะได้รับกำลังไฟอยู่แถวๆประมาณ70นะครับต้องมาเจอกับตู้ที่แบบ300แอมป์อย่างนี้นะครับเวลาที่เราชาร์จนะครับนี่ไฟด้านหลังเราสามารถเซตค่าได้นะครับให้มันเป็นเอฟเฟกต์อยู่แบบเนี้ยแต่เดี๋ยวเราลองดูนะครับผมไม่แน่ใจนะมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาที่ชาร์จนะครับแล้วก็เรามาดูกำลังไฟนะครับตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ขึ้นมาที่86กิโลวัตต์นะครับแรงดันไฟมันอยู่ประมาณ354โวลต์นะครับแล้วก็กระแสไฟเนี่ยอยู่ประมาณ244แอมป์เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับคันนี้น่าจะต้องใช้กระแสไฟประมาณสัก250แอมป์คือถ้าเราไปชาร์จกับตู้200แอมป์ที่ผมบอกเนี่ยมันก็จะได้กำลังไฟต่ำกว่านี้นะครับก็อาจจะต้องเลือกเป็นตู้ Elex ตัว150กิโลวัตต์ที่เขาจ่ายได้400แอมป์นะครับหรือเป็นตู้ EV Station Hub เนี่ยที่จ่ายได้300แอมป์ก็จะรับกำลังไฟได้86กิโลวัตต์นะครับเดี๋ยวรอดูไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองชาร์จแบบใช้เวลาน้อยๆหน่อยนะครับถ้ามันเริ่มช้าเกินเนี่ยก็อาจจะหยุดก่อนแล้วเราไปชาร์จที่สถานีหน้าจะได้ใช้เวลาในการชาร์จน้อยลงนะครับระหว่างที่เราชาร์จเนี่ยจอด้านหน้าคนขับจะมีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ขึ้นบอกนะครับแล้วก็เวลาที่ต้องใช้สำหรับการชาร์จเต็ม 100% นะครับหรือว่าถ้าเราเซตที่หน้าจอกลางเนี่ยตรงนี้ถ้าเราเซตลิมิตให้ต่ำกว่านี้เวลาบนหน้าจอก็จะเปลี่ยนตามนะครับแล้วก็ในส่วนของหน้าจอกลางเนี่ยก็จะเป็นกราฟิกแบบนี้เลยนะครับในเมนู Charging ตรงนี้จะมีบอกนะครับว่าเวลาที่เราชาร์จอยู่เนี่ย Current มันจะเป็นค่าติดลบนะครับ238แอมป์แล้วก็แรงดันอยู่ที่355โวลต์ที่บนหน้าจอเนี่ยเขาไม่มีกำลังไฟบอกแต่ถ้าเราดูในแอปนะครับของ Leap Motor เนี่ยจะมีกำลังไฟบอกนะครับกดเข้ามาที่ตรงนี้ก็จะบอกว่ากำลังไฟที่ชาร์จอยู่ตอนเนี้ย 84.9 กิโลวัตต์นะครับถ้าเราไปชาร์จกับตู้200แอมป์ของ EV Station เนี่ยเอาประมาณ355โวลต์คูณกับแค่200แอมป์นะครับก็จะได้แค่70กิโลวัตต์ตอนนี้เราชาร์จแบตเตอรี่มาได้ 50% แล้วนะครับใช้เวลาชาร์จไป14นาทีกว่าๆนะครับจากแบตเตอรี่22ถึง 50% แล้วก็กำลังไฟยังคงอยู่ที่87กิโลวัตต์นะครับถ้ายังอยู่ในระดับ87หรือ80กว่ากิโลวัตต์เนี่ยผมก็จะชาร์จไปก่อนนะครับยังถือว่าไม่ช้านะก็ถือว่าทำได้ดีนะครับตั้งแต่ 22% ถึง 51% เนี่ยการชาร์จเนี่ยวิ่งนิ่งๆเลยนะครับที่87กิโลวัตต์ดูอุณหภูมิรอบคันระหว่างที่เราชาร์จนะครับตอนนี้ก็ชาร์จมาได้ประมาณ15นาทีแล้วนะครับบริเวณซุ้มล้อด้านหน้าเนี่ยตรงนี้จะมีลมระบายความร้อนออกมานะครับก็ไม่ได้ออกมาแรงมากนะครับอุณหภูมิตอนนี้ก็อยู่ประมาณ40กว่าองศา43แล้วก็ด้านหน้ารถ
อันนี้สำหรับรถที่นำมาทดสอบเนี่ยเขาจะไม่ได้ใส่ฟังมานะครับถ้าเป็นรถที่ลูกค้าซื้อเนี่ยจะมีฟังให้ทำให้มองไม่เห็นพวกอุปกรณ์ที่อยู่ด้านใต้อันนี้เราสามารถมองเห็นได้เลยนะครับเพราะว่าเขายังไม่ได้ใส่ฟังมาไอ้ท่อสีดำๆเนี่ยมันคือน้ำยาแอร์ที่วิ่งกลับมาเพื่อที่จะเข้าคอมแอร์นะครับส่วนที่เป็นสีส้มๆเนี่ยที่อุณหภูมิสูงกว่าเนี่ยก็คือวิ่งไปทางหนูนะครับตัวน้ำยาแอร์ที่ออกจากคอมมานะครับตรงนี้สีส้มๆที่เราเห็นเนี่ยเป็นอุปกรณ์ Heat Exchange นะครับก็คือจะแลกเปลี่ยนแล้วก็ระบายความร้อนนะครับที่ตัวนี้อุณหภูมิภายนอกอยู่ประมาณ64ถึง71องศานะครับแล้วก็ตรงกลางที่อยู่ตำแหน่งตรงนี้เป็น On-board Charger นะครับอุณหภูมิภายนอกของกล่องเนี่ยอยู่ประมาณ36องศาที่กล่องเนี่ยก็จะมีน้ำเพื่อเข้าไประบายความร้อนด้วยนะครับเวลาที่เราชาร์จ AC ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่แปลงไฟ AC เป็น DC เพื่อชาร์จไปที่แบตนะครับอันนี้ก็ให้ดูอุณหภูมิด้านหน้าคร่าวๆนะครับอุณหภูมิสูงสุดก็จะเป็นตัว Heat Exchange ที่อยู่ที่70องศาล้อทางด้านซ้ายทางนี้จะไม่ค่อยมีลมออกมาเยอะเท่าทางด้านขวานะครับอุณหภูมิก็อยู่ประมาณ40องศานะครับตำแหน่งนี้เป็นกล้องนะครับอุณหภูมิก็จะสูงกว่าจุดอื่นหน่อยรวมถึงกล้องที่อยู่ตรงกลางนะครับเราจะเห็นว่าอุณหภูมิมันจะสูงกว่าในจุดอื่นๆนะครับตอนนี้เราชาร์จอยู่ที่87กิโลวัตต์นะครับแต่ว่ากระแสไฟเนี่ยอยู่ที่244แอมป์นะครับทำให้อุณหภูมิสายเนี่ยก็ขึ้นมาประมาณ41องศาดูที่ด้านหลังนะครับด้านหลังก็ไม่ได้มีอุณหภูมิอะไรที่ร้อนกว่าปกตินะครับก็จะมีในตำแหน่งของกล้องเนี่ยกล้องก็จะอยู่ประมาณ37-38องศานะครับเมื่อกี้ดูผ่านกล้องจับความร้อนแล้วตอนนี้ผมถ่ายผ่านกล้องวิดีโอธรรมดาให้ดูนะครับระหว่างที่ชาร์จอยู่เนี่ยถ้าเปิดขึ้นมาดูด้านหน้านะครับก็จะได้ยินเสียงพัดลมที่ระบายความร้อนอยู่นะครับไม่ได้มีเสียงอย่างอื่นดังขึ้นมานะครับเสียงคอมแอร์ก็ยังไม่ดังขึ้นมานะอาจจะเพราะว่าเราชาร์จตอนกลางคืนด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับไว้ได้ลองชาร์จช่วงกลางวันอีกทีเพราะว่าจะมีเสียงคอมแอร์เนี่ยดังขึ้นมาระหว่างที่เราชาร์จหรือเปล่าที่แบตเตอรี่ 60% ตอนนี้กำลังไฟเพิ่มขึ้นมาเป็น89กิโลวัตต์นะครับแรงดันตอนนี้แรงดันเพิ่มขึ้นมาเป็น359โวลต์กระแสไฟเนี่ยขึ้นมาที่248-249แอมป์นะครับก็เกือบจะสุดที่250แอมป์ผมคิดว่านะครับคันนี้น่าจะรับกระแสไฟได้สูงสุดที่250แอมป์ถ้าเราดูจากตัวเลขตรงนี้นะครับพอกลับมาดูอีกทีตอนนี้กำลังไฟลดลงมาเหลือแค่60กิโลวัตต์แล้วนะครับผมอาจจะหยุดแค่ 65% นี้ก่อนนะเพราะว่าถือว่ามันช้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปชาร์จตรงที่ต่างอีกทีก็ได้มันจะได้ไม่ใช้เวลาเยอะนะครับก็เราชาร์จมาประมาณ22นาทีนะครับได้แบตเตอรี่จาก22ขึ้นมาเป็น 65% ใช้เวลาชาร์จไป23นาทีนะครับได้แบตเตอรี่กลับมา 43% เนี่ยถ้าเราคำนวณแบบคร่าวๆนะครับเทียบกับตอนที่เราขับมาเนี่ยมันก็จะ 1% เนี่ยที่ความเร็ว110-120มันก็จะวิ่งได้ประมาณสัก3-3.5 กิโลเมตรนะครับก็ตีว่าที่เราชาร์จไป20นาทีถ้าเราขับความเร็ว110-120เนี่ยก็น่าจะวิ่งต่อได้อีกสักประมาณ120-150 กิโลเมตรนะครับแต่ถ้าเราขับช้าลงกว่านั้นหน่อยเนี่ยอาจจะเป็น4-5 กิโลเมตรต่อ 1% ก็จะได้ระยะทางตั้งแต่160-200 กิโลเมตรนะครับตอนแรกก็ดีใจนะครับตั้งแต่ที่เราชาร์จ 22% เนี่ยพอถึง 60% มันขึ้นไปเป็น89กิโลวัตต์ก็นึกว่ามันจะได้แบบไปถึงสัก 70% นะครับกลายเป็นว่าพอ65ลงมาเหลือ60กิโลวัตต์ถ้าเหลือแค่60เนี่ยถือว่ามันเริ่มช้าไปหน่อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราขับไปใกล้ๆถึงตากนะค่อยลองชาร์จกับตู้ Elex ดูบ้างนะครับพอเป็นรถที่ชาร์จกำลังไฟแบบไม่ค่อยสูงมากเนี่ยเขาจะเคลมความเร็วที่แบบ
30 ถึง 80% ภายในครึ่งชั่วโมงนะครับเมื่อกี้เราชาร์จจาก 22% นะถ้าชาร์จไปถึง 80 คิดว่ามันอาจจะเป็นสัก 40 นาทีก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นพวกรถที่ชาร์จเร็วมากๆเนี่ยเขาจะเคลมแบบ 10 ถึง 80% นะภายใน 28 นาที 23 นาทีหรือว่าถ้าเร็วมากๆก็หลักต่ำกว่า 20 นาทีนะครับช่วงจากกำแพงเพชรไปตากเนี่ยผมก็จะใช้ความเร็วอยู่100 ถึง 120 นะครับถ้าเป็นช่วงที่โล่งๆเนี่ยก็คือจะขับ 110 120 เป็นหลักเดี๋ยวจะได้ดูนะครับว่าช่วงที่เราใช้ความเร็วสูงประมาณเนี่ยไม่เกิน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยการใช้พลังงานจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็มันเป็นช่วงที่ขับเรียกว่าเป็นการขับเหมือนขึ้นเนินก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเทียบเป็นความสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยมันจะค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆทำให้เวลาที่เราขับรถจากนครสวรรค์ไปตากเนี่ยมันจะกินไฟมากกว่าเวลาที่ขับทางราบๆอย่างเช่นช่วงแรกที่เราขับจากอยุธยามาถึงนครสวรรค์นะครับตอนนี้ถ้าเราดูจากระยะทางซิน last charge เนี่ย94 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 19.6 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับอันนี้ก็จะเริ่มสูงขึ้นมาแล้วสำหรับการใช้พลังงานนะครับแล้วก็ค่าเฉลี่ยรวมเนี่ยสำหรับ394 กิโลเมตรก็อยู่ที่ 16.5 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับมาถึงปั๊ม PT ก่อนจะถึงแยกที่ไปแม่สอดแล้วนะครับเราขับมาได้ระยะทาง 109 กิโลเมตรแบตเตอรี่จาก 65 ลดเหลือ 31% นะครับก็ลดไป 34% วิ่งมาได้ระยะทาง 109 กิโลเมตรคร่าวๆเนี่ยใช้ความเร็วประมาณ 110-120 แบตเตอรี่ 1% จะวิ่งได้ระยะทางประมาณ 3 กิโลเมตรนะครับไม่เกิน 3.5 กิโลเมตรต่อแบตเตอรี่ 1% เหลือที่เราจะต้องวิ่งไปเชียงใหม่อีก 274 กิโลเมตรนะครับคือถ้าจะชาร์จให้วิ่งไปถึงเลยนะผมว่าต้องชาร์จแบบ 100% อาจจะต้องลุ้นด้วยนะเพราะว่าทางตากลำปางเนี่ยมันจะเป็นทางขึ้นเนินนะครับถ้าเรายังใช้ความเร็ว 110-120 เผลอๆอาจจะไปไม่ถึงเชียงใหม่ทีนี้วันนี้ผมจะชาร์จแบบชาร์จเฉพาะช่วงที่รับกำลังไฟได้สูงๆนะครับ 70-80 กิโลวัตต์ขึ้นไปเพื่อที่จะได้ดูว่าเราชาร์จแบบทำเวลาเนี่ยจะใช้เวลาสักกี่นาทีนะครับเพราะว่าพอสถานีชาร์จมันครอบคลุมแล้วเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นจะต้องชาร์จแบบนานๆต่อสถานีนะครับยกเว้นว่าเราจะแวะพักนานๆหน่อยหรือว่าแวะกินข้าวมันก็อาจจะใช้เวลาประมาณ30 นาทีถึง1 ชั่วโมงอันนั้นเราก็ปล่อยให้รถชาร์จไปจนเต็มก็ได้นะครับดูที่หน้าจอนะครับแบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 31% แล้วก็ไปดูที่ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับชาร์จล่าสุดนะครับที่ EV Station กำแพงเพชรเราวิ่งมาได้เกือบ110 กิโลเมตรนะครับใช้แบตเตอรี่ไป 34% ถ้าเอา110เนี่ยหารกับ34ก็จะได้ประมาณ 3.2 กิโลเมตรนะครับต่อแบตเตอรี่ 1% แล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 19.4 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับสำหรับความเร็วที่ใช้อยู่ในช่วง 110 ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็เป็นการวิ่งขึ้นเนินมาด้วยนะครับจะทำให้กินไฟมากกว่าปกติแล้วก็ค่าเฉลี่ยรวมเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ 16.6 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับสำหรับระยะทาง 409 กิโลเมตรตู้ Elex 150 กิโลวัตต์เนี่ยตู้นี้สามารถจ่ายกระแสไฟได้สูงสุดที่ 400 แอมป์นะครับเราเริ่มชาร์จที่แบตเตอรี่ 31% ตอนนี้ขึ้นมา 32% กำลังไฟเนี่ยขึ้นมาที่ 88 กิโลวัตต์เลยนะครับแล้วก็เราดูที่แรงดันไฟอยู่ที่ 357 โวลต์กระแสไฟอยู่ที่ 248 แอมป์นะครับถ้าจะชาร์จได้แรงๆก็จะเป็นอย่างที่ผมบอกเลยนะครับหาตู้ที่สามารถจ่ายกระแสไฟได้เกิน 200 แอมป์ขึ้นมานะครับถ้าไปชาร์จกับตัว 120 กิโลวัตต์ของปตท. เนี่ยจะได้ 70 กิโลวัตต์นะครับวิธีดูว่าตู้นั้นจ่ายกระแสไฟได้กี่แอมป์นะครับเรามาดูที่ข้างตู้มันจะมีเพจอยู่นะครับเนี่ยเขาก็จะบอกว่า150 กิโลวัตต์ 400 แอมป์นะครับสำหรับการเดินทางวันนี้ผมจะเลือกชาร์จเฉพาะช่วงที่รถรับกำลังไฟได้สูงๆนะครับเช่น 70-80 กิโลวัตต์ขึ้นไปเพื่อที่จะได้ดูว่ารถคันนี้ถ้าเราจะชาร์จให้ใช้เวลาน้อยที่สุดระหว่างการเดินทางจากกรุงเทพถึงเชียงใหม่เนี่ยมันจะใช้เวลาชาร์จได้น้อยสุดสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าเราชาร์จไปจนถึงช่วงปลายๆที่มันเป็นอาจจะเปอร์เซ็นต์แบตมากๆขึ้นไป
70-80%เนี่ยการชาร์จไฟของคันนี้มันจะทำได้ช้านะครับถ้าเราต้องการรีบเดินทางแล้วเราชาร์จไปถึงแบตเยอะๆเนี่ยมันก็จะเสียเวลานะครับตอนนี้สถานีชาร์จในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างจะครอบคลุมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลือกชาร์จเฉพาะช่วงที่รถรับกำลังไฟได้สูงๆนะครับมันจะใช้เวลาน้อยลงตอนนี้ที่แบตเตอรี่ 46% กำลังไฟที่รับได้ก็ยังอยู่ 87 กิโลวัตต์นะครับรอบนี้ชาร์จขึ้นมา 70% เนี่ยกำลังไฟยังอยู่ที่ 89 กิโลวัตต์นะครับเพราะว่าเราชาร์จมาจาก 31%มันก็อาจจะอุณหภูมิแบตเตอรี่เนี่ยยังไม่สูงจนเกินไปนะครับก่อนหน้านี้ที่เราไปชาร์จเราชาร์จจาก 22% พอช่วงสักผมคิดว่าอาจจะเป็นช่วง 63-65% นี่แหละที่มันดรอปลงไปเหลือ 60 กิโลวัตต์อันนั้นคิดว่าอุณหภูมิแบตเตอรี่สูงเกินนะครับเขาเลยต้องดรอปกำลังไฟลงตอนนี้ก็เลยทำให้เราได้รู้นะครับว่าที่ 71% รถคันนี้ยังรับกำลังไฟได้ถึง 89 กิโลวัตต์นะครับเนี่ยเราเลือกช่วงที่ชาร์จได้แรงๆมันจะใช้เวลาชาร์จไม่นานมากนะครับสถานีชาร์จเมื่อกี้ถ้าผมยังรอชาร์จนะครับช่วงที่แบตเตอรี่มันลงเหลือ60กิโลวัตต์เนี่ยเราจะใช้เวลาชาร์จนานขึ้นนะครับอุณหภูมิภายนอกขณะที่เราชาร์จเนี่ยอยู่ประมาณ 28-29 องศานะครับช่วงที่แบตเตอรี่ขึ้นมาถึง 80% ตอนแรกยังได้ 89 กิโลวัตต์นะครับแล้วก็ดรอปลงมาเหลือ 48 กิโลวัตต์ใช้เวลาชาร์จมา 24 นาทีครึ่งนะครับโอเคตอนนี้มันลงมา 48 กิโลวัตต์ก็ถือว่าช้าแล้วนะครับผมก็จะพอที่ 80% นะครับตอนนี้เราก็รู้แล้วนะครับว่ารถคันนี้สามารถชาร์จกำลังไฟตั้งแต่ 85-89 กิโลวัตต์ได้จนถึง 80% เลยนะครับเมื่อกี้เราก็ชาร์จไป 25 นาทีนะครับได้แบตเตอรี่มา 49% เราจะต้องขับไปอีก 274 กิโลเมตรซึ่งมันไม่พอแน่ๆถ้าเราใช้ความเร็ว 110-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเดี๋ยวผมจะไปชาร์จอีกทีที่ Elex ตรงเถินนะครับสำหรับแบตเตอรี่ที่เรามีตอนนี้ผมตีว่าจะใช้สัก 70% ก็แล้วกัน 70% เนี่ยเราเอามาคูณกับ 3 นะครับก็จะได้ 210 กิโลเมตรซึ่งมันยังขาดอีกประมาณ 60 กิโลเมตร 3 ที่ผมเอามาคูณก็มาจากก่อนหน้านี้ที่เราขับ 110-120 แล้วแบตเตอรี่ 1% วิ่งได้ 3 กิโลเมตรนะครับเราแวะชาร์จไป 2 ครั้งนะครับก็รวมเวลาการชาร์จที่เราใช้ไปตอนนี้ก็ 48 นาทีนะครับเดี๋ยวเราไปแวะชาร์จอีกไม่แน่ใจว่าสัก12 นาทีนี้จะพอหรือเปล่ามันก็จะเป็น1ชั่วโมงพอดีแต่ก็ถือว่าโอเคนะครับที่คันนี้สามารถรับกำลังไฟระดับ 85-89 กิโลวัตต์ได้ยัน 80% ถ้าเราชาร์จแบตเตอรี่มาจากช่วงที่มันน้อยๆเนี่ยอุณหภูมิมันก็อาจจะสูงก่อนมันก็ดรอปกำลังไฟลงไปนะครับพอเรารู้แล้วว่ารถจะรับกำลังไฟได้สูงๆจนถึงแบตเตอรี่เท่าไหร่เนี่ยมันก็จะทำให้เราวางแผนการเดินทางได้ถูกนะครับอย่างเช่นสมมติแบตเราเหลือเยอะๆอยู่ 60% แล้วเราไปแวะชาร์จเนี่ยก็แปลว่าเราจะรับกำลังไฟระดับ 80 กิโลวัตต์ได้จนถึงแค่ 80% แล้วมันก็จะช้าเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะวางแผนให้ไปถึงสถานีชาร์จแล้วแบตเตอรี่เหลือต่ำๆสักหน่อยนะอาจจะ 20% 30% แล้วเราค่อยชาร์จมันก็จะได้รับกำลังไฟสูงๆได้นานนะครับขับออกจากตัวเมืองจังหวัดตากมาได้ประมาณ15 กิโลเมตรนะครับที่นี่มีปั๊มปตท.เพิ่งเปิดใหม่ยังมองไม่เห็นพวก EV Station นะครับแต่ก่อนหน้านี้นะเส้นทางที่เราขับเนี่ยถ้ายังไม่ถึงเขื่อนภูมิพลจะไม่มีปั๊มปตท.เลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูโหมดการขับขี่นะคันนี้มีมาให้ทั้งหมด4โหมดนะครับมี Eco Comfort Sport แล้วก็ Custom เนี่ยก็จะเหมือน Individual ในรถคันอื่นๆนะครับที่เราสามารถเซตค่าต่างๆตามที่เราต้องการนะครับตรงนี้เขามี Comparison ให้ด้วยนะครับเปรียบเทียบในแต่ละโหมดว่าในโหมด Eco Comfort Sport และ Custom เนี่ยตั้งค่าไว้ยังไงบ้างนะครับอย่างเช่นโหมด Eco Acceleration เนี่ยการตอบสนองต่อคันเร่งนะครับก็จะเป็นแบบ Smooth ในโหมด Eco ในโหมด Comfort ก็จะเป็น Stable แล้วก็ในโหมด Sport นะครับจะเป็น Robust อันนี้ก็จะเป็นตามโหมดนั้นเลยนะครับในโหมด Eco เนี่ยเวลาเราเร่งคันเร่งมันก็จะออกตัวแบบ Smooth หน่อยในโหมด Comfort เนี่ยก็จะเร็วขึ้นมาอีกนิดนึงและก็ในโหมด Sport เนี่ยก็คือเต็มพละกำลังเลยนะครับถัดมา Regenerative Braking
ในโหมด Eco จะตั้งเป็น Strong ไว้นะครับแล้วก็ที่โหมด Comfort จะเป็น Low แล้วก็โหมด Sport เนี่ยก็จะเป็น Strong เหมือนกันสำหรับ Steering Mode นะครับตัวพวงมาลัยเนี่ยในโหมด Eco ก็จะตั้งไว้เป็น Comfort โหมด Comfort ก็เซตไว้เป็น Comfort เหมือนกันนะครับแล้วก็โหมด Sport ก็จะตั้งเป็นแบบ Sport นะครับด้านล่างสุดเนี่ยเขาอธิบายถึงคาแรคเตอร์ในแต่ละโหมดเฉยๆนะครับแล้วก็ว่าโหมด Eco ก็จะเป็น Eco นะครับแล้วก็โหมด Comfort ก็จะเป็นแบบขับแบบรีแลกซ์ในโหมด Sport เนี่ยก็เป็นแบบโบว์นะครับอันนี้ก็เป็นการขับแบบสปอร์ตนั่นแหละส่วนในโหมด Custom นะครับเขาจะเปลี่ยนตามที่เราเข้าไปเซตไว้นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับในโหมด Eco พอเปลี่ยนมาโหมด Eco เนี่ยเราจะรู้สึกว่ารถมันจะหน่วงๆขึ้นมานิดนึงเพราะว่าเขาเซตการรีเจนไว้เป็นแบบสูงสุดนะครับที่ Strong ผมจะใช้ความเร็วที่100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเดี๋ยวจะดูการรีเจนนะครับแล้วยกเท้าออกจากคันเร่งรีเจนขึ้นไปถึง73กิโลวัตต์นะครับจริงๆมันต้องขึ้นเป็นแบบลบ73กิโลวัตต์ให้รู้ว่ารีเจนนะครับแต่ในคันนี้เขาจะไม่ได้ขึ้นเป็นค่าติดลบนะครับแต่จะโชว์เป็นสีให้เรารู้ว่าสีเขียวก็คือรีเจนกลับเข้ามานะครับส่วนสีส้มเนี่ยก็คือเวลาที่เราเหยียบคันเร่งนะครับอันเนี้ยผมยังอยู่ในโหมด Eco นะก็ลองแตะคันเร่งตอนนี้ขึ้นเนินอยู่มันก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะออกตัวช้านะครับทั้งที่เราบรรทุกน้ำหนักมาด้วย200กิโลกรัมถัดมาดูที่โหมด Comfort ที่ความเร็วประมาณ80นะครับเดี๋ยวลองดูเหมือนเราเร่งแซงเนี่ยแล้วก็กดคันเร่งลงไปมีหน่วงนิดนึงตอนที่เราเหยียบลงไปสุดนะครับทีนี้ก็มาเร็วเลยนะครับขึ้นมาเกือบ110กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วทีนี้ลองดูที่ความเร็ว100นะครับแล้วเรายกเท้าออกจากคันเร่งรีเจนจะอยู่แค่ประมาณ14กิโลวัตต์นะครับอันนี้เขาตั้งรีเจนไว้เป็นต่ำสุดในโหมด Comfort นะครับแล้วก็ที่โหมด Sport ในโหมด Sport เนี่ยเขาตั้งรีเจนไว้เป็น Strong เดี๋ยวเราดูค่ารีเจนนะครับว่ามันจะเท่ากันกับในโหมด Eco หรือเปล่าเดี๋ยวผมรอช่วงทางเรียบๆตรงนี้ก่อนแล้วเราลองเร่งความเร็วนะครับโอ้เนี่ยรีเจนประมาณ76กิโลวัตต์นะครับลองเร่งจากความเร็วสักประมาณ80นะครับ80แล้วก็เหยียบปื๊ดมันขึ้นเนินพอดีเลย ก็เลยเมื่อกี้มันไม่ได้แบบรู้สึกถึงอาการดึงที่แตกต่างจากตอนที่เราตั้งคอมฟอร์ตนะครับลองตรงนี้ใหม่อีกทีนะครับช่วงที่ไม่ได้เป็นเนินขึ้นนะอาจจะเป็นเนินลงนิดนึงแล้วก็เร่งก็ไม่ได้แบบว่ารู้สึกว่ามันดึงแรงนะครับเพราะว่าคันนี้218แรงม้านะแล้ววันนี้เราบรรทุกน้ำหนักมาด้วย200กิโลกรัมนะครับทีนี้มาดูในโหมดคัสตอมพอเราเลือกมาโหมดคัสตอมนะครับเราต้องกดอีก1ทีเขาถึงจะมีเมนูขึ้นมาให้เราเซตค่าที่ต้องการนะครับเนี่ย acceleration regenerative braking แล้วก็ steering mode นะครับเราลองเลือก regen เป็น standard เนี่ยจะ regen ประมาณ52กิโลวัตต์นะครับถ้าเป็น low เนี่ย regen ประมาณไม่เกิน15กิโลวัตต์แล้วก็ strong เนี่ยจะอยู่ประมาณ73ถึง76กิโลวัตต์ทีนี้เดี๋ยวผมลองในโหมด strong นะครับเดี๋ยวผมจะลองดูการ regen รถข้างหลังก็โล่งพอดีเดี๋ยวจะลองเหยียบเบรกดูนะครับว่าค่า regen จะขึ้นไปสักเท่าไหร่ข้างหลังไม่ได้มีรถตามมาใกล้ๆนะครับเอาสักความเร็ว120แล้วเราก็ค่อยๆแตะเบรกลงไปก็ขึ้นอยู่ประมาณ76ถึง78กิโลวัตต์นะครับอาจจะต้องไปลองช่วงที่เป็นทางลงเขาลงเนินช่วงลำปางนะครับลองดูอีกทีว่ามันจะขึ้นไปได้สูงสุดสักเท่าไหร่ส่วนด้านล่างสุดก็เป็นการปรับพวงมาลัยนะครับที่ผมขับมาก่อนหน้านี้ก็ขับในโหมด Comfort ก็รู้สึกว่าโอเคนะครับไม่ได้รู้สึกว่ามันเบาเกินไปเพราะว่าพอเราขับที่ความเร็วสูงขึ้นมาเนี่ยเขาก็ปรับน้ำหนักของพวงมาลัยให้มันไม่ได้เบาจนเกินไปนะครับเทียบในโหมด Sport เทียบกับ Comfort เลยผมรู้สึกว่ามันต่างกันไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นะครับรวมถึงเดี๋ยวดูระยะฟรีนะครับอันนี้มีอะไรโยกไปมามันไม่ได้ตามนะครับแล้วก็กลับมาในโหมด Sport ก็ต่างกันไม่เยอะนะครับสำหรับ Steering Mode ใน
คอมฟอร์ตแล้วก็สปอร์ตแต่โดยรวมเนี่ยน้ำหนักพวงมาลัยก็ถือว่าโอเคตั้งแต่โหมดคอมฟอร์ตแล้วนะครับถัดมาที่เป็น One Pedal Mode เนี่ยเราก็ไม่สามารถเปิดได้นะครับที่ผมทำให้ดูตั้งแต่ช่วงที่อยู่กรุงเทพนะครับแล้วก็ถ้าเราเปิด One Pedal Mode เราจะไม่สามารถเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้เลยนะครับอันนี้ก็แปลกดีนะครับดูแสงสว่างไฟหน้าของคันนี้นะครับและตอนนี้ไฟสูงออโต้ก็เปิดขึ้นมาด้วยนะครับคือพอมีไฟสูงเข้ามาด้วยเนี่ยผมว่ารถคันนี้ไฟหน้าเขาสว่างดีมากเลยนะครับแต่พอเป็นไฟต่ำเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาเซตมุมก้มเงยของโคมไฟหน้ามาต่ำไปนิดนึงนะครับมันไม่ได้ถึงกับต่ำมากแต่ถ้ามันยกสูงกว่านี้อีกนิดนึงเนี่ยระยะจะพอดีเลยตัวนี้คิดว่าสามารถปรับแก้ได้ที่โคมนะครับสำหรับมุมก้มเงยของไฟหน้าเนี่ยเราสามารถปรับได้ในเมนู Lighting นะครับซึ่งตอนนี้ผมปรับให้มันเงยสุดแล้วนะครับมันก็ยังรู้สึกว่ามันใกล้ตัวรถไปหน่อยนะครับเราอาจจะต้องไปปรับแก้ที่โคมให้มันเงยขึ้นอีกนิดนึงนะครับทีนี้ผมจะลองปรับให้ดูนะครับว่าถ้าเราให้โคมเนี่ยก้มลงมาสุดมันจะเหลือเท่าไหร่นะครับอันนี้ใกล้ลดลงมากเลยนะครับแล้วก็ปรับขึ้นไปที่ระดับ0ปรับได้5ระดับนะครับ0ถึง4ที่เห็นอยู่ตอนนี้จะเป็นระดับ0แสงสว่างที่ส่องออกไปด้านข้างเนี่ยมุมก็กำลังโอเคนะครับเราก็เห็นออกไปถึงด้านข้างทางแล้วก็ก่อนหน้านี้ที่ผมลองใช้งานมาเนี่ยตัวไฟสูงออโต้ก็จะมีบางช่วงเหมือนกันนะครับที่เขาเห็นท้ายรถบรรทุกแต่ว่าก็เปิดไฟสูงขึ้นมาเราต้องคอยปิดในบางจังหวะเหมือนกันนะครับส่วนถ้าเป็นรถที่สวนมาฝั่งตรงข้ามเนี่ยอันเนี้ยเขาปิดลงได้เร็วอยู่นะครับยังไม่เห็นช่วงที่ว่าเปิดค้างแล้วก็ส่องไปหารถที่สวนมาแต่จะมีช่วงที่ขับมาถนนมืดๆเจอรถบรรทุกอยู่ไกลๆแต่เขาเปิดไฟสูงขึ้นมาค้างไว้นะครับมาถึงปั๊ม PT ที่เถิดแล้วนะครับระยะทางที่ขับมาก็100กิโลเมตรพอดีนะบนหน้าจอขึ้น 509.6 กิโลเมตรนะครับตอนที่เราชาร์จล่าสุดเนี่ยก็409กิโลเมตรก็ประมาณนะครับ100กิโลเมตรแบตเตอรี่เหลือ 50% นะครับเรามาดูระยะทางที่ขับมา 99.7 กิโลเมตรนะครับจากการชาร์จครั้งล่าสุดค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานก็อยู่ที่ 19.5 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับก็เท่ากันกับช่วงที่เราขับก่อนหน้านี้นะถ้าเราใช้ความเร็วไม่เกิน120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยที่ผมขับมาก็จะอยู่110 120เป็นหลักนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ 1% เนี่ยจะวิ่งได้ประมาณ 3-3.3 กิโลเมตรนะครับอันนี้เราก็รู้แล้วถ้าเราใช้ความเร็วไม่เกิน120เนี่ยคำนวณง่ายๆเลยนะครับว่าแบตเตอรี่ 1% ได้ประมาณ3กิโลเมตรทีนี้เราจะต้องวิ่งไปอีก173กิโลเมตรและแบตเตอรี่เรามีอยู่ 50% นะครับมันก็จะไม่พอถ้าเราคำนวณดูนะครับเราจะไปอีก173กิโลเมตรอย่างน้อยต้องมีแบตเตอรี่ 60% นะครับเอา3คูณ60เนี่ยก็จะได้180ทีนี้เราก็ต้องเผื่อไว้นิดนึงนะครับก็อาจจะชาร์จขึ้นไปสัก 70% นะครับจากแบตเตอรี่ 50% คิดว่าไม่น่าจะใช้เวลานานนะเพราะว่าเราชาร์จจาก50ไปถึง70ก็จะรับกำลังไฟได้ที่89กิโลวัตต์ตลอดนะครับชาร์จอีกแค่ 20% เองอุณหภูมิภายนอกตอนนี้อยู่ที่26องศานะครับเราเริ่มชาร์จจากแบตเตอรี่ 50% นะครับตอนนี้ชาร์จมาแล้ว42วินาทีแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 52% เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับว่าเราชาร์จถึง 70% เนี่ยมันใช้เวลาสักประมาณเท่าไหร่ถ้ามันไม่ได้นานเกินไปอาจจะชาร์จไปถึง 80% ก็ได้เราเผื่อแบตไว้หน่อยนะครับแล้วก็ไปถึงที่โรงแรมชาร์จ AC จนถึงเช้าก็เต็ม 100% พอดีนะครับใช้เวลาชาร์จไม่ถึง5นาทีได้แบตเตอรี่มา 10% นะครับงั้นผมว่าเราชาร์จสัก15นาทีมันก็จะได้แบต 80% พอดีถ้าอย่างนั้นเราชาร์จไป 80% เลยก็ได้นะครับมันก็ไม่ได้ใช้เวลานานมากนะใช้เวลาแค่ประมาณ5นาทีเราก็ได้แบตเพิ่มมา 10% นะครับสำหรับช่วงที่เราชาร์จตั้งแต่20ถึง 80% เพราะว่าเรารู้แล้วว่ารถจะรับกำลังไฟได้สูงสุดถึง89กิโลวัตต์แล้วก็เราจะได้ดูด้วยนะครับรอบเนี้ยว่าพอมันถึง 80%มันจะลดลงไปเหลือ48กิโลวัตต์เหมือนก่อนหน้านี้หรือเปล่าเพราะว่าคราวเนี้ยเราเริ่มชาร์จมาจาก 50% อุณหภูมิแบตมันก็ไม่น่าจะสูงเกินไปนะครับช่วงที่ไปถึง 80% เนี่ยใช้เวลาชาร์จมาเกือบ15นาทีนะครับจากแบตเตอรี่50ขึ้นมา 80% โอเคอันนี้ก็คือเหมือนเดิมแล้วนะครับพอ 80% เนี่ย
กำลังไฟจะลดเหลือ48กิโลวัตต์อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างช้าแล้วนะครับสำหรับ48กิโลวัตต์ใช้เวลาชาร์จไปทั้งหมด15นาทีนะครับได้แบตกลับมา 80% แล้วจริงๆก็ถือว่าไม่ได้ช้านะครับใช้เวลาประมาณ5นาทีสำหรับแบตเตอรี่ 10% ถ้าสมมุติอีกหน่อยเนี่ยจุดชาร์จมันเยอะจริงๆใช่ไหมครับแล้วเราอาจจะชาร์จในช่วง 30-80%เพิ่มขึ้นมา 50% นะครับเอา55ก็ใช้เวลา25นาทีนะครับถ้าเราชาร์จจาก 30-80% จริงๆสเปคเขาเคลมว่า30นาทีด้วยนะครับเพราะว่าเขาเคลมที่84กิโลวัตต์อันนี้พอเราชาร์จจริงเนี่ยมันจะได้88-89กิโลวัตต์เลยนะครับแล้วก็ถ้าเราขับที่ความเร็ว110-120เนี่ยแบตเตอรี่ 1% มันจะวิ่งได้ประมาณ 3.2-3.3 กิโลเมตรก็แปลว่าเราแวะชาร์จ5นาทีเราจะวิ่งได้ประมาณ33กิโลเมตรนะครับลองใช้งาน Adaptive Cruise Control และ Centering ช่วงกลางคืนนะครับข้างหน้านี้เดี๋ยวจะมีโค้งด้วยนะวิธีเปิดใช้งานนะครับเรากดที่ก้านเกียร์ลงไป2ครั้งตัว ACC แล้วก็ LCC จะเปิดใช้งานนะครับเดี๋ยวผมใช้ความเร็วสัก100กิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อนนะครับลองดูโค้งแรกนี้ก่อนนะครับที่ความเร็ว100แล้วก็โค้งแบบกว้างๆนี่ยังพอไปได้นะครับแต่ว่าเมื่อกี้เวลาที่โค้งเสร็จเนี่ยมันโค้งขวาใช่ไหมครับแล้วมันมีอาการไปชิดทางด้านซ้ายหลังจากที่ออกโค้งแล้วนะครับเดี๋ยวเราดูตรงโค้งข้างหน้านี้อีกทีนะอันนี้โค้งมากกว่าเดิมนะมันจะเป็นอาการแบบพอโค้งมันจะไปชิดเส้นเลนทางซ้ายก่อนนะครับแล้วตัวรถก็จะกลับเข้ามาหาเส้นเลนที่อยู่ทางด้านขวาเดี๋ยวดูตรงพ้นโค้งตรงนี้เนี่ยหน้ามันจะทิ่มเข้ามาหาเส้นเลนอีกฝั่งหนึ่งนะครับทำให้เวลาที่มันออกโค้งเนี่ยมันอันตรายนะครับตอนนี้ผมเป็นคนเลี้ยวเขาก็จะยกเลิกระบบไปชั่วคราวกลับมาทำงานนะครับก็จะมีเสียงแบบนี้ทีนี้ดูตรงจุดกลับรถนะครับก่อนหน้านี้ที่ลองมาเวลาที่ผ่านจุดกลับรถเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรนะครับเนี่ยไม่ได้มีอาการแบบเป๋ออกขวาช่วงทางตรงที่ใช้งานมาตั้งแต่ช่วงบ่ายๆเนี่ยขับช่วงถนนเอเชียมีรถบรรทุกขับใกล้ๆตรงเส้นกลางเลนก็ไม่มีอาการที่ว่าขับมาเร็วๆแล้วมาเบรกเพราะว่าเห็นรถทางซ้ายนะครับอันนี้ไม่ค่อยเจอนะอาการที่ไม่ค่อยจะโอเคก็คือเวลาที่รถเขาโค้งให้เนี่ยแล้วช่วงที่พ้นโค้งกลายเป็นว่ารถมันยังเลี้ยวไปอีกทางต่อนะครับลองดูโค้งข้างหน้านี้อีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ไฟสูงออโต้ก็เปิดขึ้นมาด้วยเนี่ยพอมีรถมาเลนตรงข้ามเขาก็ปิดลงนะครับเนี่ยอาการเป็นอย่างนี้เลยนะครับคือพอเข้าโค้งแล้วพอรถกลับเข้ามาอยู่กลางเลนมันก็จะไปอีกทางหนึ่งแล้วมันข้ามเลนมาเลยนะครับไม่มีการดึงกลับเลยนะตอนนี้ไม่มีรถมาข้างหลังนะครับดูโค้งซ้ายตรงนี้อีกสักหน่อยดูนะครับข้างหน้าเจอโค้งขวาต่อเนี่ยครับมันจะเข้าไปหาตรงกลางเนี่ยแล้วก็เวียงกลับมาอีกทางหนึ่งเป็นเหมือนแบบเอียงไปมานะครับก็แปลว่าช่วงโค้งเนี่ยไม่เหมาะกับการใช้ตัวเลนเซนเตอร์ลิงนี้เลยนะครับไม่แน่ใจว่าถ้าเขาอัปเดตซอฟต์แวร์มาใหม่เนี่ยมันน่าจะพอแก้ตรงจุดนี้ได้หรือเปล่าเพราะทางตรงหรือเวลาที่เราเจอรถบรรทุกแบบเนี้ยอันเนี้ยเขาก็ขับใกล้เลนกลางนะครับห่างไปนิดนึงแล้วอันเนี้ยไม่มีเรื่องการชะลอเบรกแบบกระทันหันนะครับเมื่อกี้รู้สึกว่าไฟสูงออโต้ปิดลงช้าไปนิดนึงมันส่องไปฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็ช่วงนี้มันมีควันเยอะด้วยแหละน้ำหนักรวมอยู่ที่ 2,370 กิโลกรัมน้ำหนักตัวรถเปล่าๆจะอยู่ที่ 1,995 กิโลกรัมนะครับมาถึงโรงแรมที่พักแล้วนะครับแบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 25% ใช้ไปทั้งหมด 55% นะครับ
วันนี้จุดชาร์จทั้งหมดยังโล่งอยู่นะครับทั้งหมด6หัวชาร์จมาถึงแบตเตอรี่เราเหลือ 25% นะครับแล้วก็มาดูที่ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับระยะทางที่ขับมาวันนี้680กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 18.1 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับทีนี้ถ้าเราจะคำนวณหาว่าเราใช้ไฟไปเท่าไหร่เราก็เอา 18.1 เนี่ยคูณกับ 6.8 ได้เลยนะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นต่อ100กิโลเมตรก็จะได้123หน่วยนะครับไฟที่ใช้ไปหรือ123กิโลวัตต์อเวอร์ถ้าเราต้องการรู้ว่าที่เราขับมาวันนี้ค่าไฟมันประมาณสักเท่าไหร่นะครับก็เอา123หน่วยเมื่อกี้นี้นะครับคูณกับค่าไฟอาจจะเป็นของ Elex ก็ได้คูณกันก็จะได้ออกมา923บาทพอหารกับระยะทางที่เราวิ่งมา680กิโลเมตรก็จะได้กิโลเมตรละ 1.35 บาทนะครับจริงๆแล้วช่วง300กิโลเมตรแรกเนี่ยเราชาร์จมาจากบ้านถ้าคำนวณจริงๆเนี่ยมันก็จะถูกกว่านี้หน่อยนะครับเพราะว่าที่ผมคำนวณให้ดูเมื่อกี้เนี่ยเอาปริมาณไฟที่เราใช้ไปทั้งหมดวันนี้คูณกับราคาค่าชาร์จของ Elex by EGAT ที่ 7.5 บาทเนี่ยมันก็จะสูงหน่อยนะครับแต่ถ้าใครเดินทางแล้วเดินทางช่วงเวลา off peak ชาร์จกับตู้ของ EV Station เนี่ยมันก็เหลือหน่วยละ6 บาทกว่าๆก็จะถูกลงนะครับวันนี้เราใช้เวลาชาร์จรวมทั้งหมดไป1ชั่วโมงกับอีก3นาทีนะครับที่แรกชาร์จ25นาทีถัดมาชาร์จ23นาทีแล้วก็จุดสุดท้ายเนี่ยที่เถิดเราชาร์จไป15นาทีนะครับแล้วก็ขับมาถึงที่เชียงใหม่แบตเตอรี่เหลือ 25% แล้วก็ช่วงหลังเนี่ยที่ขับจะใช้ความเร็ว110เรียกว่า120ซะส่วนใหญ่เลยนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยถ้าเราดูจาก last charge เนี่ยอยู่ประมาณ 20.9 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรอันนี้มันเป็นขับแบบใช้110แล้วก็ขึ้นเขาขึ้นเนินต่างๆด้วยนะครับมันก็จะกินไฟมากสักหน่อยวันนี้ชาร์จอยู่คันเดียวเลยนะครับแล้วก็เราเสียบชาร์จ AC สำหรับคันนี้ชาร์จ AC จะอยู่ประมาณ6กิโลวัตต์กว่าๆนะครับแล้วก็เราสามารถดูได้จากในแอปอันนี้ผมจะลองซูมให้ดูจากด้านนอกรถนะครับจากแบตเตอรี่ 25% เนี่ยเราจะใช้เวลาชาร์จ8ชั่วโมง45นาทีนะครับสำหรับชาร์จเต็ม 100% เดี๋ยวลองกดดูในแอปนะครับเรากดที่ตรงนี้ถ้าหน้าแรกของแอปเนี่ยเขาจะบอกว่าแบตที่เรามีอยู่วิ่งได้อีก126กิโลเมตรแต่ยังไม่ได้บอกเปอร์เซ็นต์นะครับต้องกดเข้าไปตรงนี้แต่ว่าตรงนี้มีบอกนะครับว่าเราจะชาร์จอีก8ชั่วโมงเพื่อที่แบตจะเต็ม 100% กดเข้าไปดูตรงนี้นะครับตอนนี้เราชาร์จอยู่ที่กำลังไฟ 6.5 กิโลวัตต์อันนี้จะต้องเป็นตอนที่เราดับเครื่องแล้วก็ล็อกรถนะครับถึงมันจะชาร์จได้แรงสุดถ้าเราอยู่บนรถด้วยเนี่ยมันจะชาร์จอยู่ประมาณ6กิโลวัตต์นะครับเพราะว่าเปิดตัวพัดลมแอร์แล้วก็เปิดพวกจอต่างๆนะครับสามารถเซตผ่านแอปได้เลยนะครับว่าจะให้ชาร์จแบตมาแค่ 90% หรือว่าจะชาร์จไปที่ 100% วันนี้เราจะพาขับขึ้นดอยอ่างขางนะครับเราชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100% มาจากที่เชียงใหม่มาถึงจุดเนี้ยแบตเตอรี่เหลือประมาณ 60% นะครับแล้วก็เดี๋ยวลองดูนะทั้งขับขึ้นทดสอบบนดอยอ่างขางแล้วก็ขับลงมาดูว่าแบตจะเหลือเท่าไหร่นะครับแล้วดูว่ามันจะสามารถกลับถึงที่เชียงใหม่โดยที่ไม่ต้องแวะชาร์จได้หรือเปล่านะครับนอกจากนั้นเราก็จะได้ดูช่วงที่ขับขึ้นนะครับว่าคันเนี้ยขับขนปูนขึ้นดอยอ่างขางเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับแบตเราเหลือ 58% นะครับเมื่อกี้บอกว่าเหลือ 60% คือตอนที่เลี้ยวเข้ามานะครับแล้วก็สำหรับแบตเตอรี่ 58% เนี่ยบนหน้าจอคนขับระยะทางเหลือ275กิโลเมตรนะครับเราขับมาจากเชียงใหม่ระยะทาง 139.6 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 15.9 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับที่ current trip นะครับถ้าเราดับเครื่องแล้วก็ล็อกรถมันจะรีเซ็ตใหม่นะครับเมื่อกี้ผมก็กดดับเครื่องที่จุดนี้พอดีเราก็จะได้ดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับตั้งแต่ขับขึ้นจนขับลงถ้าไม่เผลอไปรีเซ็ตมันก่อนนะครับส่วน Trip A ก็เป็นระยะทางเริ่มต้นที่เดียวกันกับ Last Charge นะครับเป็นจุดเดียวกันทีนี้เวลาที่เราดับเครื่องแล้วกลับมาขับใหม่นะครับที่ผมบอกไปเราจะต้องมาปิดพวก ADAS นะครับเนี่ยอันนี้เตือน Speed Limit ก็ต้องปิดใหม่ทุกครั้งแล้วก็พวก Lane Keep นะครับพวกนี้ต้องปิดทั้งหมดเลยไม่งั้นมันก็จะเตือนยิ่งเราขับโค้งเยอะๆแบบนี้แล้วเราขับชิดกับเส้นจราจรเนี่ยมันจะร้องเตือนอยู่เรื่อยๆนะครับโหมดการขับขี่มันจะกลับไปอยู่ที่ Eco นะครับอันนี้ผมจะตั้งเป็น Custom ไว้
ตอนที่เราขับขึ้นเนี่ยผมจะตั้ง acceleration เนี่ยให้เป็นเหมือนโหมดสปอร์ตนะครับไว้ที่ robust แล้วก็ regen ตั้งไว้เป็นต่ำสุดในตอนที่เราขับขึ้นเราไม่จำเป็นต้องใช้ regen strong นะครับส่วนตัวพวงมาลัยก็แล้วแต่ชอบนะครับผมจะตั้งเป็นสปอร์ตไว้ก่อนเพราะว่าถ้าเราไปใช้โหมดสปอร์ตเนี่ยมันจะใช้ regen เป็น strong นะครับเดี๋ยวเราค่อยตั้ง regen เป็น strong ตอนที่ขับลงข้างหน้าเราจะเริ่มขับขึ้นเนินแล้วนะครับตอนนี้ขับมาในโหมดคัสตอมแล้วก็ตั้งไว้เหมือนในโหมดสปอร์ตนะครับสำหรับอัตราเร่งแล้วก็ผมเปิดออโต้โฮไว้ด้วยนะครับตอนนี้เราจะลองหยุดบริเวณเนินนะครับดูว่าหากหยุดรถบริเวณเนินชันเนี่ยจะมีอาการยังไงบ้างนะครับถ้าเราเปิดออโต้โฮไว้รถหยุดให้นะครับเวลาเราหยุดบนเนินแต่ไม่มีออโต้โฮขึ้นนะหยุดแบบนิ่งสนิทเลยนะหยุดแบบนิ่งสนิทเมื่อกี้เสียงปูนมันสไลด์ตกนะครับเดี๋ยวผมลองปิดออโต้โฮแล้วดูอีกครั้งหนึ่งว่ามันเกี่ยวกับออโต้โฮหรือเปล่าหรือว่ารถเขาทำงานแบบนี้อยู่แล้วนะครับลองดูตรงเนินนี้อีกทีนึงหยุดกลางทางลาดชันเขาหยุดอยู่กับที่ให้เลยนะครับนิ่งสนิทแล้วก็หยุดแบบสมูทเลยนะสมมุติว่าเวลาเราขับในกรุงเทพขับขึ้นสะพานแขวนหรือสะพานที่สูงๆแล้วรถติดเนี่ยก็ไม่น่าห่วงนะครับรถจะไม่ไหลถอยหลังหรือเวลาขึ้นห้างก็เหมือนกันนะครับอันนี้ผมเซตไว้ในโหมด ADAS นะครับเมื่อวานที่ตอนแรกก็สงสัยเนี่ยมันจะมี Image Assist ก็คือเวลาที่รถเขารู้ว่าขึ้นทางชันเขาจะเปิดกล้อง360องศาขึ้นมานะครับทีนี้ผมลองปิดดูละวันนี้ไม่มีรถตามมาด้านหลังนะครับผมจะลองกดผมจะลองหยุดดูอีกทีนะครับตอนนี้เราบิดตัวที่เป็น Image Assist ไปแล้วก็ไม่มีรูปขึ้นมานะเพราะว่าตอนนี้จะให้ดูเมนูบนหน้ารถนะครับพอเขาจับได้ว่าตรงนี้เป็นทางชันก็จะเปิดกล้องรอบคันขึ้นมาให้เผื่อว่าเราไปขึ้นทางชันในจุดที่มันแคบๆนะครับจะได้เห็นรอบๆตัวรถเราหรือว่าขอบถนนบางที่อย่างเช่นเลอตอนะครับมันก็จะเป็นขอบซีเมนต์เลยนะครับถ้าขับชิดขอบมากล้อก็จะไปคูดกับขอบนะครับเมื่อกี้เราก็หยุดออกตัวทางชันหลายทีเหมือนกันนะอันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับตอนแตะคันเร่งออกตัวแตะเบาๆก็เคลื่อนตัวขึ้นมาได้เลยนะช่วงที่ขับมาทางเชียงดาวมันจะมีต้องเร่งแซงบางจุดมันก็เป็นเนินนะครับผมรู้สึกว่าเวลาเราจะเร่งแซงจะต้องกดคันเร่งลึกสักหน่อยสำหรับคันนี้แบบที่บรรทุกน้ำหนักมาด้วย200กิโลกรัมนี้นะครับแต่พอเรามาหยุดตรงทางชันก็ทำได้ดีกว่าที่ผมคิดไว้นะตอนแรกผมยังคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปขึ้นอ่างขางนี่มันจะต้องเหยียบลึกๆเลยหรือเปล่าเมื่อกี้ก็ยังเหยียบคันเร่งยังไม่ถึง 50% นะครับในส่วนของช่วงล่างคันนี้ผมว่าเซตมากำลังดีเลยนะครับหนึบกระชับดีถ้าเราขับต่างจังหวัดเนี่ยที่เป็นถนนเรียบๆนะครับขับสนุกดีเลยนะครับเข้าโค้งกว้างๆแบบนี้โอเคนะแต่ถ้าเป็นโค้งแบบช่วงเชียงดาวที่มันจะหักโค้งไปมาเยอะๆหน่อยด้วยความที่มันเป็นรถที่กาวเคลียร์แลนซ์สูงสักหน่อยนะครับประมาณ18เซนเนี่ยบางทีมันก็จะรู้สึกถึงอาการโครงบ้างนะครับถ้าเนี่ยเป็นโค้งแบบนี้นะครับแบบนี้ยังไม่เท่าไหร่นะโค้งแบบอย่างข้างหน้าเนี่ยแล้วเราใส่โค้งมาแรงๆกว่านี้นะครับมันจะรู้สึกถึงอาการโค้งของรถไปอีกนิดนึงนะครับแต่โดยรวมถือว่าเซ็ตช่วงล่างมาดีเลยนะครับขับมาวันนี้ไม่เมาด้วยนะสำหรับคนขับนะครับข่าวก่อนขับSea Lion 7 Premium มานะครับรู้สึกมีอาการมึนเล็กน้อยสำหรับคนขับนะครับคนนั่งคนนอนเรียกว่าคนนอนหรือเปล่า มันก็ต้องทดสอบทั้งตอนนั่งแล้วก็ตอนนอนตามสถานการณ์จริงใครเขานั่งอย่างเดียวกันไม่มีงั้นก็แสดงว่าถือว่านอนสบายนะหลับมาได้ยาวๆคันนี้เบาะเขาก็นุ่มดีนะคะเสียดายนิดนึงก็คือเบาะที่นั่งด้านหน้าของผู้โดยสารเนี่ยเขาไม่สามารถ
ปรับระดับสูงต่ำของเบาะได้นะคะ เนื่องจากเป็นคนตัวเล็กนะสูง152เซนเนี่ยเบาะสูงไปนิดนึงก็คือส้นเท้าเกือบจะเหยียบแบบเขาเรียกอะไรเวลานั่งเนี่ยเท้าเกือบลอยไงเกือบจะลอยใช่ก็คือเหมือนเรานั่งเก้าอี้สูงเกินไปแล้วขามันลอยอยู่นานๆมันก็จะเมื่อยใช่นั่งใกล้ๆก็ไม่เป็นไรแต่พอนั่งทางไกลก็จะเมื่อยง่ายนะคะก็เลยจะยกขาขึ้นมานั่งขัดสมาธิแทนนะเรื่องของดีไซน์เบาะนี่ก็รู้สึกว่าสอดรับกับสรีระอยู่หรือว่าโอเคเฮดเลสนี่ก็ปรับระดับสูงต่ำถอดออกได้อันนี้ก็ดีเลยอากาศภายนอกตอนนี้อยู่ที่30องศานะครับวันนี้ช่วงที่ขับมาก็ถือว่าค่อนข้างร้อนนะใช่แล้วก็รถเราไม่ได้ติดฟิล์มนะครับแดดเข้าเต็มช่วงนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วนะคะน้ำหนักรวมที่เราชั่งเมื่อคืนนะครับก็คือ 2,370 กิโลกรัมแล้วก็รถคันนี้แรงม้าอยู่ที่218แรงม้านะครับถ้าเอาไปเทียบกับอย่าง Ion V อันนั้นน่ะเขาจะไซส์เล็กกว่าหน่อยแล้วก็น้อยกว่าใช่แรงม้าก็น้อยกว่ากันอยู่10แรงม้าน้ำหนักถ้าจะไม่ผิดอาจจะเบากว่ากัน100กิโลนะครับทีนี้เราลองดูคันนี้บ้างนะ218แรงม้ากับน้ำหนัก 2.3 ตันนะครับข้างหน้ามีรถอยู่พอดีอาจจะต้องทิ้งห่างเขาเล็กน้อยถ้าเราจะทดสอบช่วงขึ้นทางชัน Ion V นี้เอามาขึ้นดอยอ่างขางผ่านนะคะใครกำลังสนใจรุ่นนั้นอยู่เนี่ยก็สามารถกดไปดูรีวิวรุ่นนั้นได้ด้วยเรามีทำคลิปรีวิวขับทางไกลแล้วก็ขึ้นดอยอ่างขางด้วยนะคะ Ion Vตอนนี้ก็อาจจะได้ยินเสียงถุงปูนนะครับถูกันไปมาช่วงนี้เป็นโค้งมองไม่เห็นข้างหน้าจริงๆถ้ามีโอกาสแซงได้ก็อาจจะทำให้เราขับขึ้นได้ดีกว่านี้นะดูตรงนี้หน่อยละกันเร่งแซงนะครับการเร่งแซงก็ถือว่าทำได้ไม่ยากนะครับช่วงที่เราแซงนี่ก็ถือว่าเป็นเนินอยู่ด้วยนิดนึงลองดูเสียงแตรสักหน่อยนะโอ้แตรดังดีมากนะครับคันนี้แล้วก็ลองหยุดตรงทางชันตรงนี้เราไม่ต้องเปิดออโต้โฮเลยนะรถเขาก็หยุดให้แล้วก็เร่งออกตัวนะครับจะต้องถ้าหยุดแล้วเร่งออกตัวตรงทางชันแบบนี้เราจะต้องเหยียบไปจนสุดเลยนะครับแต่มันจะไม่ได้พุ่งออกตัวสักเท่าไหร่พอเป็นทางชันแล้วแต่ถ้าเป็นรถไฟฟ้าพวก Dual Motor นะครับ2มอเตอร์ขับเคลื่อน4ล้อพวกนั้นทางชันนี้พุ่งออกได้ใกล้เคียงกับเวลาที่เราขับทางราบเลยนะครับแต่ถึงจะเป็นมอเตอร์เดี่ยวนะครับถ้าเราทำความเร็วขึ้นมาสัก 40-50 แล้วเนี่ยเวลาขึ้นทางชันแบบนี้มันจะไปได้เรื่อยๆเลยนะครับเวลาเราเติมคันเร่งไปเนี่ยมันก็จะพุ่งแล้วจะรู้สึกว่ามันช้าแค่ช่วงที่เราหยุดแล้วก็ออกตัวตรงเนินชันแบบนั้นนะครับช่วงล่างเซตมาโอเคเลยขับเข้าโค้งต่างๆแล้วก็เห็นไหมครับหน้าจอของคันนี้แบบว่าเซนซิทีฟมากเลยตัวเซ็นเซอร์ที่จับเรื่องแสงนะครับเขาเลยเปลี่ยนเป็นดาร์กโหมดแล้วเกือบลืมหยุดตรงทางชันตรงนี้สักทีนึงนะครับจะได้เท่าๆกันกับรถคันอื่นนี่หยุดออกตัวทางชันเหยียบสุดโอ้กำลังไฟบนหน้าจอตรงนี้ขึ้นไปสูงสุดเมื่อกี้ประมาณ180กว่ากิโลวัตต์นะครับ
เป็นโค้งตัว S ขึ้นไปแล้ว ไปเลยเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยต้องเหยียบมิดนะครับโอ้แต่ก็อย่างที่บอกนะครับถ้าความเร็วเกิน40ขึ้นไปแล้วเนี่ยมันจะพุ่งขึ้นที่ความเร็ว39 46 52 52ก็ไปแล้วครับถือว่าโอเคอยู่นะช่วงนี้รถไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะว่าเริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วถ้าเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับมาก็จะเริ่มรถเยอะหรือช่วงหน้าหนาวปลายปีรถก็จะเยอะหน่อยนะครับตอนนี้เข้าโค้งทีหนึ่งปูนก็สไลด์ไปมาอยู่ข้างหลังนะครับเมื่อกี้เหยียบอะไรนะไม่ก็อาจจะเป็นทางขรุขระเฉยตอนนี้ยังเร่งขึ้นได้สบายๆอยู่นะครับสำหรับคันนี้ไม่มีโปรไฟล์ในคาร์สแกนเนอร์นะครับเลยยังไม่สามารถดูความร้อนต่างๆได้โอ้โหตรงนี้ขึ้นแบบเนินชันมากๆนะครับก็ขึ้นได้สบายๆนะครับอาจจะต้องเหยียบคันเร่งลงไปลึกสักหน่อยแต่เมื่อกี้ก็จะเห็นว่าผมเข้าแบบในโค้งเลยนะครับซึ่งปกติถ้าเป็นรถที่เหมือนว่าจะแรงไม่พอเนี่ยเราจะต้องเข้าโค้งแบบกว้างๆสักหน่อยแต่ว่าตอนนี้มีรูปเต่าตัวเล็กๆขึ้นมาทางมุมด้านขวานะครับ เต่าตัวน้อยอ่ะใช่อยู่ตรงมุมนี้เลยเนี่ยสีส้มๆแต่ว่าตอนเนี้ยที่เหยียบคันเร่งนะครับก็ยังไปได้เรื่อยๆอยู่นะครับแสดงว่าเขามาเตือนตั้งแต่เนิ่นๆใช่เขาอาจจะเตือนไว้ก่อนซึ่งเราไม่รู้ว่าตอนนี้อุณหภูมิมอเตอร์กี่องศานะครับโอ้ตรงนั้นต้องระวังหินนะเวลาเราขึ้นอ่างขางช่วงแถวๆนี้นะครับหินที่เขาเอาไว้รองสำหรับรถที่ขึ้นไม่ไหวเนี่ยเราจะต้องจอดแถวๆตรงนี้ก่อนรูปเต่าขึ้นมาแป๊บเดียวก็หายไปแล้วนะครับเขาอาจคือเราไม่รู้ว่าเขาเซตอุณหภูมิไว้ที่เท่าไหร่เราให้มันขึ้นมาเตือนก่อนนะซึ่งเตือนเนิ่นๆนี่ดีนะคะคือตอนนี้ก็ยังมีพละกำลังในการขึ้นเขาอยู่แล้วก็รู้แล้วว่าเราจะต้องหาที่เพื่อพักหรือว่าหยุดการเหยียบบ่อยๆใช่จะทำให้มอเตอร์โอเวอร์ฮีทแต่ยังไม่เคยเห็นใช่แต่ยังไม่เคยเห็นคันไหนที่ระหว่างที่ขับขึ้นอยู่ขึ้นรูปเต่าแล้วก็สามารถยังหายไปเองได้ระหว่างที่เราไม่ได้จอดพักเลยนะเนี่ยหายไปแล้วก็ขึ้นเนินต่อได้เลยดีนะใช่คือเขาอาจจะแค่ขึ้นมาเตือนอย่างที่บอกเมื่อกี้ครับอุณหภูมิอาจจะยังไม่ได้แบบสูงมากก็ได้เราก็ไม่รู้เพราะว่าช่วงที่ผมขับขึ้นมาเมื่อกี้นะเวลาที่เหยียบคันเร่งมันยังไม่รู้สึกว่ากำลังมันหายไปเยอะนะครับเพราะว่าจะมีช่วงที่ผมก็ชะลอคันเร่งพอดีเนี่ยแล้วก็รูปเต่าไม่ขึ้นมาอีกเลยนะครับเพิ่งเคยเห็นกับคันนี้นะก็ถือว่าระบบระบายความร้อนเขาก็ถือว่าระบายความร้อนได้เร็วนะครับขนาดว่ารูปเต่าขึ้นมาก็หายไปแล้วนี่เราก็มากดขึ้นเนินต่อนะครับข้างหน้ามีมอไซค์พอดีก็เลยเร่งขึ้นแรงๆไม่ได้นะครับเนี่ยไม่มีรูปเต่าขึ้นมาอีกแล้วช่วงที่ผมพูดเมื่อกี้อาจจะขึ้นมา30วินาทีได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ละคันระบบระบายความร้อนก็แตกต่างกันไปนะครับคันนี้ที่เปิดดูด้านหน้าเนี่ยก็เห็นว่าชุดระบายความร้อนก็ดูใหญ่ดีอยู่นะครับก็น่าจะระบายความร้อนได้เร็วอันนี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วทีนี้อย่างเช่นคันนี้ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับมอเตอร์เดี่ยวเวลาที่ระบายความร้อนมันก็ต้องส่งพวกน้ำจากด้านหน้าไปถึงมอเตอร์ที่อยู่ด้านหลังก็อาจจะทำให้มีส่วนในการระบายความร้อนได้ช้าลงนิดนึงหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับเทียบกับรถที่มอเตอร์อยู่ด้านหน้าใช่ไหมระบบระบายความร้อนมันก็ระยะสั้นกว่านะครับระบายความร้อนอาจจะทำได้เร็วกว่าแต่อันนี้ก็ถึงจะเห็นเต่าขึ้นมาแป๊บเดียวแต่ก็ไม่มีปัญหานะครับขึ้นมาต่อเนื่องได้เลยโดยที่ไม่ต้องหยุดพักถึงแล้วร้อนเลยนะครับวันนี้แดดร้อนนะแต่อุณหภูมิภายนอกอยู่ที่25องศา
รู้สึกว่าขึ้นมาถึงเร็วจัง วันนี้รถโล่งด้วยมั้งไม่รู้เกี่ยวไหม ก็เกี่ยว ขึ้นมาแบบรู้สึก สมูทอยู่ โล่ง นะ ๆขึ้นมาสมูทนี่ก็เป็นประสบการณ์ใหม่นะครับที่เจอรูปเต่าขึ้น แต่รถก็ไปได้เรื่อยๆแล้วเขาก็สามารถคูลิ่งให้รูปเต่าหายไปแล้วเราก็ยังขึ้นต่อเนื่องมาได้นะครับช่วงที่รูปเต่าขึ้นอ่ะมันกำลังจะถึงจุดที่ถ้าเป็นคันที่ไม่ไหวอ่ะแถวนั้นอ่ะจะต้องจอดนะครับอันนี้พอผมก็พูดอยู่กลับไปมองอีกทีรูปเต่าหายไปแล้วตอนแรกยังลุ้นอยู่จะไหวไม่ไหวกลายเป็นว่าไม่มีปัญหานะครับขึ้นมาได้ถึงข้างบนเรียบร้อย ผ่านค่ะ ขึ้นมาถึงแบตเตอรี่เหลือ 42% นะครับเราขับขึ้นมาระยะทางน่าจะประมาณ14กิโลเมตรนะนี่ประมาณ 13.7 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่35กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับแล้วก็ระยะทางที่หายไปนะครับตอนก่อนเราจะขับขึ้นเนี่ยมีอยู่275อันนี้เหลือ198ก็หายไป77กิโลเมตรนะครับวัดอุณหภูมิจานเบรกก่อนที่จะลองขับลงนะครับจานเบรกหน้าขวาอันนี้โดนแดดอยู่ด้วยนะครับอยู่ประมาณ37องศาแล้วก็หลังขวานะครับหลังขวาอยู่ประมาณ34ถึง36อุณหภูมิภายนอกอยู่ที่25องศานะครับแล้วก็ทางด้านหลังซ้ายประมาณ35หน้าซ้ายนะครับหน้าซ้าย35ถึง36องศาในการขับลงครั้งแรกเนี่ยเราจะลองใช้ Hill Descent Control ให้ดูนะครับว่าถ้าลงด้วย Hill Descent Control เนี่ยอุณหภูมิจานเบรกมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับลองขับลงโดยใช้ Hill Descent Control นะครับจะอยู่ในเมนู Diving พอเลื่อนลงมาด้านล่างก็จะมีหัวข้อนี้นะครับ Hill Descent Control ถ้าเรากดตรงเครื่องหมายสัญลักษณ์นี้ก็จะมีข้อความขึ้นมาบอกนะครับว่าช่วยภาษาอังกฤษนะครับเขียน to assist the vehicle to go down steep hill smoothly ก็ตามคำอธิบายเลยนะครับก็คือ steep แบบที่มันลงชันมากๆนะครับถ้ามันเป็นทางถนนดำแบบเนี้ยสำหรับรถไฟฟ้าจริงๆเราใช้ Regen ลงได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราลองเปิดใช้ Hill Descent ให้ดูนะครับว่าถ้าลงด้วย Hill Descent Control เนี่ยอุณหภูมิจานเบรกจะเป็นยังไงนะครับผมกดเปิด Hill Descent แล้วนะครับแต่ว่าโอเคตอนนี้มีอาการที่เหมือนรถเบรกมาละสำหรับ Hill Descent Control เนี่ยนอกจากในเมนู Diving แล้วจะมีปุ่มลัดอยู่นี่อีกทีหนึ่งนะครับถ้าเราสไลด์ลงมาเขียนว่า HDC แล้วก็สัญลักษณ์ Hill Descent Control เนี่ยจะอยู่มุมซ้ายทางด้านบนสุดนะครับเป็นรูปรถกำลังลงทางชันนะครับแล้วก็ค่า Regen เนี่ยไม่ขึ้นเลยนะครับเป็น0ผมลองเร่งความเร็วถ้าเราเร่งความเร็วเกิน30เนี่ยที่35นะครับเมื่อกี้ผมเร่งความเร็วขึ้นไป36สัญลักษณ์ Hill Descent Control จะหายไปก็คือยกเลิกออกไปก่อนพอความเร็วตกลงมาที่35เนี่ยระบบกลับมาทำงานเองนะครับลองดู45นี่มันไหลลงเร็วแล้วถ้าเราเหยียบเบรกพอสัญลักษณ์ Hill Descent Control หายไปถ้าเราเหยียบเบรกนะครับระบบ Regen จะกลับมาทำงานตามปกตินะครับแต่ถ้าเป็นตอนเนี้ยความเร็วช้ากว่า23เรารู้สึกได้เลยว่าเขาตัด Regen ทิ้งออกไปแล้วความรู้สึกนี้มันจะเป็นความรู้สึกเหมือนเวลาที่เราเหยียบเบรกนะครับเพื่อชะลอความเร็วรถไว้รถจะไหลลงไปที่ความเร็ว19กิโลเมตรต่อชั่วโมงตัวระบบ Hill Descent Control ก็ตามที่เขาบอกนะครับเอาไว้เวลาที่เราลงทางชันมากๆทางที่มันเป็นอาจจะเป็นดินลูกรังอย่างนี้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่คุ้นชินกับรถแล้วเราไปลงทางที่เป็นทางดินมีพวกหินหรือเศษดินเยอะๆเราขับลงไปแรงๆแล้วเราไปเหยียบเบรกบางทีรถมันอาจจะถลายได้นะครับพอเป็น Hill Descent Control เนี่ยตัวระบบของรถเขาจะช่วยจัดการเรื่องของเบรกให้เรานะครับไม่ได้ปล่อยให้ไหลเร็วจนเกินไปนะคือบางคนไม่คุ้นชินเนี่ยรถอาจจะไหลลงไปเร็วๆแล้วไปเหยียบเบรกกระทันหันมันก็จะถลายนะครับแต่มันจะไม่เหมาะกับที่เราเอามาใช้กับทางที่เป็นถนนลาดยางแล้วก็ลงไกลๆอย่างนี้นะครับจานเบรกมันจะร้อน
ถ้าร้อนมากๆก็ทำให้เบรกเนี่ยมันเบรกไม่อยู่นะครับช่วงนี้ก็จะให้ Hill Descent Control ทำงานไปก่อนนะครับจะได้เห็นอุณหภูมิจานเบรกได้ชัดเจนนะครับข้างหลังมีรถมาพอดีช่วงนี้เราก็ชะลอไว้หน่อยให้เขาได้แซงไปนะครับตรงจุดนี้พอเป็นจุดที่ชันมากๆเนี่ยเขาปล่อยให้รถไหลลงที่ความเร็ว30กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับช่วงก่อนหน้าที่เราลองมันจะไหลลงที่ความเร็ว19ถึง20เดี๋ยวผมลองเพิ่มความเร็วดูอีกทีนะนี่35 40ปล่อยไหลแล้วก็ยกเลิกทีนี้ดูว่าระบบจะกลับมาทำงานตอนไหนที่ประมาณ35กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับที่ระบบจะกลับมาทำงานได้เราก็ลืมไปนะครับเวลาที่เราลงทางชันนานๆเนี่ยเราเปิดกระจกไว้ด้วยก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าจานเบรกมันร้อนมากๆแล้วเนี่ยเราจะได้กลิ่นเบรกเข้ามาในรถเลยนะครับตอนนี้อุณหภูมิภายนอกอยู่ที่27องศานะครับถ้าไม่โดนแดดเนี่ยก็อากาศวันนี้ก็เย็นดีนะครับบนดอยอ่างขางถ้าสัญลักษณ์ Hill Descent Control ขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยเราเหยียบเบรกไปรีเจนก็ไม่ทำงานนะครับพอผมเร่งความเร็วขึ้นมาเกิน40แล้วเหยียบเบรกใหม่อันนี้รีเจนจะทำงานได้โอ้พอเลี้ยวเข้าตรงเนี้ยได้กลิ่นเบรกมาแล้วนะครับน่าจะต้องมีระดับ100 กว่าก ลิ่นชัดมาก ใช่เขาถึงให้เราเปิดกระจกไว้นะครับถ้าเกิดโอ้โห ถ้าเกิดใช้โหมดนี้ อันนั้นมันฝุ่นหรือควัน เดี๋ยวไปวัดอุณหภูมิจานเบรกดูก่อนนะครับมันอาจจะเป็นกลิ่นผสมกันควันขึ้นเลยนะครับนี่เราลงมาแค่นิดเดียวเห็นไหมครับถ้ามาใช้ Hill Descent Control ลงทางชันแบบอ่างขางแบบนี้นี่เรายังลงไม่สุดนะครับเมื่อกี้ผมนึกว่าฝุ่นนะเพราะว่าวันเนี้ยพวกดินเนี่ยมันแห้งหมดแล้วพอโดนแดดผมก็นึกว่าฝุ่นหรือเปล่า ตอนจอดรถเสร็จเนี่ยแบบโอ้โหควันขึ้นมาเลยที่เบรกหน้าเนี่ยจะทำงานหนักกว่าทางล้อหลังนะครับเดี๋ยวเราจะวัดอุณหภูมิดูกันนะครับดูที่อุณหภูมิจานเบรกนะครับอุณหภูมิจานเบรกขึ้นไปถึงประมาณ180องศาที่ควันออกมาเนี่ยเพราะว่าที่ผ้าเบรกนะครับแต่ตอนนี้ประมาณจอดอยู่ประมาณ 1-2 นาทีควันก็หายไปแล้วนะครับอุณหภูมิก็ไม่ได้สูงมากนะอยู่ประมาณ180เหมือนคราวก่อนที่เราเอาCeylon 7มาเทสเนี่ยก็ประมาณ180นะครับแต่อันนั้นควันไม่ขึ้นอันนี้ควันขึ้นนะครับก็อยู่ที่ผ้าเบรกนะครับการทนความร้อนส่วนที่ล้อหลังเนี่ยจานเบรกจะอยู่ประมาณ115ถึง180องศานะครับแล้วก็มาดูที่ล้อหลังฝั่งซ้ายอุณหภูมิจานเบรกอยู่ที่146ถึง187องศาที่ล้อหน้าซ้ายอยู่ที่165ถึง190องศานะครับทีนี้ก็น่าจะพอเห็นภาพนะครับถ้าเราใช้ระบบ Hill Descent Control ลงทางชันยาวๆแบบเนี้ยจานเบรกมันจะร้อนนะครับเดี๋ยวเราขับขึ้นไปใหม่นะครับแล้วเดี๋ยวค่อยลงด้วยการใช้รีเจนอย่างเดียวนะครับจะได้เทียบดูนะครับว่าถ้าเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยเราใช้รีเจนอุณหภูมิจานเบรกมันจะเป็นยังไงถ้าเราเทียบกับ Hill Descent Control นะครับเพราะว่าบางท่านเนี่ยก็ไม่รู้นะเห็นว่าในรถมีระบบช่วยลงทางลาดชันมาให้แล้วเราเปิดใช้งานถ้าลงอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับลงมาไม่ได้ไกลมากเลยนะอุณหภูมิจานเบรกขึ้นไป180องศาแล้วก็ตอนที่ผมเห็นว่ามันคือควันจากเบรกนะครับผมก็นึกว่าเฮ้ยมันจะขึ้นไป 200-300 องศาหรือเปล่าเพราะว่าคราวก่อนที่เอาCeylon 7มามันก็180แต่ควันไม่ขึ้นอันนี้ก็เป็นที่ผ้าเบรกนะครับว่าแต่ละยี่ห้อก็อาจจะทนความร้อนได้ไม่เท่ากันสำหรับใครที่ขับทางเขาบ่อยๆเนี่ยก็อาจจะเลือกผ้าเบรกที่มันทนความร้อนได้สูงๆนะครับแต่พอเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยถ้าเราใช้รีเจนมันจะไม่ได้ใช้เบรกเยอะนะครับเดี๋ยวจะได้ดูในช่วงที่ขับลงด้วยการใช้
รีเจนนะครับอันนี้เราก็ลองเร่งขึ้นปื๊ดเหยียบสุดนะครับ180 กว่ากิโลวัตต์ที่การใช้พลังงานตรงนี้ช่วงที่เราขับขึ้นครั้งแรกอันนั้นก็คือเรามีการจอดทดสอบตามเนินชันหลายรอบด้วยนะครับมันก็อาจจะทำให้อุณหภูมิมอเตอร์เนี่ยสูงขึ้นนะที่เราเห็นรูปเต่าแต่ถ้าอย่างเช่นวันนี้เรามารถโล่งๆนะครับแล้วขับขึ้นมาเรื่อยๆความเร็ว 40-50 เนี่ยก็อาจจะไม่เจอเต่าก็ได้นะครับเพราะว่าไม่ได้มีการหยุดช่วงทางชันบ่อยๆแต่ที่ผมทดสอบให้ดูเนี่ยเราทดสอบเผื่อเวลาที่เรามาเที่ยวช่วงเทศกาลนะครับอันนั้นถ้ามันมีรถขึ้นอยู่เยอะๆแล้วมีรถขับช้าเราก็จะต้องหยุดแล้วก็ออกตัวใหม่หลายๆรอบก็จะได้พอรู้ว่าถ้าใช้คันนี้ขึ้นทางชันอย่างเช่นอ่างขางเนี่ยชันยาวๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ย 37% โอ้โหต้องลองดูนะครับว่าพอขับกลับลงไปแล้วเนี่ยแบตจะได้คืนมาสักเท่าไหร่แต่ส่วนใหญ่เท่าที่เราขับลงไปน่ะมันก็จะมาสัก 7-8% น่ะจะพอที่ขับกลับไปถึงเชียงใหม่หรือเปล่าเนี่ยอาจจะแบบใกล้เคียงนะเพราะว่าตอนมาถึงตรงทางเข้าปากทางนะครับที่จะมาอ่างขางเนี่ยเหลือ 60% คือถ้าลงไปแล้วเหลือ 40 ก็ยังพอลุ้นๆเพราะขากลับมันจะใช้แบตน้อยกว่าขามานะครับครับแล้วระหว่างทางก็มีแผ่น B อยู่ใช่ไหมก็มีสถานีชาร์จอยู่ที่ที่เชียงดาวเราไปแวะชาร์จที่เชียงดาวได้ระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะจอดรอให้อุณหภูมิจานเบรกลดลงก่อนนะครับแล้วค่อยขับลงแต่คนที่ขับมาแบบไม่ได้ทดสอบเนี่ยถ้าขับมาดอยอ่างขางแล้วก็ขับกลับเชียงใหม่ก็น่าจะแบตพอหรือเปล่าแต่ถ้าขับไปเที่ยวรอบๆอ่างขางด้วยไงถ้าแบตเหลือน้อยจริงๆก็แวะไปชาร์จที่เชียงดาวก่อนได้กดดูกล้องรอบคันนะครับเวลาที่เราจอดตรงนี้ขับขึ้นมาถึงด้านบนอุณหภูมิจานเบรกลดลงมาเหลือ100 ถึง 118 องศาแล้วนะครับเดี๋ยวดูว่าระหว่างที่เราจอดพักเนี่ยใช้เวลากี่นาทีสำหรับอุณหภูมิจานเบรกลงไปเหลือสักประมาณอาจจะไม่เกิน50องศาแถวๆนั้นนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยขับลงด้านหลังอยู่ที่64 ถึง 93ก็ถือว่าอุณหภูมิจานเบรกลดลงได้เร็วอยู่นะครับขับขึ้นมาแป๊บเดียวล้อหลังซ้ายนี่ก็ 70-80 องศาแล้วก็ล้อหน้าซ้ายนะครับ 84-112 นี่ก็ลดลงมาประมาณ 60-70 องศาแล้วนะครับสำหรับอุณหภูมิที่สูงสุดนะที่มันขึ้นไปเกือบ180ตอนนี้ลงมาเหลือ110นะครับระหว่างที่นั่งรออุณหภูมิจานเบรกเย็นนะครับเราก็ลองพับเบาะให้ดูนะคันนี้สามารถพับเบาะด้านหน้าทั้งฝั่งผู้โดยสารแล้วก็คนขับนะครับให้มาต่อกับเบาะด้านหลังแล้วก็นั่งชิลได้เลยนะครับนี่คนนี้ชิลรอแล้วครับส่วนผมนี่แบกของไปมาอยู่ พอพับมาแล้วเนี่ยมันกำลังพอดีเลยนะคะจะเห็นว่านั่งแล้วก็วางเหยียดเท้าได้สบายๆเลยอ่ะมันเป็นองศาที่พอเหมาะพอดีคือออกแบบมาดีมากพอพับเบาะ180องศาเสร็จเนี่ยมันเชื่อมต่อกันพอดีนะคะอันนี้เราถอด headrest ออกนะคะกระจกด้านบนนะครับที่บานใหญ่ๆเนี่ยทำให้เห็นวิวกว้างเลยนะทั้งเนี่ยพอดูอย่างนี้แบบรอบคันเลยนะครับข้างหน้าด้านข้างด้านบนไปจอดตามริมทะเลหรือว่าตามเขานะครับแล้วก็เรานั่งเปิดแอร์อยู่ในรถฟังเพลงเพราะๆแล้วก็ดูวิวไปด้วยนะครับ
นั่งเล่นชิลๆฟังเพลงไปด้วยเล่นมือถือไปด้วยนะคะก็รู้สึกว่าคันนี้เนี่ยเขาดีไซน์ตำแหน่งของเครื่องเสียงเนี่ยออกมาได้ดีเลยนะคือเวลาเราพับเบาะแล้วก็นั่งเล่นกันอะเสียงที่เราได้ยินเนี่ยก็มีความคมชัดแล้วก็กระหึ่มดีอันนี้มันเปิดหนังได้ด้วยปะ เมื่อกี้เชงถามว่าดูหนังได้หรือเปล่านะครับก็ดูได้นะครับแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มี Android Auto กับ Apple CarPlay นะครับเราสามารถดูผ่านเบราว์เซอร์ได้เลยเข้า YouTube นะครับเราก็อาจจะเปิดช่องหนังที่เราต้องการดูวันนี้เดี๋ยวพาไปเที่ยวกันนะครับกับช่อง CG Go สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง CG Go นะคะ อยู่กับช่อง CG Go อีกแล้วนะครับ ออสเตรียและข้างหลังเรานี้ก็คือเส้นทางที่ก๊อฟอยากจะเอารถ เนี่ยเราก็เปิดหนังที่เราอยากดูผ่านทาง YouTube ก่อนก็ได้นะครับระหว่างนี้ก็ Skogner High Alpine Road นะครับเสียงดีเลยนะครับสวยแล้วก็สูงที่สุดในประเทศออสเตรียเดี๋ยววันนี้เราจะพาขับขึ้นแล้วก็แวะชมวิวระหว่างทางตามจุดแวะพักต่างๆนะครับดูที่แผนที่กันนะครับนอกจากเมื่อกี้ที่ผมเปิดเบราว์เซอร์ให้ดูแล้วนะครับก็จะมีทั้ง TikTok มี Zoom 4Car ด้วยนะครับเมนูมันลงไปเร็วหน่อยนะครับผมต้องกดขึ้นมาให้ดูใหม่เราต้องขยับอยู่ตรงนี้มี Spotify มีแอป Amazon Music นะครับมีอันนี้ผมโหลดมาให้ดูหมดแล้วนะครับเท่าที่โหลดได้ตอนนี้แล้วก็เราสามารถประชุมออนไลน์นะครับในรถได้เลยเนี่ยมี Zoom 4Car มาให้ด้วย Wallpaper เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับนี่สไลด์ไปทางซ้ายหรือขวานะครับก็เปลี่ยน Wallpaper ได้เลยมีเป็นแบบไลฟ์นะครับก็คือภาพเขาจะขยับอยู่นิดนึงนะตอนนี้ผมลองเสียบอุปกรณ์ V2L นะครับมาที่หน้า Charging แล้วก็มาเมนู Vehicle to Load เราสามารถเซตได้นะครับว่าจะให้ใช้งาน V2L ได้จนถึงแบตเตอรี่เท่าไหร่เผื่อว่าเวลาที่เราไปแคมปิ้งเนี่ยอาจจะห่างไกลจุดชาร์จนะครับก็ต้องเผื่อแบตเตอรี่ให้วิ่งกลับไปจุดชาร์จพอนะครับด้านใต้เนี่ยก็มีเขียนบอกว่าเขาให้ใช้ V2L ได้ที่แบตเตอรี่ไม่ต่ำกว่า 20% นะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยเอาไว้กด Unlock V2L Connector ก็คือปลดตัว V2L ที่เราเสียบเข้าบริเวณช่องชาร์จนะครับคันนี้เวลาที่เราชาร์จแบตเตอรี่เหมือนกันถ้าเราจะปลดหัวชาร์จออกเนี่ยจะต้องมากดปลดล็อกที่บนหน้าจอรถนะครับแล้วก็จะมีเวลาให้60วินาทีที่จะต้องไปปลดถ้าเกิดไม่ทันเราต้องมากด Unlock ที่หน้าจอใหม่นะครับมันจะอยู่ด้านบนตรงมุมนี้หรือว่าถ้าเลื่อนลงมาครับมันจะมี Unlock แล้วก็หน้าจอคนขับก็จะโชว์เปอร์เซ็นต์แบตที่เหลือแล้วก็บอกว่าตอนเนี้ยdischarge อยู่ก็คือจ่ายกระแสไฟออกไปนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูตรงพอร์ตนะครับที่ผมเสียบตัวอุปกรณ์ V2L ไว้ตัวนี้เวลาที่เราไปแคมปิ้งนะครับผมไม่แน่ใจว่าของ Leaf เนี่ยเขามีแถมให้มาด้วยหรือเปล่าอันเนี้ยผมเอามาเองนะครับไม่ได้เป็นตัวที่แถมจากของทางแบรนด์นะครับเวลาที่เราไปแคมปิ้งจะใช้พวกอุปกรณ์ไฟฟ้า220โวลต์ก็สามารถดึงไฟจากตัวรถออกมาใช้ได้เลยนะครับลองกด Unlock ดูนะครับปึ๊บเนี่ยเขาจะมีเวลาให้เรา60วินาทีทีนี้ต้องรีบมาเอาตัวนี้ออกก่อนที่มันจะกลับไปล็อกเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็รีบมาถอดออกนะครับถ้าเกิน60วินาทีเนี่ยตัวล็อกมันจะล็อกกลับลงมาที่ตรงนี้นะครับเราก็จะดึงออกไม่ได้ตอนนี้จอดมาได้40นาทีแล้วนะครับมาดูอุณหภูมิจานเบรกนะครับอยู่ประมาณ 40-50 องศาสำหรับล้อหน้าขวาแล้วก็ล้อหลังขวา43นะครับล้อหลังซ้ายฝั่งเนี้ยจะไม่โดนแดดทำให้อุณหภูมิลดลงมาเหลือประมาณ30กว่าองศาทีนี้เราดูที่ล้อหน้าซ้ายนะครับคือฝั่งขวามันโดนแดดก็เลยอุณหภูมิสูงหน่อยพอฝั่งซ้ายเนี่ยก็อยู่ประมาณ40กว่าองศาแล้วนะครับที่ฝั่งขวาเนี่ยอยู่ที่50เพราะว่าจอดตากแดดนะครับคราวนี้จะขับลงโดยใช้ระบบรีเจนนะครับลงยาวๆไปถึงข้างล่างที่เราเริ่มต้นขึ้นมาเลยนะแบตเตอรี่เหลือ 35% นะครับระยะทางบนหน้าจอเหลือ168กิโลเมตรมาที่ driving mode ผมจะใช้ custom นะครับเพื่อที่ว่าระหว่างลงเนี่ยจะได้ลองปรับค่ารีเจนดูได้นะครับ low standard แล้วก็ strong เราลองที่ความเร็วต่ำๆดูก่อนนะครับสักไม่เกิน20กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ลองเหยียบเบรกก็เห็นค่ารีเจนขึ้นมานิดนึงนะครับ
เอาใหม่เมื่อกี้ผมปล่อยให้มันเกิน20ไปนะครับไม่มีรถตามมาเราเลยทดลองดูได้นะครับที่ความเร็วประมาณ10ก็คล้ายๆกันนะครับกับใน BYD ก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกันคือพอความเร็วมันต่ำเนี่ยมอเตอร์มันยังไม่สามารถรีเจนไฟเข้ามาได้นะครับมันก็เลยไม่ขึ้นเป็นค่ารีเจนต้องสักประมาณความเร็ว20ขึ้นมาถึง30เนี่ยตอนนี้เราตั้งรีเจนเป็นสตรองนะครับค่ารีเจนขึ้นมาประมาณ18กิโลวัตต์สำหรับที่ความเร็ว30แล้วเรากำลังลงทางชันอยู่ตอนนี้นะครับเพราะว่าที่ผมทดลองดูก่อนหน้านี้นะครับถ้าเราวิ่งบนทางราบเนี่ยทดสอบที่ความเร็ว80หรือ100ก็ได้ถ้าเป็น Regen Low เนี่ยค่า Regen จะอยู่ประมาณ10กว่ากิโลวัตต์แล้วก็ Regen Standard จะอยู่ประมาณ50กว่ากิโลวัตต์นะครับที่ Strong เนี่ยจะขึ้นไปถึง76กิโลวัตต์อย่างเช่นตอนนี้ก็ Regen ประมาณ15กิโลวัตต์ถ้าเป็นช่วงชันมากๆเนี่ยรถมันจะไหลแรงขึ้นเราก็เหยียบเบรกลงไปนะครับค่า Regen ก็จะเพิ่มขึ้นมาที่แถบเขียวๆบนหน้าจอตัวเลข Regen ตอนนี้อยู่ประมาณ40กว่ากิโลวัตต์นะครับตรงนี้เราก็ต้องเหยียบลึกสักหน่อยถ้ารถไหลเร็วขึ้นนะครับสำหรับคันนี้ตอนที่เราชาร์จแบตเต็ม 100% เนี่ยขับออกมาก็ยังรู้สึกถึงการรีเจนนะครับแบต 100% 99% เนี่ยการรีเจนก็รู้สึกได้เลยว่ามีอาการหน่วงที่ถือว่าแรงเหมือนกันสำหรับที่แบตเตอรี่99หรือว่า 100% นะครับช่วงประมาณ 98% เนี่ยจะรีเจนได้ประมาณสัก 30-40 กิโลวัตต์แล้วก็ค่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับพอต่ำกว่า 95% ลงมาแล้วเนี่ยก็จะรีเจนได้สูงสุดถึง70กว่ากิโลวัตต์ที่บอกไปตอนนี้ลดไหลลงเรื่อยๆแล้วก็ขนาดว่าตอนนี้รีเจนอยู่50กิโลวัตต์นะครับแต่ว่าความเร็วของรถเนี่ยเพิ่มขึ้นมาถึง50กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงผมเลยต้องเหยียบเบรกเพิ่มเข้าไปนะครับแล้วก็ค่ารีเจนเนี่ยก็จะแช่อยู่ประมาณ70กว่ากิโลวัตต์นะครับตอนนี้ถ้าเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยเราใช้ตัวระบบรีเจนนะครับเวลาที่ขับลงเขาไม่ต้องไปเปิด Hill Descent Control ถ้าเป็นการลงทางชันยาวๆแบบนี้นะครับดอยอ่างขางหรืออย่างดอยอินทนนท์ที่เราลงมาไกลๆเนี่ยถ้าลงด้วยความเร็วสูงแบบนี้นะครับสักประมาณ 30-50 เนี่ยถ้ามันเป็นช่วงที่ไม่ได้ชันมากจนเกินไปตัวรถก็จะใช้รีเจนเนี่ยเข้ามาหน่วงความเร็วให้เราได้เยอะช่วงนี้ก็อาจจะใช้ในเรื่องของเบรกเนี่ยน้อยอยู่นะครับแต่ถ้าเราลงที่ความเร็วต่ำๆสมมุติว่ารถเยอะๆแล้วเราลงที่ความเร็ว 20-30 คือถ้าตัวมอเตอร์รีเจนเขาชะลอความเร็วไว้ได้ไม่พอเนี่ยเขาก็จะใช้ระบบเบรกเข้ามาช่วยนะครับเวลาที่เราเหยียบเบรกลงไปเนี่ยตัวรถเขาก็จะเป็นคนจัดการนะครับว่าเขาจะเอามอเตอร์รีเจนมาหน่วงหรือว่าเอาเบรกเข้ามาใช้งานด้วยนะครับอย่างตอนที่เราลงอยู่ตอนนี้ไม่มีรถอยู่ข้างหน้าวันนี้ก็ถือว่าลงได้ที่ความเร็วสูงขึ้นมาหน่อยนะครับอยู่ที่ระดับ 30-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเดี๋ยวเราลงไปถึงเนี่ยเราก็จะวัดดูอุณหภูมิจานเบรกนะครับว่ามันจะอยู่ที่เท่าไหร่ก่อนลงเนี่ยเราวัดดูแล้วนะครับมันจะอยู่ประมาณไม่เกิน50องศาสำหรับล้อหน้าขวาที่โดนแดดนะครับนี่เราลงมาเรื่อยๆเจอรถคันด้านหน้าแล้วเมื่อกี้ผมก็ให้เขาขับลงมาก่อนนะครับเราขับลงมาแป๊บเดียวก็ตามทันแล้วคือถ้าเป็นรถน้ำมันเนี่ยก็จะต้องใช้พวก engine brake นะครับเพื่อที่จะชะลอความเร็วของตัวรถระหว่างที่ลงเขายาวๆถ้าเราไปใช้เบรกแตะเบรกบ่อยๆหรือกดเบรกแช่ลงมาเนี่ยเบรกมันก็จะร้อนนะครับจะคล้ายๆกับที่ผมทดสอบลงด้วย Hill Descent Control ให้ดูนะอันนั้นก็ทำให้เราได้เห็นนะครับว่าถ้าเราเลียเบรกกดเบรกแช่ลงเขายาวๆเนี่ยมันก็จะร้อนถ้าเป็นช่วงเทศกาลนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยยืนอยู่ตามจุดต่างๆเพื่อที่จะได้ดูว่าถ้ารถคันไหนเบรกร้อนเกินไปเขาก็จะให้จอดพักก่อนนะครับช่วงลงหนักๆอย่างนี้เราก็เว้นระยะห่างนิดนึงแล้วก็
กดเบรกลงไปนะครับตัวเลขก็จะเห็นอยู่ประมาณสัก40-50 กิโลวัตต์นะครับสำหรับการรีเจนนี่เดี๋ยวผมเว้นระยะห่างกับคันหน้านิดนึงนะครับคืออยากจะลองลงด้วยความเร็วอยู่ในช่วง 30-50 เนี่ยให้มันไม่ช้าจนเกินไปนะครับเพราะว่าคราวก่อนเนี่ยพอลงกับ Ceylon 7 แต่เราลงด้วยความเร็วต่ำนะครับมีรถอยู่ข้างหน้าคล้ายๆอย่างนี้เลยอุณหภูมิจานเบรกมันก็จะเพิ่มขึ้นมาสักประมาณ10-20 องศานะครับอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เราก็เจอรถอยู่ข้างหน้าเหมือนกันพยายามชะลอแล้วเขาก็ยังอยู่ไม่ได้ไกลมากนะครับแต่ก็ใกล้ๆจะถึงเนินสุดท้ายแล้วแหละตอนนี้ก็ขับเร็วขึ้นมาหน่อยได้แล้วนะครับอย่างเช่นตอนนี้นี่ผมยกเท้าออกจากเบรกนะครับรีเจนยังพอที่จะหน่วงความเร็วไว้ให้รถไม่เร็วจนเกินไปแต่ทีนี้คันหน้าเขาเบรกนะครับแล้วเราก็ต้องเบรกตามเนี่ยรีเจนประมาณ 40-50 กิโลวัตต์นะครับก็ถือว่าจำลองสถานการณ์จริงแหละช่วงหน้าท่องเที่ยวใช่หน้าท่องเที่ยวถ้าเราลงเขาแล้วคันหน้าเขาขับช้าๆต่อกันยาวๆเนี่ยมันก็จะต้องค่อยๆลงตามเขามานะครับแต่ถ้ามันช้ามากจริงๆนะครับแล้วเราเห็นว่าการรีเจนต่างๆก็ทำได้ไม่ดีก็อาจจะจอดพักก่อนก็ได้นะครับให้ไม่มีรถขับช้าๆหน้าเราแล้วค่อยลงเราจะได้ใช้เรื่องของมอเตอร์รีเจนเข้ามาช่วยในการลงเขาได้เต็มที่นะครับเพราะว่าตอนนี้ใช้เบรกช่วยด้วยเหรออ๋อถ้ามันเป็นความเร็วต่ำมากจริงๆคราวก่อนที่ดู Ceylon 7 จะเห็นว่าอุณหภูมิจานเบรกมันจะเพิ่มขึ้นมาจริงๆเรียกว่านิดนึงแหละเราลงตั้งไกลตอนนั้นก็เพิ่มขึ้นมาสักประมาณ10 องศาถือว่าไม่ได้เยอะเลยนะแต่อันนี้แค่อธิบายบอกไว้ไงว่าถ้าความเร็วต่ำๆเนี่ยมอเตอร์รีเจนมันไม่สามารถชะลอความเร็วรถไว้ได้ตัวผ้าเบรกก็จะมาจับกับจานเบรกเพื่อที่จะชะลอความเร็วเพราะฉะนั้นในสถานการณ์จริงอ่ะก็ไม่จำเป็นต้องจอดรถรอให้ถนนโล่งแล้วค่อยลงก็ได้ถูกปะก็ลงถ้ามันไม่ได้ถ้ามันไม่ได้ช้ามากจนเกินไปไงแต่ถ้าไปเจอแบบลงต่อกันยาวๆเป็นแถวแล้วมองบนหน้าจอของเราเนี่ยค่ารีเจนแทบจะไม่ขึ้นถ้าตอนนั้นอ่ะควรจะต้องจอดก่อนเพราะว่าจะใช้ผ้าเบรกเยอะแล้วใช่ใช่มันจะไปคล้ายๆกับตอนที่เราลงด้วย Hill Descent Control ไงเขาก็จะใช้เบรกมาชะลอความเร็วที่ความเร็วต่ำๆที่เมื่อกี้ก่อนที่ผมจะขับลงผมก็ลองให้ดูแล้วถ้าเป็นความเร็วแบบอาจจะไม่เกิน20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเราเหยียบเบรกนะมันก็จะแทบจะไม่ขึ้นรีเจนให้นะครับอันนั้นช่วงนั้นอาจจะเป็นการใช้เบรกเข้ามาช่วยนะครับเดี๋ยวเราจะแวะเช็คอุณหภูมิจานเบรกด้านหน้านะครับแล้วก็คันนี้อย่างที่บอกถ้าเราใช้one pedal mode เนี่ยมันจะเลือกโหมดการขับขี่ไม่ได้หลังจากที่เราวัดอุณหภูมิจานเบรกเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็น one pedal mode ดูก็ได้แล้วเราลงทางชันที่เหลือต่ออีกนิดนึงเทียบดูนะว่าถ้าใช้ one pedal mode แล้วขับลงทางชันเนี่ยอุณหภูมิจานเบรกมันจะเพิ่มขึ้นจากเดิมหรือว่าใกล้เคียงเดิมนะครับปกติแล้วถ้าเป็นรุ่นอื่นๆเนี่ยเราขับอยู่เราสามารถเปิดปิด one pedal mode ได้แต่ว่าคันนี้ไม่สามารถทำได้นะครับมาถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราจอดวัดอุณหภูมิก่อนไปจอดในร่มสักหน่อยดีกว่าดูที่อุณหภูมิจานเบรกล้อหน้าขวานะครับล้อหน้าขวาก็อยู่50 ถึง 70 องศานะครับก็เพิ่มขึ้นมาสักประมาณ10 กว่าองศานะครับก็มีช่วงหลังๆเนี่ยที่เราขับลงด้วยความเร็วต่ำลงนะครับเขาก็อาจจะเอาเบรกเข้ามาช่วยล้อหลังขวานะครับ45 ถึง 64อันนี้มันก็ไม่ได้ถือว่าเพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับเราขับลงมาตั้งไกลแล้วก็มาดูที่ล้อหลังซ้ายนะครับ42 ถึง 52
แล้วก็ที่ล้อหน้าซ้ายนะครับ50ถึง66องศารวมๆก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ10กว่าองศานะครับ10ถึง20องศาหลังจากจุดเนี้ยผมเปิดเป็น One Pedal Mode แล้วนะครับเราค่อยเช็คอุณหภูมิจานเบรกกันอีกครั้งเมื่อกี้เราก็ได้เห็นแล้วนะว่าอุณหภูมิจานเบรกมันขึ้นมาประมาณน่าจะประมาณ10ถึง20องศานะครับเพราะว่าช่วงท้ายที่เราขับลงเนี่ยเราต้องชะลอที่ความเร็วต่ำลงก็อาจจะใช้จานเบรกเพิ่มขึ้นแต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับถ้าเราเทียบกับตอนแรกที่เราใช้เบรกล้วนๆลงด้วย Hill Descent Control ลงมายังไม่ถึงครึ่งทางอุณหภูมิจานเบรกขึ้นไป180องศาแล้วก็ควันขึ้นนะครับนี่เราลงมาตั้งไกลโดยที่ไม่ต้องไปเปิดระบบอะไรเลยนะครับเราก็แค่ใช้รีเจนให้หนักที่สุดจะได้ชะลอความเร็วให้ตัวรถได้เยอะๆนะครับก็เหยียบเบรกลงเขามาตามปกตินะครับอุณหภูมิจานเบรกเพิ่มขึ้นมาแค่นิดเดียวเองแล้วก็ตอนที่เราเริ่มขับลงเนี่ยอุณหภูมิจานเบรกมันก็อยู่ประมาณ30กว่าถึง50องศาด้วยนะครับที่บางล้อที่มันโดนแดดอยู่เวลาที่เราลงเขาด้วยความเร็วสูงขึ้นหน่อยนอกจากรีเจนแล้วเนี่ยมันก็จะมีลมที่พัดผ่านเข้ามาช่วยระบายความร้อนด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นช่วงที่เราต้องขับตามรถคันหน้าเนี่ยมันก็เป็นความเร็วต่ำแล้วก็ใช้เบรกเสร็จแล้วมันก็ลมไม่แรงพอที่จะระบายความร้อนนะครับก็ทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นมานิดหน่อยอันนี้ถือว่าอุณหภูมิจานเบรกเพิ่มขึ้นมาน้อยมากแล้วนะครับถ้าเราเทียบกับการลงเขาด้วยตอนที่ยังเป็นรถน้ำมันอยู่เนี่ยอันนั้นเราจะต้องใช้เกียร์นะครับเพื่อเป็น Engine Brake ถ้าบางคนไม่ถนัดลงเขาเนี่ยก็อาจจะทั้งเหยียบเบรกแล้วก็ Engine Brake บางคันมันก็ไม่ได้หน่วงความเร็วแรงพอนะครับก็ต้องเหยียบเบรกทำให้เวลาขับลงเขาเราก็อาจจะคอยกังวลนะครับต้องเหยียบเบรกอะไรยังไงบ้างแต่พอเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยก็ช่วยให้ทั้งการขึ้นเขาแล้วก็การขับลงเขาทำได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับไม่ได้ลองให้ดูเลยนะครับตอนนี้เราใช้ One Pedal Mode อยู่นะแล้วก็ข้างหลังไม่มีรถตามมานะครับเนี่ยถ้าปล่อยจนความเร็วลงมาเรื่อยๆจนเหลือ0รถก็จะจอดอยู่กับที่แล้วก็เปิดออโต้โฮขึ้นมาให้เองนะครับแต่เราจะไม่สามารถเลือกอะไรได้เลยนะครับที่โหมดการขับขี่เนี่ยเราก็ดูการรีเจนในโหมด One Pedal เนี่ยคิดว่ารีเจนก็คือรีเจนสตอร์มนั่นแหละครับเพราะว่าดูค่าการรีเจนที่เมื่อกี้ผมยกเท้าออกจากคันเร่งมันก็ขึ้นไปตั้ง50กว่ากิโลวัตต์ที่ความเร็วต่ำๆนะครับถ้าความเร็วสูงก็ขึ้นไปถึง70ตรงนี้เป็นช่วงลงเนินพอดีนะครับเราก็ยกเท้าออกจากคันเร่งดูค่าการรีเจนนะครับ50กว่ากิโลวัตต์แล้วก็เหยียบเพิ่มก็ขึ้นไป60-70นะครับถือว่ารีเจนแรงนะครับใน One Pedal Mode วันนี้เราขับลงตอน 4:55 นาทีได้เห็นวิวด้านหน้านะครับทุกทีลงมาก็จะค่ำๆหน่อยละตรงนี้เราลองยกเท้าออกจากคันเร่งให้เป็นการใช้รีเจนเนี่ยเยอะๆเดี๋ยวเราจะได้ไปวัดอุณหภูมิจานเบรกดูนะครับเมื่อกี้ก็ขึ้นไปแถวๆ50-60องศาถ้าเป็นจุดที่ชันๆเนี่ยผมจะปล่อยให้รีเจนทำงานไปเลยนะครับเดี๋ยวเราลองดูอย่างนี้นะครับนี่เป็นช่วงทางชันนะครับแล้วเราใช้ One Pedal เนี่ยขนาดว่าทางชันเนี่ยเขาชะลอความเร็วจนหยุดนิ่งแล้วก็หยุดอยู่กับที่เลยนะครับถ้าเรายกเท้าออกหมดเนี่ยก็ทำงานเป็นแบบ One Pedal Drive เลยแหละแต่บางคันนี้เจอบางคันถ้าเป็นชันมากๆ One Pedal Drive ก็อาจจะเอาไม่อยู่เหมือนกันนะครับอาจจะไหลลงไปค่อยๆแต่คันนี้จนหยุดนิ่งนะครับก็
ถือว่าสะดวกเหมือนกันนะใช่ไหม รู้สึกปลอดภัยนะไม่หวาดเสียวใช่ใช่ได้ลองให้ดูพอดีเลยนะครับต้องคอยแตะคันเร่งไว้นิดหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะลดความเร็วจนหยุดนิ่งนะครับเนี่ยช่วงนี้เป็นการลงเนินยาวๆเลยนะก็เป็นจุดแรกนะครับที่เราทดสอบหยุดตอนขึ้นผมยกเท้าเพื่อให้ตัวมอเตอร์รีเจนทำงานนะครับข้างหน้านี้เดี๋ยวเราจอดวัดอุณหภูมิจานเบรกดูอีกครั้งนะครับปล่อยรถไหลไปดูซิจะต้องเหยียบเบรกหรือเปล่าโอ้ยรถจะหยุดก่อนนะครับต้องกดคันเร่งต่อนิดหน่อยผมให้รถหยุดโดยการหยุดของเขาเองเลยนะครับนี่ one pedal dive จริงๆเรียกว่า one pedal mode นะครับแล้วก็เปิด auto hold เรียบร้อยถ้าผมลองเปิดประตูเขาจะเข้าเกียร์ P ให้ไหมคันนี้เวลาที่เราเปิดประตูเราจะเข้าเกียร์ P นะครับอุณหภูมิจานเบรกล้อหน้าขวานะครับก็50 ถึง 80 องศาแสดงว่าคันนี้เขาเอาเบรกเข้ามาช่วยนะครับในเวลาที่ใช้รีเจนเพราะว่าอุณหภูมิจานเบรกเพิ่มนะครับแต่ว่าเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยด้านหลังก็ประมาณ50 ถึง 70ส่วนล้อหลังซ้ายก็ใกล้เคียงนะครับประมาณ50 ถึง 60 ปลายหน้าซ้ายอยู่ที่54 ถึง 73นะครับสรุปว่าอุณหภูมิจานเบรกใกล้เคียงเดิมนะครับไม่ได้ลดลงแสดงว่าการทำงานของรีเจนคันเนี้ยเขาอาจจะเอาระบบเบรกเข้ามาช่วยแบบนิดหน่อยนะครับทำให้อุณหภูมิมันเพิ่มขึ้นมาอยู่ในช่วงประมาณ10 กว่าองศานี่แหละ10ไม่เกิน20 องศานะครับสำหรับการลงทางชันยาวๆนะครับคือบางคันเนี่ยถ้าเราลงทางชันยาวๆแล้วทางโล่งๆลงมาเรื่อยๆบางทีอุณหภูมิจานเบรกด้านบนก่อนที่เราจะลงจนลงมาถึงข้างล่างเนี่ยต่างกันไม่ถึง10 องศานะครับต่างกันน้อยมากตอนนี้แบตเตอรี่เรากลับขึ้นมาที่ 42% แล้วนะครับเพิ่มขึ้นมา 7%แล้วก็ระยะทางบนหน้าจอขึ้นมาเป็น199 กิโลเมตรจากประมาณ168นะครับถ้าเหลือ 42% คิดว่าน่าจะกลับไปถึงเชียงใหม่ได้อยู่นะเดี๋ยวลองดูนะครับเพราะว่าขากลับเนี่ยมันจะใช้ไฟน้อยกว่าขามานะครับขากลับนี่จะเป็นเหมือนกับว่าเราวิ่งลงเนินลงทางชันกลับไปที่ตัวเมืองเชียงใหม่กลับมาถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะครับแบตเตอรี่สรุปว่าขึ้นมาที่ 42% ก็ได้คืนมา 7% นะครับระยะทางบนหน้าจอเพิ่มขึ้นมาเป็น200 กิโลเมตรก็ได้คืนมาประมาณ32นะครับประมาณ30 กว่ากิโลเมตรที่เพิ่มขึ้นมาเราขับลงมาระยะทางประมาณ14 กิโลเมตรดูที่ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับเนี่ยตั้งแต่ขับขึ้นขับลงระยะทางรวมทั้งหมด 32.5 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 25.1 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ค่าเฉลี่ยรวมตอนนี้ตั้งแต่ขับจากเชียงใหม่มาจนขึ้นดอยอ่างขางขับลงอ่างขางอยู่ที่ 17.6 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100 กิโลเมตรสำหรับระยะทาง 172.2 กิโลเมตรนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าแบตเตอรี่ 42% เนี่ยจะขับกลับไปถึงที่เชียงใหม่ได้หรือเปล่า กลับมาถึงที่โรงแรมแล้วนะครับแบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 10% พอดีแล้วก็วันนี้เราขับไปทั้งหมด318กิโลเมตรนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 15.5 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100 กิโลเมตรดูที่หน้านี้นะครับชาร์จิ่งแบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 10% และช่วงที่แบตเตอรี่เหลือ 20% เนี่ยหน้าจอกลางเขาก็จะมีขึ้นข้อความมาเตือนนะครับว่าแบตเตอรี่เริ่มเหลือน้อยแล้วสัญลักษณ์รูปแบตเตอรี่ตรงนี้ก็จะขึ้นมาโชว์แล้วก็พอขับมาต่อเรื่อยๆเนี่ย
จนแบตเตอรี่เหลือ 13% ก็จะมีโชว์ข้อความขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ บอกว่าแบตเตอรี่เหลือน้อยแล้วให้หาที่ชาร์จโดยด่วนนะครับแล้วก็ตอนนี้ที่แบตเตอรี่เหลือ 10% เนี่ยก็โชว์ว่าจะวิ่งได้อีก47กิโลเมตรถ้าขับจริงเนี่ยผมว่าน่าจะได้ประมาณสัก30กิโลเมตรนะครับแล้วก็ดูที่แสงสว่างของหน้าจอนะครับตั้งแต่เมื่อคืนที่เราขับรถมาแล้วมันไม่สามารถปิดหน้าจอได้ช่วงที่เราขับรถนะครับสำหรับวันนี้ที่จอดอยู่ตรงบริเวณที่มืดๆเนี่ยแสงสว่างหน้าจอก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแยงตามากสักเท่าไหร่นะครับอาจจะต้องดูช่วงที่มันเป็นแบบถนนมืดๆสนิทพอดีว่าวันนี้เรากลับจากอ่างขางมาเร็วก็เลยไม่ได้ลองดูช่วงมืดๆนะครับทีเนี้ยผมจะลองปิดจอให้ดูนะครับตอนนี้เราจอดแล้วก็เข้าเกียร์ P แล้วพอกดปิดจอนะครับปุ๊บรู้สาเหตุแล้วครับว่าทำไมเขาไม่ให้ปิดจอระหว่างที่เราขับอยู่เพราะว่ามันปิดทั้ง2จอพร้อมกันเพิ่งจะเห็นในคันนี้นะครับปกติแล้วเนี่ยเวลาสั่งปิดจอมันต้องปิดแค่จอกลางนะครับนี่มันมาปิดจอด้านหน้าคนขับด้วยแล้วก็พอเราปิดจอแล้วใช่ไหมครับผมจะลองขับพอใส่เกียร์ R เขาก็เปิดจอกลับขึ้นมาใช้งานตามปกติทีนี้เดี๋ยวลองใหม่อีกทีนะครับใส่เกียร์ P แล้วก็สกรีนออฟดับหน้าจอนะครับลองใส่เป็นเกียร์ D เนี่ยจอก็เปิดขึ้นมาตามปกตินะครับสงสัยตัวหน้าจอเขาจะเอาไว้ให้ปิดเฉพาะเวลาที่เราจอดรถอยู่หรือว่าแคมป์โหมดอย่างนี้หรือเปล่าลองเข้าแคมป์โหมดนะครับอ๋อตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลือน้อยนะครับเข้าแคมป์โหมดไม่ได้อีกก็เลยงงอาจจะแบบแคมป์โหมดอยู่แล้วอยากปิดหน้าจอแบบนั้นมั้งครับแต่ไม่ยอมให้ปิดหน้าจอกลางตอนที่เราขับรถนะครับลองดูอีกทีหนึ่งเนี่ยมันก็มีแต่สกรีนออฟตรงนี้อย่างเดียวไม่มีให้ปิดหน้าจออื่นๆอีกนะครับเนี่ยเรายังเอาแสงลงได้จนสุดนะครับสำหรับแสงสว่างหน้าจอผมว่ามันโอเคนะครับไม่ได้รู้สึกว่ามันแยงตามากถ้าเทียบกับ C Lion เนี่ยตอนที่ใช้ C Lion 7 ผมว่าแสงสว่างหน้าจอเขาเนี่ยมันสว่างกว่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะปรับให้เห็นแสงสว่างหน้าจอแบบใกล้เคียงที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้มันจะแค่ประมาณนี้นะครับเมื่อกี้กล้องเนี่ยเขาปรับชดเชยแสงสว่างช่วงที่ดูผ่านกล้องก่อนหน้านี้จะรู้สึกว่ามันสว่างนะครับกลับมาถ่ายที่หน้าจอกลางให้ดูอีกทีแล้วก็ผมปรับให้ใกล้เคียงกับที่เราเห็นอยู่ตอนนี้จะอยู่แค่ประมาณนี้นะครับไม่ได้เป็นแสงจ้าออกมาตอนนี้เราชาร์จ AC ไฟเข้าประมาณ6กิโลวัตต์นะครับเนี่ยมันขึ้นว่า current 18 แอมป์กับ voltage ประมาณ336โวลต์เราก็เอาคูณกันก็จะได้เป็นกิโลวัตต์แล้วก็ดูเวลาที่ชาร์จนะครับจาก10ถึง 100% เนี่ยจะใช้เวลาประมาณ10ชั่วโมง5นาทีไฟเวลาที่เรากดปลดล็อกรถนะครับดูอุณหภูมิรอบคันนะครับตอนนี้เราจอดรถตากแดดไว้ประมาณ3ชั่วโมงรถคันนี้เป็นสีเทาเข้มนะครับเพราะฉะนั้นมันจะดูดแสงแดดได้ดีกว่าสีที่สว่างตัวรถเนี่ยอุณหภูมิก็จะสูงหน่อยนะครับแล้วก็บริเวณที่เป็นสีดำๆเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะร้อนกว่าส่วนอื่นนะครับมันก็ดูดแสงแดดได้แรงกว่าส่วนอื่นๆนะครับที่เป็นสีดำบริเวณขอบ70กว่าองศาแล้วก็ดูภายในห้องโดยสารนะครับต้องบอกว่าคันนี้ยังไม่ได้ติดฟิล์มเพราะฉะนั้นที่เห็นเนี่ยมันจะร้อนมากๆเลยนะครับกระจกหน้านี่63องศาและภายในห้องโดยสารนะครับดูแบบนี้เราจะเห็นความร้อนด้านบนที่แผ่ลงมาบริเวณเบาะนะครับแล้วก็อุณหภูมิหลังคานี่ก็อยู่66องศานะครับอันนี้คือมีม่านปิดอยู่นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูอุณหภูมิตัวกระจกนะครับกระจกนี้ขึ้นไปที่70องศานะครับเทียบกันต่างกันอยู่ประมาณไม่ถึง10องศานะครับเพราะว่ากระจกด้านบนเนี่ยก็ไม่ได้มีเคลือบพวกสารกันร้อนมาด้วยนะครับมันดูแทบจะใสเลยอุณหภูมิห้องโดยสารด้านหลังนะครับ
อันเนี้ยมันจะดูร้อนกว่าปกติสักหน่อยเพราะว่าเราจอดรถทิ้งไว้กลางแดดจริงๆแล้วในรถไฟฟ้าเนี่ยก่อนที่เราจะขึ้นมาขับเราสามารถกดสั่งงานผ่านแอปไว้นะครับให้เปิดแอร์อันนี้ผมเอามือไปจับอุณหภูมิมันก็เย็นขึ้นนะครับเป็นรูปมือเลยวันนี้เชียงมาลองขับบ้างนะคะก็จะออกจากตัวเมืองเชียงใหม่ไปที่ลำปางแล้วก็จะผ่านเส้นทางดอยขุนตาลด้วยตอนนี้เนี่ยก็เสร็จที่นั่งนะคะตำแหน่งพวงมาลัยแล้วก็ตำแหน่งกระจกมองข้างมองหลังเรียบร้อยแล้วนะคะก็สำหรับคันนี้เนี่ยที่นั่งคนขับเนี่ยเขาสามารถปรับเบาะสูงต่ำได้นะคะแล้วก็จุดที่เขาต่ำสุดเนี่ยถือว่าต่ำมากเลยนะสำหรับคนที่สูง152 เซนอย่างเชียงยังรู้สึกว่าเฮ้ยเบาะเขาปรับได้ต่ำมากจริงเนี่ยนี่คือต่ำสุดละแต่ว่าปรับได้เฉพาะฝั่งเบาะคนขับนะคือเบาะที่นั่งผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยปรับความสูงต่ำไม่ได้นะคะก็ตำแหน่งเบาะเนี่ยสำหรับคนตัวเล็กเนี่ยคิดว่าไม่น่ามีปัญหานะคะสามารถปรับให้มันพอดีได้นะคะเพียงแต่ว่าทัศนวิสัยที่อยู่ใกล้ตัวรถเนี่ยอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับความสูงของเราด้วยก็ถ้าไม่ได้ปรับขึ้นมาสูงสุดเลยเนี่ยก็อาจจะมีตรงทัศนวิสัยที่อยู่ใกล้กับตัวมุมรถเนี่ยที่จะมองไม่เห็นนิดนึงนะเพราะถ้าปรับสูงมากเนี่ยขาก็จะแตะไม่ถึงพื้นขับไปนานๆมันก็อาจจะเมื่อยได้แต่เรื่องของตำแหน่งกระจกอะไรต่างๆก็สามารถปรับอยู่ในองศาที่พอดีได้นะคะตำแหน่งพวงมาลัยก็เหมือนกันนะคะตรงนี้ก็จะมีคันโยกให้ปรับก็จะเห็นว่าตอนนี้ก็นั่งทดลองดูแล้วศอกก็ไม่ติดกับตัวปีกของเบาะคันนี้เกียร์เนี่ยจะอยู่ที่คันโยกทางขวามือนะคะเดี๋ยวเราพร้อมแล้วออกเดินทางกันเลยค่ะก็โยกลงนะคะก็จะเป็นเกียร์ดีพอถอยเท้าออกจากเบรกเนี่ยรถก็จะเคลื่อนตัวเลยวันนี้แดดแรงอยู่นะคะแต่คันนี้เนี่ยลมของแอร์ที่ออกมาเนี่ยถือว่าค่อนข้างเย็นเลยนะอย่าง2 วันแรกเนี่ยช่วงเย็นๆเนี่ยกลางคืนเนี่ยรู้สึกหนาวเลยแหละตอนนี้เราอยู่บนถนนเชียงใหม่ซุปเปอร์ไฮเวย์นะครับเวลาที่ขับบนถนนคอนกรีตเนี่ยเสียงที่เข้ามาภายในห้องโดยสารมันจะดังกว่าถนนลาดยางนะครับผมจะให้ดูค่าเสียงภายในห้องโดยสารที่ความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคันนี้กระจกที่ให้มาทั้งหมดเนี่ยเป็นกระจกชั้นเดียวนะครับไม่ได้เป็นกระจกอะคูสติกกลาส2 ชั้นใช่ค่ะก็รู้สึกว่าเสียงที่เข้ามาในห้องโดยสารเนี่ยค่อนข้างเบานะหลักๆเลยที่เชงได้ยินเสียงส่วนใหญ่จะมาจากด้านหน้าจากทางด้านล่างนะคะส่วนด้านข้างเนี่ยถือว่าค่อนข้างเบาเลยแล้วก็บริเวณด้านหน้าตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างเบาตอนนี้เราอยู่บนดอยขุนตาลนะคะหลังจากที่ได้ลอง driving mode เนี่ยทั้งโหมด eco comfort แล้วก็ sport เนี่ยคิดว่าโหมดที่เหมาะกับการขึ้นเขาลงเขาแบบนี้นะคะก็คือโหมด sport เพราะว่าเรื่องของการเรียกพละกำลังเนี่ยทำได้เร็วนะคะตอบสนองได้เร็วกว่าโหมดอื่นแล้วก็น้ำหนักพวงมาลัยเนี่ยหนักกำลังดีเลยนะคะทำให้ควบคุมรถได้อย่างมั่นใจแล้วก็โหมด sport เนี่ยเขาจะคอนฟิกรีเจนมาแบบ high นะคะคือรีเจนสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเนี่ยถอยเท้าออกจากคันเร่งนะคะรถเนี่ยจะชะลอให้เราเลยนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากนะอย่างขึ้นเขาลงเขามันเนี่ยเชงแทบไม่ได้แตะเบรกเลยนะคะเพราะว่าเราสามารถที่จะควบคุมความเร็วรถเนี่ยได้อย่างเหมาะสมเพียงแค่เลือกว่าจะเหยียบคันเร่งมากขึ้นรักษาระดับเดิมหรือว่าจะถอยเท้าออกจากคันเร่งนะคะรถเนี่ยก็จะปรับระดับความเร็วแล้วก็จะเห็นว่าช่วงที่เราถอยเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยรถจะค่อยๆชะลอด้วยนะคะจะไม่มีอาการหน้าขมำด้วยก็ถือว่าเขาเซตรีเจนมาได้ค่อนข้างโอเคเลยเรื่องของช่วงล่างคันนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าน่าประทับใจนะมันมีหลายช่วงเลยที่เราขับผ่านช่วงถนนเป็นคลื่นหรือช่วงรอยต่อของสะพานเนี่ยก็รู้สึกว่าคันนี้เนี่ยมีความนุ่มหนึบดีนะคะอย่างช่วงนี้ค่ะรอยต่อถนนจะเห็นว่ารถเนี่ยลอยขึ้นลงแล้วก็ไปต่อเลยนะคะคือไม่ได้มีอาการเร่งหลังจากนั้นตรงนี้มีอีกรอยต่อสะพานหนึ่งถือว่านุ่มหนึบแล้วก็สมูทอยู่นะเรื่องของการเข้าโค้งที่ความเร็วประมาณ90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยก็ค่อนข้างมั่นใจนะคะ
คือต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยศูนย์ถ่วงเขาอยู่สูงแต่ถ้าขับด้วยความเร็วช่วงเข้าโค้งเนี่ยสัก60-90 กว่าเนี่ยคิดว่าโอเคอยู่นะคะไม่มีปัญหาเลยไม่ได้รู้สึกว่ามีอาการเหวี่ยงหรือว่าย้วยตรงนี้นะลองเข้าโค้งด้วยกันเลยอันนี้เข้าโค้งที่ความเร็วประมาณ99 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะทัศนวิสัยก็โอเคอยู่นะคะสำหรับคนตัวเล็กที่มาขับคันนี้เบาะเนี่ยสามารถปรับยกสูงได้มากกว่านี้อีกด้วยนะคะแต่ถ้าสูงกว่านี้เนี่ยเท้าก็จะไม่แตะพื้นแล้วขับนานๆก็อาจจะเมื่อยได้นะแล้วพอไปเป็นคนขับเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างไอ้ตรงที่ว่าเบาะมันยาวรู้สึกว่ามันดันใต้เข่าใช่ไหมใช่ใช่ใช่แต่พอดียังขับได้ไม่นานด้วยคือยังไม่ได้ขับแบบหลายๆชั่วโมงติดกันก็ยังเฉยๆอยู่ตัวคันเร่งเนี่ยอันนี้จะเป็นแบบลอยนะคะซึ่งเชงแอบชอบแบบที่เป็นแผ่นยาวๆลากมาจากพื้นมากกว่าอันนั้นเนี่ยเราจะวางฝ่าเท้าลงไปได้ทั้งฝ่าเท้าแล้วก็กดคันเร่งได้คอนโทรลได้อย่างมั่นใจอันนี้จะเป็นแบบลอยแต่ก็ไม่ได้ใช้ยากนะจะมีตัวแป้นเบรกเนี่ยแหละที่รู้สึกว่าเขาดีไซน์มาตื้นไปนิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงแรกที่เราขับเนี่ยอาจจะต้องมีการทำความคุ้นเคยกับตัวแป้นเบรกหน่อยไม่งั้นเวลาเหยียบเบรกทีเนี่ยอาจจะหน้าขมำนิดหน่อยนะคะสำหรับคนนั่งมาถึงที่ลำปางแล้วนะคะก็โดยรวมเนี่ยก็เป็นการขับผ่านดอยขุนตาลที่สนุกแล้วก็ค่อนข้างมั่นใจนะเวลาเข้าโค้งอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยก็จะมีเรื่องหนึ่งที่เจอนะคะก็คือตอนที่นั่งเป็นผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยรู้สึกว่าแอร์คันนี้มันก็เย็นดีนะแล้วก็ปรับให้แบบโดนหน้าโดนตัวง่ายแม้ว่าจะเห็นว่าแอร์เนี่ยมันจะต้องปรับด้วยบนหน้าจอนะคะแล้วก็ช่องแอร์เนี่ยมันจะเป็นช่องแบบแคบๆนะถ้าพูดถึงแนวตั้งแต่ว่าจะยาวก็จะเห็นว่าคันนี้เนี่ยรูช่องแอร์ค่อนข้างกว้างนะคะมันก็ถือว่าโอเคอยู่คือจะบอกว่าตอนนั่งเป็นผู้โดยสารอะแอร์มันเย็นฉ่ำดีบางครั้งหนาวด้วยซ้ำพอเป็นคนขับอะแล้วกระจกไม่ติดฟิล์มอะไอร้อนมันเลยเข้ามาจังๆเลยนะแล้วตำแหน่งของช่องแอร์อะถ้าจะปัดให้มันโดนหน้ามันจะมาชนพวงมาลัยก่อนมันก็เลยไม่ค่อยโดนบริเวณหน้าเท่าไหร่ก็เลยขับไปร้อนหน้าไปพอสมควรนะคะใช่ครับอันนี้คิดว่าถ้าเป็นคนที่สูงกว่านี้แล้วไม่ต้องเอาเบาะขึ้นมาหน้าอาจจะดีกว่าเราก็ได้แต่ว่าสำหรับเราที่แบบว่าขาสั้นนะ พอขึ้นหน้าปุ๊บแอร์มันจะต้องหักเข้าไปใกล้หน่อยถึงมันจะมาโดนหน้าได้ผมก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันนะเพราะวันก่อนบอกว่าแอร์มันไม่ค่อยเย็นเพราะมันเป่าโดนตัวเราได้ยากพอวันนี้มานั่งอยู่ฝั่งผู้โดยสารใช่ไหมแล้วเราไม่ต้องเอาเบาะขึ้นไปนั่งหน้าขนาดนั้นครับมันก็ห่างกับกระจกรู้สึกว่าแอร์เย็นกว่าทางคนขับใช่เพราะว่าขาสั้นเบาะก็เลยต้องมาใกล้ด้านหน้าเบาะมาใกล้ด้านหน้านะคะไอร้อนมันก็เข้ามาได้มากกว่าแต่ถ้าใครเป็นเจ้าของรถคันนี้แล้วติดฟิล์มเนี่ยเลือกฟิล์มตัวที่ดีๆค่ะก็คือมีความใสขณะเดียวกันเนี่ยก็ลดเรื่องของแสง UV กับความร้อนที่เข้ามาเนี่ยอันนี้ก็น่าจะช่วยได้ค่อนข้างเยอะดูอุณหภูมิภายในรถนะครับหลังจากที่เราขับมาได้ประมาณ1ชั่วโมงช่วงก่อนที่จะขับมาเนี่ยผมวัดอุณหภูมิให้ดูที่มันอยู่ประมาณ50-60 กว่าองศานะครับแล้วก็พอเราขับรถมาเนี่ยมีทั้งแอร์ภายในห้องโดยสารรวมถึงด้านบนที่มีลมพัดผ่านช่วยระบายอากาศตอนเนี้ยอุณหภูมิอยู่ที่36-35 องศานะครับแล้วก็ผมจะลองเปิดแล้วก็วัดอุณหภูมิกระจก43-44อุณหภูมิต่างกันเกือบ10องศานะครับที่ตัวม่านเนี่ยช่วยกันความร้อนไว้ได้อันนี้ขนาดว่ายังไม่ได้ติดฟิล์มเพิ่มนะครับถ้าเราเลือกฟิล์มกันร้อนดีๆเนี่ยมันก็จะลดความร้อนที่เข้ามาในห้องโดยสารได้มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ดูที่ห้องโดยสารด้านหลังอุณหภูมิอยู่ประมาณ20กว่าองศานะครับตัวแอร์ตรงกลางเนี่ยก็ถือว่าแรงลมแรงดีนะครับทีนี้มาดูที่บริเวณช่องแอร์นะครับอุณหภูมิแอร์ที่เป่าออกมาก็อยู่ประมาณ7-9 องศาแล้วก็บริเวณตรงกลางประมาณ7องศานะครับ 6.9 เวลาที่เราดูผ่านกล้องจับความร้อนเราก็จะเห็นเลยนะครับว่าแอร์ออกมาจากบริเวณไหนบ้างอันนี้คือช่องแอร์นะครับ
ที่เห็นเป็นสีดำแล้วก็ที่เบาะเนี่ยตอนนี้เปิดลมเย็นไว้ด้วยช่วงที่เป็นสีน้ำเงินเข้มๆเนี่ยคือบริเวณที่ลมเป่าขึ้นมานะครับอยู่ประมาณ20 กว่าองศาเทียบกับจุดที่ไม่ได้มีลมออกมานะครับมันก็จะ27-28ตอนนี้รับหน้าที่มานั่งที่เบาะหลังบ้างนะคะเบาะหลังคันนี้เนี่ยสามารถที่จะปรับเอนได้ด้วยนะคะก็จะเป็นการปรับแบบระบบแมนนวลนะคะโดยที่คันโยกเนี่ยจะอยู่ตรงนี้สำหรับที่นั่งทางซ้ายก็โยกนะคะแล้วก็ปรับขึ้นมาอันนี้ก็จะเป็นการนั่งแบบที่เบาะตั้งอยู่นะคะถ้าจะปรับเอนลงไปอันนี้ก็จะเป็นการเอน2ระดับนะก็คือตั้งแล้วก็เอนอย่างตอนนี้นี่ก็ปรับแบบเอนอยู่นะคะช่วงที่เชียงนั่ง 1-2 ชั่วโมงเนี่ยก็จะนั่งแบบปรับเอนนะจำลองสถานการณ์เดินทางไกลนะนั่งบ้างนอนบ้างอาจจะนอนซะเยอะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางมือนะคะซึ่งตรงนี้เขาก็จะทำเป็นห่วงไว้ให้สำหรับที่เราใช้ในการดึงตัวเบาะออกมาเรื่องของตำแหน่งก็มาตรฐานนะคะฉันคิดว่าความสูงก็ใกล้เคียงกับรถรุ่นอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนตัวเล็กเนี่ยก็อาจจะสูงไปนิดนึงแต่สำหรับคนสูงไซส์มาตรฐาน160 เซนขึ้นไปก็น่าจะสบายๆสำหรับเชงก็ไม่ได้สูงเวอร์นะจริงๆลองไปแล้วคิดว่าขนาดน่าจะต่ำกว่าคันอื่นนิดหน่อยวัสดุก็ดูดีอยู่นะคะจะเห็นว่าที่วางแขนเนี่ยเขาจะไม่ได้มีที่วางแก้วน้ำมาให้นะคะถ้าด้านหลังถ้าผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยเขามีแก้วน้ำหรือขวดน้ำเนี่ยก็จะสามารถวางไว้ได้ที่เก็บของตรงข้างประตูหรือไม่ก็จะเป็นที่เก็บของนะคะตรงคอนโซลกลางที่ยื่นมาด้านหลังนะคะแล้ววันนี้อากาศก็ค่อนข้างร้อนนะคะคันนี้เนี่ยหลังคาพาโนรามิกกลาสรูฟเขามีม่านไฟฟ้ามาให้ถ้าเราต้องการเปิดเนี่ยก็กดเปิดได้นะคะวันนี้แดดค่อนข้างร้อนอยู่แต่พอเปิดแล้วเนี่ยมันก็จะให้ความรู้สึกที่โปร่งโล่งดีนะเพราะว่าคันที่เรานั่งอยู่เนี่ยเราเลือกการตกแต่งภายในเนี่ยเป็นสีน้ำตาลแล้วก็ห้องโดยสารด้านบนเนี่ยเป็นสีเทาพอด้านบนเป็นกระจกนะคะแล้วก็ซ้ายขวาด้านหน้าเป็นกระจกก็ให้ความรู้สึกที่มันโปร่งโล่งชิลดีนะคะวันนี้ก็แอบร้อนนิดนึงก็เดี๋ยวขอให้คุณคนขับเขาช่วยปรับปิดม่านไฟฟ้ามาดีกว่านะโอเคแล้วก็เรื่องของช่องแอร์นะคะสำหรับผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยตำแหน่งของช่องแอร์เนี่ยจะอยู่ที่บริเวณคอนโซลกลางนะคะตำแหน่งเดียวเลยซึ่งช่องแอร์จะแบ่งเป็น2ฝั่งซ้ายขวานะคะสามารถที่จะปรับตำแหน่งของแอร์เนี่ยเป็นแบบแมนนวลนะคะก็คือใช้มือปรับได้เลยก็สะดวกดีนะแล้วก็ด้านใต้ของช่องแอร์ลงไปเนี่ยก็จะมีช่องชาร์จเป็น USB-C 1 ช่องแล้วก็ USB-A ให้อีก1ช่องอันนี้ก็เดี๋ยวเชงลองนั่งดูนะว่าพอเดินทางจริงเนี่ยข้างหลังเนี่ยเย็นไหมร้อนหรือเปล่าตอนนี้นี่ก็เข้าหน้าร้อนแล้วนะคะช่วงเวลาเกือบบ่าย3 โมงอากาศข้างนอกตอนนี้เท่าไหร่นะ39 องศา39 องศานะคะแต่ว่าปิดม่านไฟฟ้าไว้ดีกว่าเพราะว่าแดดที่ส่องลงมานี่แอบร้อนเหมือนกันคันนี้เรายังไม่ได้ติดฟิล์มด้วยโอเคพร้อมเดินทางแล้วค่ะไปกันค่ะลองใช้ Adaptive Cruise Control กับ Lane Centering ตอนกลางวันดูนะครับเนี่ยมันเข้าโค้งแบบนี้เลยนะครับเราก็ยกเลิกระบบ Lane Centering ไปปกติแล้วเวลาที่เราใช้ Lane Centering เนี่ยเขาจะไม่มีหลุดข้ามเลนแบบนี้นะครับตอนนี้ระบบยกเลิกไปอยู่นะครับผมจะให้ระบบกลับมาทำงานใหม่ถ้าเส้นจางๆเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยเห็นตัวเส้นเลนนะครับลองดูข้างหน้านี้ใหม่นะผมตั้งความเร็วไว้ที่100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่เป็นเข้าโค้งตีคู่กับรถบรรทุกต้องคอยจับพวงมาลัยไว้ด้วยนะครับอันนี้คือรถเขาเลี้ยวให้เรานะครับแล้วก็มันจะชอบหลุดก็คือตอนที่ออกโค้งอันนี้ไม่มีปัญหานะครับช่วงนี้ทางโล่งๆเพิ่มความเร็วขึ้นหน่อย
ถ้าเป็นช่วงทางตรงเนี่ยโอเคเลยนะครับวันนั้นที่ผมลองให้ดูตอนกลางคืนแล้วช่วงโค้งก็จะเป็นอาการคล้ายๆที่เกิดขึ้นเมื่อกี้นะครับวันนี้เลยลองช่วงกลางวันให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันจะมีปัญหาเหมือนกันหรือเปล่าจุดกลับรถเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรนะครับเท่าที่ผมลองใช้งานมาจะมีก็คือช่วงโค้งถ้าจะใช้ตัว Lane Centering จริงๆเนี่ยก็อาจจะใช้ช่วงทางตรงเป็นหลักนะครับหรือว่าปกติใครชอบใช้แค่ Adaptive Cruise Control เนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะเราให้แค่รถเนี่ยทำความเร็วสัมพันธ์กับคันหน้าแล้วเราควบคุมพวงมาลัยเองนะครับเพราะคันนี้เท่าที่ลองใช้มาเนี่ยถ้าเป็นโค้งเมื่อไหร่พอช่วงจะออกโค้งแล้วเขาหลุดโค้งหลายทีมากเลยนะครับมันหมายถึงว่าหลุดข้ามเส้นเลนไปวัดค่าเสียงภายในห้องโดยสารช่วงทางลาดยางนะครับผมจะขับที่ความเร็ว90แล้วก็เพิ่มขึ้นไปถึงความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ความเร็วประมาณ110ขึ้นไปเนี่ยเราจะเริ่มได้ยินเสียงลมพัดผ่านทางกระจกด้านข้างนะครับหลังจากที่นั่งเบาะหลังมาเกือบ2ชั่วโมงนะคะคิดว่าเบาะหลังเนี่ยนั่งสบายดีแล้วก็การที่ headrest เนี่ยเขาปรับระดับได้เนี่ยอันนี้ก็ช่วยให้เราสามารถหามุมที่พอดีได้นะคะโดยรวมแล้วเนี่ย headrest ไม่ได้ดันศีรษะไปข้างหน้าด้วยแต่ถ้าใครที่เป็นคนที่เวลาหลับแล้วชอบคออ่อนเนี่ยก็อาจจะทำให้ทับซ้ายขวาอะไรอย่างงี้ได้นะเพราะว่าตัว headrest เขาไม่ได้โค้งออกมารับไม่ให้แบบไม่ได้ล็อกศีรษะของเรานะคะอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบด้วยโดยรวมก็รู้สึกว่านั่งสบายดีเลยเรื่องของแอร์ด้านหลังเนี่ยที่นั่งมาเนี่ยไม่ได้รู้สึกร้อนนะคะแต่ว่าไม่เย็นฉ่ำนะคือต้องบอกได้ว่าวันนี้ช่วงบ่ายเนี่ยอากาศร้อนมากเหมือนกันอยู่ที่39องศาแล้วก็ตัวม่านเนี่ยพอปิดมาแล้วก็ช่วยลดความร้อนที่ลงมาจากด้านบนได้ดีทีเดียวเลยด้านหลังเนี่ยก็เลยทำให้ไม่ได้รู้สึกร้อนนะคะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยกำลังแอร์ที่เปิดตอนนี้เราเปิดพัดลมประมาณเบอร์3ก็คือเราก็ไม่ได้เปิดสุดด้วยแหละเนื่องจากด้านหน้าเนี่ยเบอร์3เขาก็โอเคแล้วก็เลยทำให้ห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยอากาศก็กลางๆนะคะเย็นระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ได้เย็นฉ่ำไหนลองเปิดพัดลมแรงกว่านี้หน่อยอยากจะดูลมแอร์ที่ห้องโดยสารครึ่งหลังดูอยากดูว่าแอร์เนี่ยมันแรงมากไหมอันนี้เปิดเป็นเบอร์5นะลองแรงสุดเลยเบอร์5ก็แรงขึ้นมาหน่อยนะคะเบอร์7เลยจริงๆแล้วเนี่ยแอร์เขาปรับได้ถึงเบอร์7เลยนะคะซึ่งถ้าเป็นเบอร์7เนี่ยคิดว่านั่งแล้วข้างหลังนี่น่าจะเย็นสบายเลยแหละเพราะว่าข้างหน้านี่จะหนาวแต่ข้างหน้าจะหนาวแรงมากเลยข้างหน้าอันนี้ก็ต้องบอกว่าพอเป็นเบอร์7นี่ก็แรงอยู่นะด้านหลังเนี่ยแล้วก็ตำแหน่งที่วางแก้วน้ำเนี่ยอย่างที่บอกไปคือมันจะอยู่ที่บริเวณคอนโซลกลางนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องมีการเอี้ยวตัวหยิบนิดนึงนะคะถ้าสำหรับผู้โดยสารด้านหลังแต่ถ้าไม่วางตรงนั้นก็วางตรงนี้ได้วางทางด้านข้างนะด้านประตูได้ใครที่กำลังสนใจคันนี้อยู่แล้วก็ปกติแล้วเนี่ยเดินทางกันเนี่ยมีผู้โดยสารด้านหลังด้วยนะคะก็อยากชวนให้ไปเทสต์ไดรฟ์ด้วยกันนะคะลองนั่งที่ด้านหลังดูด้วยนะคะว่าชอบไหมขับจากเชียงใหม่มาถึงที่ตากนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 15% ดูระยะทางที่เราขับมาวันนี้ 275.5 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน 17.6 กิโลวัตต์ ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับแล้วก็เราชาร์จกับตู้ Elex by eGat ตั้งแต่ 14% ตอนนี้ขึ้นมา 17% แล้วช่วงประมาณ 14-15% เนี่ยรับกำลังไฟได้ 85 กิโลวัตต์นะครับเพราะว่าโวลต์เนี่ยมันยังต่ำอยู่353โวลต์แล้วก็ตอนนี้แอมป์อยู่ที่243แอมป์นะครับช่วงแบตเตอรี่ 14-17% ตอนนี้รับกำลังไฟได้ที่85กิโลวัตต์นะครับแล้วเดี๋ยวกำลังไฟมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
วันที่เราขับมาก็เห็นแล้วนะครับว่าเราสามารถรับกำลังไฟประมาณ 85-89 กิโลวัตต์เนี่ยได้จนถึงแบตเตอรี่ 80%แล้วก็เวลาที่ใช้สำหรับการชาร์จนะครับ 10% ก็จะใช้เวลาชาร์จประมาณ 4-5 นาที วันนี้ผมเริ่มชาร์จจากแบตเตอรี่ 14% เดี๋ยวลองดูนะครับ ตอนนี้อากาศภายนอกประมาณ 35 องศา ดูว่าเราจะรับกำลังไฟ 80 กว่ากิโลวัตต์เนี่ยได้จนถึงแบตเตอรี่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ชาร์จได้กำลังไฟ 88 กิโลวัตต์จนถึง 70% นะครับ แล้วก็ดรอปลงเหลือ 44-43 กิโลวัตต์ อันนี้แสดงว่าอุณหภูมิแบตเริ่มสูงแล้วนะครับ แต่ก็ถือว่าเขาทำได้ดีนะครับ เราชาร์จมาตั้ง 27 นาทีกว่า ตั้งแต่ 15 จนถึง 70% ถึงแบตเตอรี่ดรอปลงมาเหลือ 40 กว่ากิโลวัตต์นี้นะครับ ก็ได้แบตเพิ่มมาตั้ง 55% เลยนะครับ ตอนแรกผมว่าจะเดินไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วค่อยกลับมากดหยุดชาร์จนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้แบตเตอรี่มันกลับลงไปประมาณ 42 กิโลวัตต์ที่ได้ถ่ายให้ดู ปรากฏว่าเขากลับขึ้นมาเป็น 89 กิโลวัตต์ใหม่อีกครั้งนะครับ แสดงว่าระบบคูลิ่งของแบตเตอรี่คันนี้ทำได้ดีนะครับพออุณหภูมิแบตเตอรี่สูงมากเขาก็รีบคูลิ่งพอคูลิ่งเสร็จกำลังไฟกลับขึ้นมาที่ 89 กิโลวัตต์แล้วทีนี้เดี๋ยวพอมัน 80% เนี่ยมันก็จะดรอปลงเหลือประมาณ 48 กิโลวัตต์นะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งถึงแม้ว่าจะชาร์จได้ไม่แรงระดับ 100 กิโลวัตต์นะครับแต่ว่าการชาร์จจาก 15-80% และทำได้นิ่งดีขนาดเนี้ยถือว่าโอเคเลยนะครับเริ่มอุณหภูมิขึ้นอีกแล้วก็เลยดรอปกำลังไฟลงไปใหม่นะครับแต่มันใกล้จะ 80% แล้วก็ถือว่ารับได้อยู่นะนึกว่ามันจะดรอปตั้งแต่ 70 แล้วไม่มีการกลับขึ้นมานะครับขับจากจังหวัดตากมาถึงที่สิงห์บุรีระยะทางประมาณ 283 กิโลเมตรนะครับจากแบตเตอรี่ 95% เนี่ยเหลือ 15% และมาชาร์จกับตู้ Elex 150 กิโลวัตต์ ตอนนี้เราชาร์จจาก 15% ขึ้นมาที่ 20% เนี่ยใช้เวลา 2 นาที 50 วินาทีนะครับแล้วก็สำหรับตู้ Elex by eGat ตู้ 150 เนี่ยหัวทางด้านขวานะครับเขาจะชาร์จกำลังไฟได้สูงสุดที่ 90 กิโลวัตต์แล้วก็ทางด้านซ้ายเนี่ยจะได้ 60 กิโลวัตต์นะครับถ้าเวลาที่เราชาร์จคู่กัน 2 คันถ้าเป็น Leap Motor C10 คันนี้นะครับมาชาร์จกับ Elex ก็ให้เลือกหัวฝั่งขวามือไว้ก่อนนะครับเวลาที่รถมาแชร์กันเราก็จะได้เนี่ย 88-89 กิโลวัตต์นะครับใช้เวลาชาร์จไป 23 นาทีนะครับจากแบตเตอรี่ 15% ขึ้นมา 61%กลับมาถึงกรุงเทพแบตเตอรี่เหลือ 15%ระยะทางที่เราขับจากเชียงใหม่มาถึงกรุงเทพ716 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 18.1 กิโลวัตต์เอาต่อ 100 กิโลเมตรนะครับดูค่าเฉลี่ยการขับใช้งานในเมืองนะครับผมขับจากสุขุมวิทมาเซ็นทรัลลาดพร้าวระยะทาง 17 กิโลเมตรมีทั้งช่วงรถติดแล้วก็ขับบนทางด่วนนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 11.6 กิโลวัตต์เอาต่อ 100 กิโลเมตรก็ถือว่าขับในเมืองประหยัดอยู่นะครับเนี่ย 11.5 11.6 ถ้าเราเอาค่าเฉลี่ยเนี่ยหารกับความจุของแบตเตอรี่มันก็จะวิ่งได้ประมาณ500 กว่ากิโลเมตรเลยนะครับสำหรับการขับใช้งานในเมืองแล้วได้ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานที่ไม่เกิน12 กิโลวัตต์เอาต่อ 100 กิโลเมตรพอร์ต USB ที่ให้มาในรถคันนี้มีทั้งหมด4พอร์ตนะครับจะเป็นพอร์ต USB-C 2 พอร์ต USB-A 2 พอร์ตสำหรับพอร์ต USB-C ด้านหน้าเนี่ยจ่ายไฟสูงสุดได้ที่60 วัตต์ส่วนพอร์ต USB-A แล้วก็ USB-C ด้านหลังเนี่ยรองรับโปรโตคอล DCP จ่ายกระแสไฟได้สูงสุดที่2 แอมป์จ่ายกำลังไฟได้ที่10 วัตต์นะครับทดสอบไวเลสชาร์จนะครับตอนนี้เราทดสอบที่15 วัตต์15 วัตต์ทดสอบผ่านนะครับแล้วก็ลองทดสอบแบบ50 วัตต์ดู50 วัตต์ทดสอบไม่ผ่านนะครับก็คือไวเลสชาร์จคันนี้ให้มาแค่15 วัตต์แล้วก็เวลาที่เราชาร์จโทรศัพท์เนี่ยของคันนี้เขาทำมาเป็นบล็อกให้เราวางโทรศัพท์ได้พอดีนะครับก็ช่วยให้เวลาที่ขับรถเนี่ยมันไม่ขยับเลื่อนเคลื่อนที่ไปมากนะครับเพราะว่าเวลาที่เราชาร์จไวเลสควรจะต้องวางให้อยู่ตำแหน่งกลางถ้าเกิดมันขยับออกไปจากตรงกลางเนี่ยกำลังไฟมันจะลดลงนะครับเห็นไหมเมื่อกี้มันลงมาเหลือ14 วัตต์แต่ถ้าผมลองขยับขึ้นไปให้ดูลงต่ำเรื่อยๆนะครับอันนี้จอมันอาจจะกระพริบหน่อยเพราะว่าถ่ายวิดีโอตอนกลางวันแล้วเฟรมเรทมันไม่สัมพันธ์กับ
กล้อง iPhone นะครับสำหรับพื้นที่เก็บของเวลาที่เราไม่ได้พับเบาะนะครับความลึกจะอยู่ที่93เซนติเมตรจากตรงนี้มาถึงตรงนี้แล้วก็ความสูงนะครับจากพื้นตรงนี้ถึงตรงนี้71เซนซ้ายถึงขวานี่106เซนติเมตรนะครับพื้นที่ภายในห้องโดยสารเมื่อพับเบาะนะครับความลึกจากตรงนี้ไปถึงที่ปลายเบาะตรงนั้นอยู่ที่155เซนติเมตรนะครับแล้วก็จากด้านซ้ายมาด้านขวาตรงนี้อยู่ที่106เซนติเมตรส่วนตรงปลายตรงนี้ซ้ายถึงปลายขวาตรงนี้อยู่ที่120เซนติเมตรนะครับดูที่เก็บของด้านใต้นี้นะครับจะมีที่เก็บของอยู่ตรงนี้นะครับมีเสื้อแจ็คเก็ตสะท้อนแสงมีป้ายสามเหลี่ยมอันนี้อุปกรณ์ปะยางฉุกเฉินนะครับแล้วก็ผมสังเกตว่าเขาจะมีตัวอุปกรณ์ลากรถนะครับอยู่ตรงนี้มันเปิดขึ้นมาได้นะครับแล้วก็พื้นที่เก็บของอีกนิดหน่อยที่ตำแหน่งนี้ตัวแผ่นนี้นะครับเขาแยกกันนะครับเราขยับตรงนี้มานิดนึงขยับอย่างนี้แล้วก็เปิดที่ตรงนี้ขึ้นนะครับจะมีสายชาร์จเก็บอยู่ตรงนี้แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสาย Type 2 นะครับบางตู้ชาร์จอย่างเช่นของ EA เนี่ยเขาจะไม่มีหัวชาร์จ Type 2 ให้แล้วก็ไปถึงจะเสียบชาร์จเราต้องเอาฝั่งเนี้ยเสียบกับรถแล้วก็อันนี้ไปเสียบที่ฝั่งตู้นะครับแล้วก็มีตัวนี้อันนี้เอาไว้ปลดตรงนี้นะครับที่ตัวนี้แล้วก็ดึงออกมานะครับจะมีฝาพลาสติกตัวนี้อยู่ความสูงจากใต้ท้องรถถึงพื้นนะครับด้านหลังตรงนี้จะอยู่23เซนตรงนี้ประมาณ18ถึง 18.5 นะครับแล้วก็พลาสติกชิ้นตรงนี้14เซนถึงพื้นนะครับตรงนี้ก็ประมาณ18เซนนะครับด้านหน้าตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับขนาดว่าเราบรรทุกน้ำหนักมาด้วย200กิโลกรัมเนี่ยด้านหลังตรงนี้กับตรงนี้ความสูงยังใกล้เคียงกันนะครับI've been floating coast to coast, from Cuba to Mexico. It don't matter if I'm lost because I know when I'm with you I'm home. When I'm with you I'm home. Yeah. When I'm with you I'm home. ดูแอปของ Leap Motor นะครับว่าทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวผมเริ่มจากด้านบนก่อนตรงนี้ถ้าเรากดเข้ามาจะเป็นเมนูเกี่ยวกับแบตเตอรี่นะครับก็จะโชว์เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่เหลือตอนนี้แล้วก็ถ้าเป็นเวลาที่ชาร์จอยู่ตรงนี้จะบอกกระแสไฟแรงดันไฟแล้วก็กิโลวัตต์ถัดลงมาตรงนี้จะเอาไว้เซตนะครับว่าจะให้หยุดชาร์จแบตเตอรี่ที่กี่เปอร์เซ็นต์เริ่มที่ตั้งแต่50ถึง 100% นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นการตั้งเวลาชาร์จเช่นเวลาเราเสียบหัวชาร์จไว้ที่บ้านจะให้เริ่มชาร์จตั้งแต่กี่โมงถัดลงมาเมนูแบตเตอรี่ Preheating อันนี้เอาไว้ให้ตัวรถเขาเตรียมอุณหภูมิแบตนะครับถ้ามันเย็นเกินไปเขาก็จะอุ่นแบตถ้ามันร้อนเกินไปก็จะระบายความร้อนให้มันอยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมและที่หัวข้อสุดท้ายนะครับ By the Charging Station หัวข้อนี้เอาไว้สำหรับเราใช้กับเครื่องชาร์จที่เราใช้เป็นประจำก็คือไปถึงเสียบชาร์จได้เลยไม่ต้องใช้แอปหรือว่าแตะการ์ดนะครับแล้วก็ออกมาดูที่เมนูหลักตรงนี้รูปรถนี่กดทำอะไรไม่ได้นะครับถัดลงมาจากรูปรถก็จะเป็นเมนูปลดล็อกรถเปิดด้านท้ายเปิดกระจกแล้วก็เลื่อนมาที่หน้านี้นะครับก็จะมีปุ่มแบตเตอรี่ Preheat เหมือนกับหน้าเมื่อกี้นะครับแล้วก็เปิดม่านหลังคา
อันนี้กดเพื่อให้แตรดังนะครับตรงมอตรงนี้เราสามารถเพิ่มพวกเมนูนี้เข้าไปหรือว่าจะเอาเมนูไหนออกก็ได้นะครับที่มันโชว์อยู่ตรงด้านล่างตรงนี้ตอนนี้ผมก็เซตให้มันโชว์มาทั้งหมดแล้วก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับลงมาที่ด้านล่างตรงนี้ก็จะบอกอุณหภูมิภายในห้องโดยสารตอนนี้นะครับและเราสามารถสั่งเปิดแอร์ผ่านแอปได้นะครับสั่งเปิดลมเย็นที่เบาะอุ่นเบาะหรือเปิดพวงมาลัยอุ่นรวมถึงที่กระจกข้างนะครับแล้วก็ตรงนี้สามารถปรับเพิ่มลดอุณหภูมิภายในห้องโดยสารตรงนี้เมนูเหมือนเราสั่งจากบนรถเลยนะครับมี AC เปิดปิด Fast Cooling อันนี้จะเปิดพัดลมเป็นลมแรงสุดแล้วก็ปรับอุณหภูมิลงต่ำสุดนะครับ Fast Heating ก็คืออุ่นภายในรถนะครับถ้าสมมุติเป็นต่างประเทศที่หนาวมากๆแล้วก็ Quick Ventilation ตัวนี้เขาจะเปิดกระจกลงทั้งหมดเพื่อระบายอากาศภายในรถนะครับและ Windshield Frosting อันนี้เอาไว้ไล่ฝ้านะครับมีตั้งเวลาสำหรับเปิดแอร์นะครับเราก็เซตเวลาได้ว่าจะให้มันเปิดเวลาไหนให้ฟังก์ชันอะไรทำงานบ้างก็เซตที่ตรงนี้ได้ถัดลงมาก็จะมีเมนู Digital Key นะครับที่เวลาเราเอามือถือเข้ามาใกล้ๆรถเราก็สามารถกดเปิดรถเราได้เลยแล้วก็มีบอกตำแหน่งด้วยนะครับว่าตอนเนี้ยรถเราอยู่ที่ไหนนะครับสามารถดูผ่านแอปได้เลยสั่งให้กดแตรก็ได้นะครับเวลาที่เราจอดไว้ที่จอดรถแล้วหารถไม่เจอก็กดผ่านแอปได้ถัดมาที่เมนู One Touch Vehicle Precondition นะครับอันนี้ก็จะเกี่ยวกับอุณหภูมิภายในห้องโดยสารเราสามารถเซตได้เลยนะครับว่าพอกดให้ทำงานปุ๊บจะให้ระบบไหนทำงานบ้างแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นตั้งเวลานะครับตัวตั้งเวลาเนี่ยเขาก็จะบอกไว้ด้วยนะครับว่าเมื่อระบบทำงานแล้วเนี่ยจะทำไปแค่20นาทีแล้วก็หยุดนะครับและที่ด้านล่างสุดก็จะมี Energy Consumption นะครับพลังงานที่เราใช้ไปทั้งหมดอย่างเช่นรถคันนี้วิ่งไปทั้งหมดแล้ว 4,798 กิโลเมตรใช้ไฟไปแล้วทั้งสิ้น695กิโลวัตต์อเวอร์นะครับก็จะมีสรุปบอกอันนี้เป็น6อาทิตย์ที่ผ่านมาว่าใช้พลังงานอยู่ที่เท่าไหร่บ้างต่ออาทิตย์นะครับดูเมนูการใช้งานที่หน้าจอกลางนะครับผมจะเปิดให้ดูคร่าวๆนะเพราะว่าเมนูมีค่อนข้างเยอะเริ่มจากที่ด้านบนก่อนนะครับลองดูว่าตรงไหนกดได้บ้างนะครับอันนี้เป็นเปิดปิด ESC นะครับเรากดจากตรงนี้ขึ้นมาได้อันนี้ยังไม่ปิดก่อนนะครับถัดมาที่ตำแหน่งนี้นะครับอันนี้มีอัปเดตซอฟต์แวร์เข้ามาเพิ่มนะครับวันที่ผมรับรถเนี่ยก็มีอัปเดตซอฟต์แวร์ตอนนี้ก็มีอัปเพิ่มเข้ามาอีกแล้วก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับว่ามีอัปเดตอะไรเข้ามาบ้างอย่างเช่นข้อแรกเนี่ยก็จะมีบอกว่าอัปเดตเวลาที่เราขึ้นพวกเนินชันนะครับเขาจะเปิดกล้อง360องศาให้เราได้เห็นสภาพรอบๆของตัวรถเรานะครับจริงๆฟังก์ชันนี้ตอนที่เราขับขึ้นอ่างขางก็มีอยู่นะครับอาจจะปรับปรุงเพิ่มเข้ามานะครับก็หลายหัวข้อเหมือนกันถัดมาตรงนี้อันนี้จะเป็นไวเลสชาร์จนะครับกดปิดหรือเปิดตัวไวเลสชาร์จแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ตรงนี้ขึ้นว่าเป็น 4G แต่เรากดเข้ามาเพื่อดู Wi-Fi นะครับถ้าอยู่ที่บ้านเราก็คอนเนคกับ Wi-Fi บ้านไว้เวลามีซอฟต์แวร์ใหม่อัปเดตเนี่ยก็อาจจะอัพผ่าน Wi-Fi นะครับไม่กินข้อมูลตัว 4G เยอะแล้วก็ Connect Bluetooth นะครับที่สัญลักษณ์นี้แล้วก็ตรงนี้แจ้งเตือนต่างๆนะครับถัดมาเราสามารถกดล็อกแล้วก็ปลดล็อกรถได้จากบนหน้าจอคือฟังก์ชันส่วนใหญ่ของคันนี้เราต้องสั่งจากบนหน้าจอนะครับแทบจะไม่มีปุ่มบริเวณอื่นๆนอกจากพวงมาลัยแล้วก็พวกก้านพวงมาลัยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นพวกเมนูทางลัดที่เราเลือกมาใส่ไว้ได้นะครับนี่ตรงนี้เราเลือกใส่ว่าจะเอาแอปอะไรเพิ่มเข้ามาตอนนี้ก็ใส่ไว้อยู่ประมาณ 4-5 อันนะครับเลื่อนขึ้นลงได้ผมลองกดตรงนี้คันนี้ก็จะมีการโหมดแคมป์โหมดเดโมโหมดคินนิ่งโหมดนะครับเวลาล้างรถแล้วเขาก็จะมีคำอธิบายต่างๆนะครับถ้าเรากดดูสัญลักษณ์ตรงมุมนี้ในคันนี้ยังไม่มีเมนูภาษาไทยนะครับกดกลับออกมาที่หน้าโฮมแล้วก็ตรงนี้เอาไว้ดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับมี current trip อันนี้ถ้าเราล็อกรถมันก็จะรีเซ็ตแล้วก็ since last charge อันนี้จากชาร์จครั้งล่าสุดแล้วก็ trip A ตรงนี้เราสามารถกดรีเซ็ตได้นะครับทางด้านซ้ายเนี่ยจะบอกว่าเราจะต้องเอารถเข้าไปเซอร์วิสเมื่อไหร่นะครับก็บอกว่าตอนเลขมาที่ 15,224 กิโลเมตรกลับออกมาที่หน้าโฮมอันนี้ก็เกี่ยวกับมีเดียนะครับว่าเราจะเล่นเพลงบลูทูธ Spotify หรือ Amazon Music หรือวิดีโอนะครับ
หรือวิทยุนะครับแล้วถัดมาขวาสุดตัวนี้เป็นแผนที่นะครับถ้าล่าสุดเราเคยกดนำทางไว้เขาก็จะถามเราขึ้นมาว่าจะกลับไปใช้ตำแหน่งเดิมที่นำทางหรือเปล่าหรือว่าไม่ต้องการนะครับทีนี้มาดูเมนูด้านล่างตรงนี้นะครับด้านซ้ายสุดนี้ก็จะเกี่ยวกับปรับเสียงต่างๆเสียงมีเดียเสียงนำทางเวลาที่คุยโทรศัพท์แล้วก็พวกสั่งงานด้วยเสียงนะครับอันนี้ถ้าเรากดที่ Sound Effect ก็จะเข้ามาที่เมนู Sound นะครับเอาไว้ปรับ Sound Feel เขาจะมีรูปให้เราดูด้วยนะครับว่าเวลาเลือกหัวข้อต่างๆเนี่ยอารมณ์มันจะเป็นประมาณไหนรวมถึงพวก ADAS เนี่ยเขาก็จะมีรูปคร่าวๆให้เราได้ดูก็จะได้รู้ว่าไอเมนูเนี่ยมันเอาไว้ทำงานยังไงนะครับอย่างเช่น Sound Effect ก็ยังมีรูปบอกนะครับแล้วก็ Equalizer ปรับได้ละเอียดอยู่นะครับแล้วก็ตัวนี้เมนูของเบาะนะครับเช่นเปิดพวกเบาะลมเย็นหรือว่าเบาะอุ่นนะครับต้องเลือกเปิดอย่างใดอย่างหนึ่งปิดทั้งหมดหรือเปิด2ข้างอันนี้เวลาที่เรามองเนี่ยมันจะเหมือนเราหันหน้าเข้าหาเบาะนะครับตรงเนี้ยเป็นเบาะคนขับส่วนด้านเนี้ยเป็นเบาะผู้โดยสารแล้วก็เมนูจะชอบปิดลงไปเร็วไปหน่อยเขายังไม่มีให้ตั้งนะครับว่าจะให้ป๊อปอัพเนี่ยเปิดอยู่ได้กี่วินาทีแล้วก็เก็บลงไปผมรู้สึกว่ามันเก็บลงไปเร็วหน่อยเนี่ยถ้าเราไม่ได้กดนะครับแล้วก็ปรับตำแหน่งเบาะของคนขับของผู้โดยสารนะครับของผู้โดยสารเนี่ยเลื่อนหน้าหลังแล้วก็ปรับเอนส่วนของคนขับก็จะปรับยกขึ้นลงได้นะครับระหว่างที่กดเขาก็จะมีรูปจำลองให้เราดูนะครับถัดมาคือสัญลักษณ์นะครับที่ให้อากาศหมุนเวียนในรถหรือว่ารับอากาศภายนอกเข้ามาแล้วก็มีตั้งออโต้นะครับที่ผมได้ลองใช้งานดูเนี่ยถ้าเป็นออโต้เวลาเราขับนอกเมืองความเร็วสูงๆหน่อยก็จะรับอากาศภายนอกเข้ามานิดหน่อยนะครับไม่ได้รับเข้ามาเยอะแต่ถ้ากดเป็นรับอากาศภายนอกเข้ามาคันนี้รับเข้ามาเต็มที่นะครับอันนี้ก็พวกไล่ฝ้ากระจกหน้ากระจกหลังแล้วก็ที่ตำแหน่งเนี่ยถ้าเรากดเฉยๆมันจะกลายเป็นปิดเปิดแอร์นะครับผมก็ชอบกดผิดเหมือนกันนะแต่ถ้าเราจะตั้งแรงลมนะครับเราสามารถลูดแบบนี้ได้เลยหรือว่าเวลาที่เราต้องการปรับเกี่ยวกับแอร์นะครับเราต้องกดเข้าที่ตัวเลของศาตรงนี้แอร์คันนี้มี2โซนนะครับแยกซ้ายขวาได้หรือว่าจะซิงค์แล้วก็ปรับพร้อมกันเลยอันนี้ให้ดูเมนูปรับแอร์คร่าวๆนะครับถ้าเป็นแอร์แบบดิจิตอลแบบเนี้ยเขาจะมีพวกฟังก์ชันสำเร็จมาให้นะครับว่าลมจะสายไปสายมาหรือว่าเล็งมาที่ตัวคนเลยนะครับแล้วก็ฟรีอย่างนี้เราก็ปรับเองนะครับว่าจะให้แอร์เป่าไปที่ด้านไหนตรงนี้ก็มี PM 2.5 มี Eco Mode แล้วก็ Fast Cooling Fast Cooling นี่เขาจะปรับให้แอร์ความเย็นเนี่ยต่ำสุดแล้วก็ลมแรงสุดนะครับเนี่ยระหว่างที่ผมกดให้ดูแป๊บเดียวเมนูก็ปิดลงไปละอันนี้ก็เลือกพวกเป่าเท้าเป่าที่ตัวนะครับทางด้านนี้ถัดมาก็เป็นกล้อง360องศากดดูจะดูที่มุมล้อก็ได้นะครับล้อหน้าซ้ายหน้าขวาหลังซ้ายหลังขวาถัดมาที่สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับถ้าเรากดเข้าไปเนี่ยจะให้เห็นเป็นมุมกว้างแต่ถ้าไม่กดนะครับก็จะเห็นมุมมาตรฐานนะครับตรงนี้ก็จะเป็นกล้องหลังแล้วก็ที่ตรงนี้เรากดดูเป็น3มิติได้นะครับเห็นเป็นรูปตัวรถแล้วก็เราสามารถเซตตรงนี้เพิ่มได้ว่าจะให้ตัวรถเนี่ยเป็นแบบ transparent หรือเปล่าหรือว่าเป็นแบบทึบๆขึ้นมาแบบนี้นะครับถัดมาตรงนี้ก็เป็นเมนูมีเดียนะครับเมื่อกี้ที่ได้กดให้ดูอันนี้ก็เป็นแมปตัวเดียวกันนะครับกับเวลาที่เรากดตรงนี้แล้วก็มาดูที่ setting เริ่มจากเมนูบนก่อน lighting นะครับก็จะมีภายนอกภายในภายนอกก็จะเป็นพวกไฟหน้านะครับตั้งออโต้ไว้แล้วก็ไฟตัดหมอกไฟ Automatic High Beam นะครับไฟสูงอัตโนมัติแล้วก็ Intelligent Lighting เซตค่าต่างๆได้นะครับมีพวก Lighting Effect แล้วก็ Running Light พวก Daytime Running Light นะครับถ้าอยากรู้ว่ามันทำงานอะไรบ้างก็กดเครื่องหมายตรงนี้เขาก็จะมีอธิบายบอกนะครับถัดมาที่ Interior นะครับก็ด้านบนก็จะเป็นเปิดไฟภายในห้องโดยสารแล้วก็มีพวก Ambient Light นะครับถัดมาที่เมนู Door and Window นะครับก็จะมีพวกนี้เอากระจกขึ้นลงนะครับ
ปรับที่ตรงนี้ได้เลยจะสั่งให้เปิดทั้งหมดหรือว่าเปิดนิดหน่อยก็จะมีนี่นะครับเราเลือกได้เลยที่ฟังก์ชันทางนี้มีเปิดปิดม่านหลังคานะครับเปิดปิดด้านท้ายรถแล้วก็เซตความสูงของท้ายรถนะครับจะมีรูปให้ดูนะครับว่าเปิดขึ้นไปแค่ไหนแล้วก็เมนูชาร์จิ่งตรงนี้ก็จะมีบอกกระแสไฟที่ใช้แล้วก็แรงดันณขณะนี้นะครับบอกเปอร์เซ็นต์แบตทั้ง2หน้าเลยนะครับอันนี้ V2L ที่เราเซตว่าจะให้ปล่อยกระแสไฟจนแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่แล้วก็ที่ตำแหน่งนี้ก็คือตั้งระยะทางที่โชว์บนหน้าจอคนขับว่าจะเป็น Standard Range เลยหรือเปล่า Standard นี่ก็คือตาม NEDC นะครับตัวเลขที่โชว์แล้วก็ Dynamic เนี่ยก็ปรับตามการขับขี่ของเรานะครับถัดมาที่เมนู Driving ก็จะมีโหมด Eco Comfort Sport แล้วก็ Custom นะครับมี Comparison เทียบให้ดูนะครับว่าในโหมดต่างๆเนี่ยการเซตค่าจะเซตไว้ยังไงบ้างนะครับก็มีบอกเราด้วยก็สะดวกดีนะครับแล้วก็ One Pedal Mode ตรงนี้ก็มีคำอธิบายบอกนะครับแต่เวลาที่เราจะเลือก One Pedal Mode เนี่ยจะต้องจอดรถแล้วก็ใส่เกียร์ P ถึงจะเปิดฟังก์ชันนี้ได้มี Creep Mode Auto Hold ESC นะครับ Hill Descent Control อันนี้ก็ตั้งปุ่มบนพวงมาลัยนะครับว่าจะให้ปุ่มตรงเนี้ยทำงานอะไรนะครับอย่างเช่นตรงนี้ก็เซตไว้ว่าถ้าเรากดก็จะเปิดตัวกล้องด้านหลังขึ้นมานะครับเซตได้ด้วยนะครับว่ากดทีเดียวจะเป็นฟังก์ชัน360องศาแต่ถ้าดับเบิลคลิกนะครับเมื่อกี้ที่ผมบอกเนี่ยก็จะเป็นกล้องมองหลังนะครับบางคันเขากดแล้วมันใช้งานได้ฟังก์ชันเดียวคันนี้ปุ่มเดียวเนี่ยเซตได้2อย่างนะครับระหว่างกด1ครั้งกับกด2ครั้งแบบดับเบิลนะครับอันนี้ก็จะเป็นความเร็วที่ปัดน้ำฝนนะครับว่าเลือกไว้ที่ระดับไหน ADAS จะมี Driving Assistant Lane Centering นะครับว่าเวลาที่เรากดที่ก้านเกียร์2ครั้งเนี่ยจะให้มันเป็น Adaptive Cruise Control อย่างเดียวหรือว่าเป็น Lane Centering แล้วก็ตัวเนี้ยจะเป็นเตือนเกี่ยวกับการจำกัดความเร็วนะครับที่ผมบอกว่ามันจะต้องปิดทุกครั้งที่เรากลับมาขับนะครับเพราะว่าอย่างเช่นขับในเมืองเดี๋ยวมันจะเตือนอยู่เรื่อยๆนะครับว่าเกินสปีดลิมิตถัดมาที่ Active Safety นะครับก็มีพวกป้องกันการชนด้านหน้าด้านหลังต่างๆนะแล้วก็ระบบเบรกอัตโนมัตินะครับที่ช่วยเราเบรกอันนี้ก็ใช้งานในเมืองเปิดไว้ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับยังไม่เจออาการที่ว่าแบบรถเบรกกระทันหันแต่จะมีพวกฟังก์ชันเลนคีปเนี่ยพวกนี้เราต้องปิดนะครับไม่งั้นมันจะดึงรถเราอยู่ในเลนหรือว่าเตือนอยู่เรื่อยๆบางทีเราขับในเมืองเราอาจจะขับชิดทางเส้นขวาหน่อยมันก็จะเตือนอยู่ตลอดเวลาก็ต้องปิดตัวนี้ตัว Lane Depart นะครับตัวนี้ก็ต้องปิดแล้วก็ Emergency Lane Keeping อันเนี้ยที่เวลาผมใช้งานผมจะต้องปิด2หัวข้อนี้แล้วก็ที่หน้า Drive Assistant เนี่ยผมก็จะปิดตัว ISA นี้นะครับทั้งหมดก็3หัวข้อที่เราต้องปิดที่เหลือเปิดไว้ได้นะครับพวก Blind Spot แล้วก็เตือนเวลาที่เราเปิดประตูแล้วมีรถวิ่งมาด้านหลังเขาก็จะเตือนนะครับ Image Assist อันนี้ก็คือถ้าเราเปิดฟังก์ชันนี้ไว้ตอนที่เราใส่เกียร์ดีแล้วกำลังจะขับออกเนี่ยเขาก็จะเปิดกล้อง360องศาขึ้นมารวมถึง Hill Assist Image ตัวนี้เวลาเราขับขึ้นเนินนะครับก็จะเปิดกล้อง360องศาขึ้นมาแล้วก็เมนู Sound อันนี้ก็ที่ผมกดเข้ามาจากตรงนี้ให้ดูนะครับ Leap Motor Assistant อันนี้ก็คือพวกฟังก์ชันสั่งงานด้วยเสียงนะครับแล้วก็ Display ตัวหน้าจอเป็น Light Mode หรือว่า Dark Mode นะครับที่เป็นหน้าจอดำๆอย่างนี้ตรงนี้ก็ตั้งให้มันเป็นอัตโนมัตินะครับตัวเซ็นเซอร์ที่อยู่ด้านบนเนี่ยก็จะจับแสงสว่างด้านนอกสำหรับคันนี้ถือว่าทำงานเร็วมากนะครับช่วงเย็นๆแสงยังไม่น้อยเนี่ยสวิตช์มา Dark Mode ละหรือขับผ่านพวกใต้ทางด่วนแบบเนี้ยก็จะสวิตช์ไปมานะครับเขาไม่เซตแบบดีเลย์ไว้สักหน่อยเลยคือถ้าแสงน้อยปุ๊บเปลี่ยนทันทีอันนี้ก็ปรับแสงสว่างหน้าจออัตโนมัตินะครับแล้วก็มี Screen Cleaning เผื่อที่เราต้องการจะเช็ดหน้าจอเนี่ยก็กดเปิดตรงนี้ไว้ปุ่มมันจะได้ไม่เหมือนเราเอามือทัชไปโดนไปมานะครับแล้วก็ระยะทางจะให้โชว์เป็นกิโลเมตรหรือว่าเป็นไมล์นะครับถัดมาที่ System นะครับแล้วก็ Safety เซตได้ด้วยนะครับว่าเวลาที่เราจะขับรถเนี่ยจะต้องใส่พาสเวิร์ดก่อนหรือว่าจะใช้ตัวการ์ดนะครับมาวางตรงตำแหน่ง Wireless Charge ก็ได้อันนี้โหมดสำหรับลากรถนะครับแล้วก็ที่ตรงนี้ตั้งปิดเปิด
แอร์แบ็กที่ตำแหน่งผู้โดยสารด้านหน้านะครับเวลาที่ใส่คาร์ซีทตรงนี้ก็คือเซตพาสเวิร์ดของตัวนี้แล้วก็หัวข้อตรงนี้นะครับเอาไว้เวลาที่เราจะผูกตัวรถกับแอปของเรานะครับก็ต้องมาสแกน QR ที่ตรงนี้ถัดมาที่เมนู Maintenance นะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับมีพวก Restart หรือว่า Calibrate ตัวแรงดันลมยางนะครับหากว่ามันมีล้อไหนลมยางอ่อนแล้วมันเตือนขึ้นมาก็ต้องมากด Calibrate ที่นี่อีกทีหรือว่าอาจจะเป็นยางรั่วนะครับหลังจากที่เราปะยางเรียบร้อยแล้วก็ที่ด้านล่างนะครับเกี่ยวกับที่ปัดน้ำฝนด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเวลาที่เราอาจจะเปลี่ยนยางเนี่ยก็กดปุ๊บตัวที่ปัดด้านหน้าเขาก็จะเปิดขึ้นมารวมถึงด้านหลังนะครับที่ด้านหลังเนี่ยมีที่ปัดน้ำฝนนะครับมันซ่อนไว้อยู่ด้านบนแล้วก็เมนู General อันนี้ก็จะบอกตัว OS ว่าเป็นเวอร์ชันไหนนะครับแล้วก็จะมีบอกว่าตอนนี้มีอัปเดตเพิ่มเข้ามาแล้วคร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วก็มีตรงนี้นะครับที่เป็นช็อตคัทเราเลื่อนจากด้านบนลงมาอย่างเช่นเมื่อกี้ที่เราจะเปลี่ยนโหมดการขับขี่เนี่ยต้องเข้ามาในนี้ Setting แล้วก็ Driving แต่เราสามารถกดด้านบนนี้ได้เลื่อนลงมานะครับแล้วก็เลือกโหมดการขับขี่ที่ด้านบนนี้ได้เลยแต่ตัว Custom เนี่ยเราต้องไปเซตไว้ใน Setting ไว้ก่อนนะครับตรงนี้เอาไว้เลือกใช้งานอย่างเดียวแล้วก็ปรับความสว่างหน้าจอตรงกลางแล้วก็หน้าจอคนขับเนี่ยมันจะปรับไปด้วยกันนะครับไม่สามารถแยกกันได้มีกดปิดหน้าจอเนี่ยจะปิดได้เฉพาะเวลาที่เราจอดรถนะครับเพราะว่ามันปิดหน้าจอคนขับไปด้วยเลยก็อาจจะต้องรออัปเดตซอฟต์แวร์ตรงนี้ถัดมาก็คือเปิดปิดประตูท้ายนะครับด้านหลังแล้วก็ตรงนี้ adjust ก็คือกระจกมองข้างเราก็ปรับจากบนพวงมาลัยนะครับตำแหน่งเขาก็จะบอกไว้ตรงนี้มีตั้งได้ด้วยนะครับว่าเวลาที่เราใส่เกียร์ถอยหลังเนี่ยจะให้กระจกมองทางด้านซ้ายเนี่ยก้มลงหรือว่าจะก้มลงทั้ง2ด้านนะครับอันนี้ก็พับกระจกแล้วก็เปิดกระจกออกมาตรงนี้ก็คืออุ่นกระจกนะครับเวลาที่มันเป็นฝ้าก็เซตได้นะครับให้กระจกมองข้างเนี่ยพับอัตโนมัติแล้วก็เซตที่ตรงนี้พับหรือว่าเปิดกระจกมองข้างมีพวกออโต้โฮแล้วก็ไฟตัดหมอกต่างๆนะครับเปิดปิด Ambient Light เนี่ยมาเซตตรงนี้แบบปุ่มทางลัดเลยก็ได้แล้วก็ Hill Descent Control สำหรับคันนี้เวลาที่เราชาร์จเสร็จนะครับจะต้องกดปลดล็อกหัวชาร์จจากด้านในรถแล้วเวลาที่กดปลดล็อกเนี่ยจะมีเวลาอยู่60 วินาทีนะครับเพื่อไปปลดถ้าเราไปช้ากว่านั้นมันก็จะล็อกกลับมาเราต้องมากดปลดล็อกใหม่ครั้งนึงเวลาที่เราเสียบหัวชาร์จอยู่มันจะมีรูปหัวชาร์จขึ้นมาที่มุมตรงนี้นะครับอันนี้เราไม่ได้เสียบหัวชาร์จไว้แล้วก็พวกแคมป์โหมดอะไรก็อยู่ตรงนี้เราอิดิทตรงนี้ได้นะครับจะเพิ่มหรือจะลดอะไรเข้ามาที่ตรงนี้นะครับถ้าจะบวกเข้าไปตอนนี้มันเต็มอยู่นะครับเราก็อย่างเช่นเอานี้ออกมาเพิ่ม ISA ที่เราจะต้องปิดทุกครั้งนะครับก็มาปิดจากบนหน้าจอตรงนี้ได้นะครับสรุปหลังจากที่เราได้ใช้งาน Leap Motor C10 นะครับก็สำหรับเรื่องที่ประทับใจเลยนะครับก็คือเรื่องของช่วงล่างนะครับที่หลังจากเห็นคนที่เขาได้ลองรุ่นนี้เนี่ยบอกว่าช่วงล่างเนี่ยถือว่าทำมาได้ดีเลยนะครับก็เป็นอย่างนั้นเลยนะครับเราขับจากกรุงเทพไปเชียงใหม่เนี่ยช่วงทางหลวงเนี่ยเรื่องการซับการสั่นสะเทือนระหว่างทางเนี่ยทำได้ดีเวลาผ่านจุดขรุขระนะครับเวลาที่ผ่านช่วงถนนที่มันไม่เท่ากันเนี่ยมันก็จะแบบยุบแล้วก็คืนตัวกลับมาไม่มีอาการแบบเด้งหลายๆทีนะครับแล้วก็ไม่ได้แบบแข็งกระด้างจนเกินไปนะกำลังดีแล้วก็เวลาเข้าโค้งเนี่ยก็รู้สึกมั่นใจดีนะครับแต่
แต่ถ้าเป็นช่วงโค้งแบบโค้งเยอะๆจากเชียงใหม่ไปดอยอ่างขางแบบนั้นน่ะเนื่องจากว่าตัวรถเขาสูงนะครับระยะกราวเคลียร์แลนด์ก็สูงถึง18เซนติเมตรก็อาจจะมีอาการโยนบ้างถ้าเราเข้าโค้งแรงๆนะครับนอกจากนั้นถ้าพูดถึงเรื่องการชาร์จแบตที่หลายคนก็บอกมันช้าไปหรือเปล่าสำหรับสเปคนะปีนี้นะครับแต่อย่างน้อยที่ผมได้ลองชาร์จให้ดูนะครับเขาสามารถรับกำลังไฟได้มากกว่าที่เคลมด้วยนะครับเคลม84แต่สามารถรับจริงได้88ถึง89กิโลวัตต์แล้วก็รับได้จนถึง 80% นะครับถ้าเราเลือกชาร์จเฉพาะช่วงที่รับได้ประมาณเนี้ยมันก็ไม่ได้ถือว่าช้ามากนะครับที่ได้เห็นว่าผมขับจากกรุงเทพไปถึงเชียงใหม่เนี่ยก็ใช้เวลาชาร์จรวมอยู่ประมาณ1ชั่วโมงนิดๆนะครับ1ชั่วโมง3นาทีอันนั้นเราเผื่อว่าไปถึงเชียงใหม่เหลือแบต 20% นะครับส่วนถ้าเราไปชาร์จกับบางตู้ชาร์จที่มันลิมิตกระแสอยู่ที่200แอมป์ก็อาจจะนานกว่านี้นิดนึงนะครับแต่โดยรวมก็ถือว่าทำได้เกินสเปคที่เขาเคลมมานะครับแล้วผมได้ลองชาร์จในขากลับนะชาร์จที่อุณหภูมิแบบ35องศาเนี่ยเราก็ยังชาร์จได้กำลังไฟระดับ80กว่ากิโลวัตต์ได้จนถึง 70%เริ่มมาจาก 15% นะครับก็ถือว่าเขาจัดการในเรื่องการระบายความร้อนของแบตได้อยู่ในระดับที่ดีเลยนะครับเพราะว่าการชาร์จที่อุณหภูมิภายนอกสูงๆแล้วก็ชาร์จยาวๆเนี่ยกว่ากำลังไฟจะดรอปก็เกือบจะ 80% อยู่แล้วส่วนเรื่องการใช้พลังงานเนี่ยถ้าขับ 80-90 ก็ไม่ได้ถือว่ากินมากส่วนพอใช้ความเร็วสูง 110-120 ในรถไฟฟ้าเนี่ยโดยปกติมันก็จะกินไฟกระโดดขึ้นไปหน่อยนะครับไปที่แบบค่าตัวเลขสูงๆคันนี้เองก็ถ้าขับ 110-120 เนี่ยก็จะวิ่งได้ระยะทางประมาณ300กิโลเมตรแล้วเราก็ควรจะต้องแวะชาร์จนะครับเรื่องของเครื่องเสียงที่ให้มาถือว่าทำได้ดีนะครับเรื่องเบสเสียงต่างๆที่ออกมาที่เราได้ทดลองให้ดูนะครับแล้วก็ตัวเบาะที่มีเบาะลมเย็นเนี่ยก็ถือว่าเหมาะเลยกับในประเทศไทยนะครับครับแล้วก็มีลมเย็นแล้วก็ถือว่านั่งสบายดีนะครับตอนแรกผมก็ยังเป็นห่วงว่ามันไม่มีปรับด้านหลังนะสำหรับคนขับแล้วมันจะเมื่อยหรือเปล่ากลายเป็นว่าโอเคดีเลยนะครับสำหรับผมนะทีนี้ให้เชงเป็นคนพูดสำหรับผู้โดยสารดูบ้างนะครับว่าเป็นยังไงบ้างก็บอกสำหรับผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยก็ถือว่านั่งสบายนะแต่เสียดายที่ไม่สามารถปรับระดับสูงต่ำของเบาะได้นะคะมันก็เลยนั่งนานๆเนี่ยบางทีพอเราเป็นคนตัวเล็กเนี่ยเท้ามันไม่ได้แตะถึงพื้นแบบสนิทเนี่ยก็อาจจะมีเมื่อยนิดหน่อยแต่ว่าถ้าเป็นเบาะหลังเนี่ยก็ถือว่านั่งสบายอยู่นะคะสำหรับเชงแล้วก็ปรับเอนได้นะคะอันนี้ก็เป็นการปรับแบบแมนนวลถ้าใครสนใจคันนี้อยู่นะคะก็อยากให้มาลองของจริงเพราะว่าสรีระแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่โดยรวมเนี่ยค่อนข้างชอบเลยแล้วก็ headrest เนี่ยของทั้งผู้โดยสารด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยสามารถที่จะปรับระดับได้นะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ดีแล้วก็ออกแบบมาให้ไม่ดันศีรษะไปข้างหน้าก็ไม่มีอาการแบบปวดเมื่อยจากการที่นั่งแล้ว headrest ดันศีรษะนะคะจุดที่อยากให้ปรับปรุงนะครับก็จะเป็นในเรื่องของซอฟต์แวร์ที่ได้กดให้ดูนะครับบางฟังก์ชันเช่นอยากดับจอกลางไม่สามารถปิดได้หรือพวกระบบเซฟตี้เนี่ยจะต้องจอดรถก่อนถึงดับได้รวมถึงอย่างเช่นระบบ One Pedal Mode เนี่ยกลายเป็นพอเราใช้ One Pedal Mode ไม่สามารถปรับพวกโหมดการขับขี่ได้ก็จะมีอยู่ในส่วนของซอฟต์แวร์นะครับบางส่วนที่หวังว่าเขาจะปรับปรุงในจุดนี้ได้นะครับรวมถึงตอนนี้ที่ยังไม่มี Apple CarPlay แล้วก็ Android Autoผมคิดว่ามันน่าจะสามารถอัปเดตให้ใช้งานได้นะครับแต่ตอนนี้ที่ให้มาเราก็สามารถเปิดเว็บเบราว์เซอร์ที่เขาให้มาในรถนะครับเพื่อที่จะได้เปิดดู YouTube ได้ชั่วคราวไปก่อนนะครับแล้วก็ยังมีแอปอย่างเช่น Zoom ให้ใช้ประชุมออนไลน์ได้นะครับก็ยังพอมีแอปมาให้เราได้ใช้ชั่วคราวไปก่อนนะครับสำหรับใครที่แบบว่ามันไม่มี Apple CarPlay Android Auto แล้วก็จะดูพวก YouTube ยังไงก็ยังพอมีเว็บเบราว์เซอร์ให้นะครับเวลาที่เราไปจอดแคมป์โหมดเราจะเปิดดูหนังแบบนี้นะครับเสียดายนิดนึงตรงเรื่องของการเซตเบรกนะคะที่เซตมาค่อนข้างตื้นนิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าช่วงแรกที่ยังไม่คุ้นชินกับตัวรถเนี่ยก็อาจจะเหยียบไปแล้วเนี่ยมีอาการแบบหน้าขมำนิดนึงนะคะสำหรับผู้โดยสารแต่ถ้าเริ่มคุ้นชินแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะปรับตัวได้นะอย่างวันนี้นั่งมาเนี่ยก็รู้สึกว่าค่อนข้างสมูทเพราะว่าเขาก็คุ้นชินกับรถแล้วอยากให้มาลองเทสต์ไดรฟ์ดูนะคะเพื่อดูว่าคุณชอบคันนี้หรือเปล่านะเทสเครื่องเสียงด้วยหรือถ้าปกติแล้วเนี่ยมีผู้โดยสารมาด้วยนะคะก็ชวนผู้โดยสารมาลองด้วยกันขอบคุณที่ติดตามการเดินทางของพวกเรามาถึงจุดนี้นะคะก็ฝากให้กำลังใจพวกเราด้วยการกดไลค์คลิปนี้กดติดตามช่อง CG Go แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายขอบคุณครับ